ดอกบัวดอกหนึ่งตึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเทียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในต้มชั่วขอเป็นดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพบูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาออกเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพบูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาออกเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจู้ตนจู้องค์ได้เมตตาแผ่บารมีมาเป็นนวโลกุตรธรรมปกเก่าเกษาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดีเฒ่าแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายทุกท่านทุกคนติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมแสงอรุณเจ้าวันนี้ศรัทธาญาติโยม
ครูบาอาจารย์ที่จัดรายการอยู่เป็นประจำเกิดอาพาธบ่สบายเนาะบ่สามารถจะเข้ารายการได้อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงวันนี้เป็นวันที่ตังม่อนจอมพอมีการมีกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาประจำปี2561 67ของเครือข่ายคลื่นสีขาวท่านอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของรายการก็ได้มอบเวลาในช่วงนี้เวลานี้นะคืนมาให้กับครูบาอาจารย์ในคลื่นสีขาวเนาะได้มาจัดรายการเนาะช่วงเจ้านี้เป็นของพระครูสมศักดิ์เนาะวรธรรมนาถได้ออกไปถึง6 โมงอันนี้สบายดีเนอะ อีกท่านหนึ่งที่บ่สบายก็คือท่านอาจารย์พระมหาสมชาติวัดคันนายาวเนาะก็เป็นไข้นะเป็นไข้แจ้งมาเมื่อตะคืนแล้วคงจะเข้าในช่วงของ6 โมงถึง7 โมงประมาณนี้แต่ก็มีคนจะเข้าแทนท่านอาจารย์เรียบร้อยแล้วเนาะครูบาอาจารย์เตรียมตั๋วเพื่อจะเดินทางมาร่วมกิจกรรมนะร่วมกิจกรรมในการหล่อเทียนพรรษาวันนี้ก็เลยคืนเวลามาฮือกับตังคลื่นสีขาวนะมาฮือกับตังกองอำนวยการของผู้ที่จะมาจัดรายการวันนี้นะมาคืนมาก็เลยได้เอามาถ่ายทอดสดศรัทธาญาติโยมตอนนี้นะเขาได้ทำการถ่ายทอดสดอยู่ที่วัดม่อนจอมพอนะอารัญญคีรีวิเวกนะอารัญญวิเวกคีรี วัดม่อนจอมพออันชื่อนี้มันจำยากว่าต้องศรัทธาญาติโยมมันเกยกับม่อนจอมพอมาหันชื่อวัดบางคนว่าเหมือนใจวัดนี้ก็น่ะศรัทธาไปตกใจเนอะมันก็เป็นวัดเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าชื่อทางการกับชื่อตีห้องกันเป็นประจำจนติดปากเป็นน้องเจ้าบ้านก็ม่อนจอมพอนะอารัญญวิเวกคีรีชื่อเดียวกันเจ้าวันนี้ก็ยินดีต้อนรับธรรมะสวัสดีกับศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลายติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้เชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนคณะที่ฟังรายการก็นั่งอยู่ในรถเพื่อจะเดินทางมาร่วมกิจกรรมหล่อเทียนที่ม่อนจอมพอวันนี้ก็ขอฮือตั้นตั้งหลายที่กำลังเดินทางอยู่เนอะเดินทางโดยความปลอดภัยเดินทางโดยความสุขคณะเดินทางก็ขอให้มีความสุขสนทนาธรรมหรือว่าฟังธรรมฟังรายการนี้ไปโดยจะได้ทราบการเคลื่อนไหวว่าคณะนี้ที่ม่อนจอมพอเปิ้นเนี่ยยังเปิ้นทำอะไรยังกันอยู่มีการทำอะไรยังกันอยู่เนาะที่ม่อนจอมพอก็คิดว่าศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการอยู่ในทุกระยะทางนี้ก็จะรายงานการทำงานรายงานสถานการณ์ต่างๆให้ฟังทุกระยะเช่นเดียวกันจะมีครูบาอาจารย์มาสลับซับเปลี่ยนจัดรายการเนาะก็จะมีตู้ลุงแดงท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็ทุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนซึ่งออกจัดรายการไปเมื่อตี 3 ถึงตี 5เมื่อสักครู่นี้ออกรายการไปแล้วก็อาตมาแทนท่านก็คงจะมีรถมารอท่านทุลุงแล้วเนาะเลยออกรายการไปก่อนเวลาสักน้อยเนาะสถารถไปรอฮับทุลุงที่วัดพระธาตุดอยน้อยก็จะเดินทางมาที่วัดพระธาตุจอมพอที่นี่เพื่อจะมาสลับซับเปลี่ยนช่วยกันกันจาประชาสัมพันธ์ในงานนี้ศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ตั้งหลายเมื่อถึงการจะเข้าพรรษาเนาะเมื่อถึงเวลาจะเข้าพรรษานั้นก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเขาจะร่วมกันในการทำกิจกรรมต่างๆบ่ว่าจะเป็นการหล่อเทียนพรรษาบ่ว่าจะเป็นการพัฒนาวัดวาอารามหรือว่าจะเป็นการเตรียมในส่วนต่างๆในช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาในหลายที่หลายแห่งต่างจังหวัดต่างกรุงเทพกรุงไทยต่างภาคใต้ก็ดีตลอดถึงต่าง
ทางภาคเหนือของเฮานะก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างในแต่ละพื้นที่กิจกรรมรายการก็จะแตกต่างกันไปซะทางอย่างทางภาคเหนือของเฮาเนาะก็จะมีการหล่อเทียนหล่อเทียนไปตาลเทียนนี้ก็จะมีทั่วไปอยู่มีการทำทั่วไปเพราะว่าทุกพื้นที่ก็จะมีลักษณะวัฒนธรรมประเพณีเหมือนกันแต่ทางภาคเหนือของเฮารู้สึกว่าจะมีเรื่องราวที่โดดเด่นตั้งการหล่อเทียนอาตมาจำความได้อยู่โรงเรียนตั้งแต่ประถมตั้งครูบาอาจารย์ตั้งผู้ปกครองก็ได้มามีกิจกรรมหล่อเทียนตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่เนาะเรียนอยู่ชั้นประถมชั้นมัธยมก็มีการหล่อเทียนนะที่โรงเรียนที่อาตมาเรียนอยู่โรงเรียนเมืองปานวิทยามีการหล่อเทียนแล้วก็เอาเทียนไปตามวัดต่างๆในตำบลสถานอันนี้จำความได้แต่ว่าระยะหลังต่อมาก็มีการขาดหายไปในกิจกรรมประเพณีแบบนี้ในภาคเหนือของเฮามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประเพณีแบบนี้ขาดหายไปแต่การตานเตียนยังมีอยู่เพิ่นเอาเตียนที่ไหนมาตานก็เพิ่นก็ไปเอาเตียนที่ซื้อจากร้านสังฆพันธ์ต่างๆเอาไปตานเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพก็ได้มีส่วนได้หู้ได้หันในกิจกรรมเหล่านี้แต่เมื่อได้มาบวชในพุทธศาสนานี้นะก็ได้มาหันเกี่ยวกับกิจกรรมที่ครูบาอาจารย์ในคลื่นสีขาวของเฮาเพิ่นส่งเสริมคือมีประจำปีทุกปีในนามครอบครัวคลื่นสีขาวก็คือการหล่อเทียนแล้วก็การรดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์เข้าพรรษาออกพรรษาสามีจิกรรมครูบาอาจารย์อันนี้ก็เคยหันอยู่เป็นประจำนอกจากนั้นก็เป็นประเพณีแต่ละวัดแต่ละวาของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวปอยหลวงของวัดนั้นวัดนี้ที่เฮาได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันตลอดถึงงานอายุวัฒนมงคลของครูบาอาจารย์พระผู้รักผู้ใหญ่ในครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาสถาช่วยไปบอกทางพุ่นจิมว่าพักก่อนไอ้ทินไปบอกเมื่อเปิ่นพักก่อนเปิ่นบอกว่าเฮาจัดรายการไปบอกเปิ่นไปบอกว่าให้พักก่อนก็เป็นสิ่งที่เฮาได้ทำอยู่เนาะเป็นประเพณีในช่วงที่จะเข้าพรรษาปีนี้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายตั้งครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาก็ได้มีการจัดพิธีการหล่อเทียนขึ้นก็เพื่อจะส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเครือข่ายของเฮานะของภาคเหนือของเฮาของประเทศไทยของเฮาเพื่อจะให้คนทั้งหลายได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่นี้ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายอันการทำบุญนั้นก็เพื่อประโยชน์เพื่ออานิสงส์ของบุญกุศลที่เฮาจะพึงได้บุญกุศลที่เฮาจะได้นั้นหรือว่ากระทำแล้วได้บุญได้กุศลอย่างใดนั้นก็เหมือนกับเฮาปลูกพืชอย่างสักอย่างแล้วเฮาก็หวังผลผลิตที่จะออกมาจากพืชนั้นชนิดนั้นนะการทำบุญสุนทรทานการให้ทานการรักษาศีลก็หวังประโยชน์แก่ความสุขทางจิตทางใจความสุขของคนเฮาโดยเฉพาะในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทั้งหลายก็ได้อบรมพร่ำสอนมาโดยตลอดในเรื่องของกุศลกรรมในสอนให้คนทั้งหลายละกรรมชั่วมาทำกรรมดีทำละจิตใจให้สะอาดผ่องใสการละกรรมชั่วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างถ้าละแล้วนะบำเพ็ญความดีมันก็เป็นการเหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่จะถลำตกไปในกรรมชั่วนั่นแหมเมื่อละกรรมชั่วแล้วเพิ่นก็ให้มาสั่งสมกรรมดีคุณงามความดีสร้างสมกรรมดีที่เฮาจะทำนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็มีช่องทางที่จะเกิดจะทำให้เกิดกรรมดีนั้นหลายช่องทางด้วยกันมีอยู่10ช่องทางนะศรัทธา
10 ช่องทางในการที่จะทำให้เกิดบุญเกิดกุศลนั้นก็เริ่มจะต้นจากการที่ทำทานทานนี้ก็เป็นปกติที่ทำง่ายเนาะสถานญาติโยมถ้าเราทำบุญสุนทรทานอยู่เป็นประจำนั้นทานนี้เป็นสิ่งที่เราทำง่ายที่สุดในบรรดากรรมต่างๆแต่ก็บ่ได้ว่ากรรมอื่นๆการทำงานอื่นๆบ่มีบุญบ่มีกุศลบางช่องทางของการเกิดบุญกุศลนั้นบ่ใช่แต่เพียงแต่ทานอย่างเดียวทานการให้ทานก็เป็นช่องทางแห่งการเกิดบุญเกิดกุศลขึ้นกับเราการรักษาศีลก็เป็นช่องทางที่เกิดบุญเกิดกุศลขึ้นกับเขาเหมือนกันการศีลแล้วก็การสิ่งสูงสุดเมื่อมีการให้ทานมีการรักษาศีลแล้วก็ควรจะทำเกี่ยวกับเรื่องของการภาวนานะหรือว่าพินิจพิจารณาถึงความเป็นมาเป็นไปต่างๆตามความเป็นจริงของชีวิตของเขาชีวิตของมนุษย์คนเฮาเกิดมาในสภาพที่เพิ่นบอกว่าตามกฎของธรรมชาตินะมีชีวิตมีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสถานมีการเกิดมีการสดเอาบอกการเกิดจากการให้ทานการให้ทานนี้เป็นช่องทางแห่งการเกิดบุญเกิดกุศลเรียกว่ากุศลกรรมบทข้อที่ 1ก็คือทานข้อที่ 2ก็คือศีลข้อที่ 3ก็คือการภาวนาข้อที่ 4นี้
คือการเรียกว่าอัปปจายนะใหม่ความเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ก็เป็นช่องทางที่เกิดบุญเกิดกุศลเหมือนกันแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนจะตรงกันข้ามกับความก้าวร้าวความรุนแรงความที่เป็นคนเย่อหยิ่งจองห้องนะคนที่เย่อหยิ่งจองห้องคนที่บ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไผก็บ่อยากพบไผก็บ่อยากหาสถานญาติโยมแต่คนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่มีวาจาอันไพเราะอูจาม่วนนั่นไผก็อยากอู้อยากจาไผก็อยากจะสนทนาด้วยส่วนคนที่บ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นก็เป็นธรรมดาที่ไผก็บ่อยากจะเข้าใกล้เป็นคนก้าวร้าวเป็นคนที่ชอบที่จะใช้ความรุนแรงได้อย่างต่างๆนี่คือโมโหโทโสเนี่ยคนกลุ่มนี้จะบ่ค่อยมีเรียกว่าบ่ค่อยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ไผก็บ่อยากจะสนทนาอุจาคบหาด้วยอัปปจายนะใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นคุณธรรมที่สำคัญเพราะเป็นคุณธรรมที่เราปฏิบัติเราทำตัวแล้วคนทั้งหลายอยากอู้อยากจาอยากสนทนาด้วยแล้วก็ต่อมาวยาวัจจะใหม่บุญเกิดจากการขวนขวายช่วยเหลือกิจการงานอันเป็นบุญเป็นกุศลงานที่มันเป็นประโยชน์นะเพิ่นเรียกว่าวยาวัจจะใหม่สถานวยาวัจจะใหม่เป็นการช่วยเหลือแก่สังคมรอบข้างในการทำกิจกรรมต่างๆเช่นช่วยพ่อแม่ค้าขายบ้านดินดูได้ช่วยสอดส่องดูแลบ้านจองห้องหอให้พี่น้องเพื่อนบ้านยามที่เขาต้องไปธุระที่อื่นช่วยงานเพื่อนที่ทำงานให้แล้วเสร็จทันเวลาให้กำลังใจแก่เพื่อนที่มีความทุกข์เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งศรัทธาญาติโยมตลอดถึงไปช่วยการงานวัดวาอารามต่างๆวัดเปิดมีการมีงานเอาไปช่วยการช่วยงานตามวัดวาอารามต่างๆก็ช่วยการในหมู่บ้านในชุมชนของเรางานของโรงเรียนก็ดีงานของที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไปช่วยการช่วยงานเปิดนี้ก็ถือว่านี่ก็เป็นบุญส่วนหนึ่งของเราเนาะศรัทธาอีปออีแม่ทั้งหลายตอนนี้ทางครูบาอาจารย์ก็เข้ามานะช่วยดูแลปกกันของFacebook ของอาตมาท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจดีว่าตั้งปีนานทินเปิ่นมีไฟสำรองมาโดยสถานก็คงจะใจไปแหมสักหน่อยนะสักประมาณกี่ชั่วโมงที่คุ้มได้ได้อยู่ดีสาธุนะก็เป็นไฟสำรองที่ใจอยู่ตอนนี้ตีม่อนจอมพอเกิดไฟดับสถานก็คงจะถึงแถวเวียงป่าเป้านี่แหละเนาะปัจจัยแต่ม่อนจอมพอทีเดียวก็ว่าเป็นปัญหายังศรัทธามาถึงก็ฝ่ายแล้วประมาณสัก7-8 นาฬิกามาถึงตอนนั้นไฟก็มาแล้วศรัทธา ตอนนี้ไฟดับไปเนาะดับเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งดับเมื่อสักกั๊มเนี่ยตอนตะกี้ก็คงจะเสียงขาดหายไปสัญญาณขาดหายไปตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะปกติแล้วก็จะได้สนทนาอุจากันต่อไปต่อมาเนาะช่องทางของการเกิดบุญข้อที่6นั้นเปิ้นว่าปฏิทานะใหม่นะตามภาษาบาลีก็การฮื้อผู้อื่นมาร่วมบุญกับเฮากล่าวคือบ่ว่าเฮาจะทำบุญอะหยังศรัทธาญาติโยมก็เปิดโอกาสให้คนอื่นได้มาร่วมบุญตวยบ่ขี้เหนียวบุญบ่ขี้จิบุญบ่งกบุญเพราะอยากได้บุญใหญ่ไว้คนเดียวอย่างอีเป็นต้นบางคนงกบุญศรัทธาญาติโยมอีแม่จะตานคนเดียวนะกฐินวัดนี้อีแม่จองแล้วบ่ให้ไผตานตวยคนอื่นๆอยากจะร่วมบุญตวยก็เลยขาดโอกาสมีอยู่ช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งถ้าวัดวาอารามใดมีกฐินที่มีเจ้าภาพเจ้าบ้านบ่ไปร่วมเลยนะสถานเพราะว่าเปิ้นจิบุญเจ้าภาพกฐินนั่นเปิ้นบ่ต้องการให้เจ้าบ้านมามีส่วนร่วมก็เลยกลายเป็นว่าระยะหลังเข้ามาไผมาเป็นเจ้าภาพกฐินก็เป็นแบบนั้นเป็นเจ้าภาพกฐินก็เป็นแบบนั้นพี่น้องเจ้าบ้านเลยบ่ค่อยมีส่วนร่วมกับวัดวาอารามต่าง
ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะมีการทำความเข้าใจกับเจ้าภาพกฐินแล้วก็ซักพี่น้องเจ้าบ้านว่ากฐินนั้นสามารถทำแบบสามัคคีได้ถึงจะมีเจ้าภาพเก้าอยู่ก็ตามพี่น้องเจ้าบ้านก็มั่นใจว่าโอ้มีเจ้าภาพแล้วเขาต้องมาปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นว่าทำความเข้าใจก็ดีขึ้นเนาะแต่ถ้าบางทีกฐินนี่ก็มีเจ้าภาพคนนั้นจองแล้วก็หลายๆคนก็มาร่วมบุญได้อันนี้ก็ถือว่าเกิดความเข้าใจที่ดีขึ้นนะในการร่วมกันทำบุญปฏิทานใหม่นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะสถานถ้าเขาเป็นคนขี้จิแม้กระทั่งบ่ให้เปิ่นทำบุญตัวเอาอันนี้เป็นนักสถานแทนที่จะได้บุญ 100% ครับได้บุญสัก30% เท่านั้นนะทางที่ตั้งใจทำบุญเต็มที่แต่ว่ามันเกินไปเกินตรงที่ว่าบ่ให้ไผทำบุญตัวเนาะบางคนสร้างหอระฆังนี่จะสร้างคนเดียวอันนะ เพราะอย่างจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังคนเดียวก็เปลี่ยนไปได้เนาะบ่ให้คนอื่นร่วมสร้างตัวจะคิดทำเพียงคนเดียวหลายด้านหลายอย่างซะท่าเลยกลายเป็นว่าความเข้าใจที่ผิดเนาะผิดในการที่ทำบุญนี่ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดการทำบุญนั้นเขาจะต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ทำโดยต้องมีความใจกว้างเขาตั้งใจทำบุญนี่ละความตนีทีเหนียวละความคับแคบแล้วนะแล้วจะมามีความคับแคบในบุญท่านใดอย่างไรในพระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ยังสนับสนุนส่งเสริมการพาผู้อื่นทำบุญตัวเนี่ยการเป็นสะพานบุญก็ดีการให้คนอื่นได้ร่วมบุญตัวนี้ปฏิทานใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์และพระสาวกทรงสรรเสริญเปิ่นเปรียบเทียบว่าถ้าเฮาทำบุญมานี่แบ่งบุญให้คนอื่นได้ก็เปิ่นก็บอกว่าเฮามีเทียนอยู่เล่มหนึ่งถ้าคนอื่นนี่เอาเทียนเขามาจุดเทียนเฮานี่เปลวเทียนของเฮาจะหายไปก่อนคนอื่นมาจุดไปนี่เทียนเฮาก็ยังสว่างอยู่แล้วไปเพราะมันไปสว่างติดเทียนคนอื่นตัวถ้าคนอื่นเอาเทียนนั้นไปต่อแหมไม่กระทั่งเฮานี่เอาเทียนนั้นไปให้คนอื่นตามต่อความสว่างนั้นก็จะแจ้งสว่างขึ้นไปเรื่อยๆนักขึ้นบุญที่เฮาทำเนี่ยเท่าใดก็แล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วเฮาสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้มาร่วมบุญโดยเฮาอย่างที่เฮาจัดการหล่อเทียนพรรษาในข่าวครั้งนี้ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ก็บ่ได้จำกัดว่าโอ้เฉพาะพี่น้องเชียงไฮ้เนอะเวียงป่าเป้าเนอะนะหรือว่าเฉพาะอันกลุ่มหมู่เฮาเนอะกลุ่มอื่นบ่ฮื้อมาน่ะบ่ได้ว่าอย่างอันศรัทธาเฮาประกาศประชาสัมพันธ์ไปทางสื่อต่างๆสื่อออนไลน์สื่อทางวิทยุสื่อออนไลน์ทางFacebook ก็ดีทาง LINE ทางกลุ่ม LINE ก็ดีนี่แจ้งประกาศไปเชิญชวนสาธุชนคนดีทั้งหลายได้มาร่วมหล่อเทียนด้วยกันบ่ได้จำกัดไว้เฉพาะคลื่นสีขาวบ่ได้จำกัดไว้เฉพาะพี่น้องคณะศรัทธาวัดใดวัดหนึ่งหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งอำเภอใดอำเภอหนึ่งจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งทั้งหมดเขาเปิดโอกาสถ้าต่างภาษาอันนี้เปิดว่าเปิดโอเพนเนาะโอเพนเปิดโอกาสให้คนทั้งหลายได้มาร่วมบุญด้วยกันทั้งหมดอันนี้ก็ถือว่าเป็นปฏิทานใหม่ที่ครูบาอาจารย์พยายามจะส่งเสริมจะไปขี้จิบุญเนาะมีบุญมีกุศลอย่างอีกก็เอามาส่งเสริมให้คนทั้งหลายได้ทำกันบัดเต้าแต่ในคลื่นสีขาวในครอบครัวคลื่นสีขาวในครอบครัวอื่นๆคนอื่นๆก็สามารถร่วมบุญกันได้โดยสะดวกการแล้วก็ข้อที่7นี้เพิ่นบอกว่าการอนุโมทนาส่วนบุญหรือปัตตานุโมทนาใหม่คือการยอมรับหรือว่ายินดีในการทำความดีทำบุญของผู้อื่นเมื่อหันไผทำบุญอยู่ก็มารู้สึกชื่นชมยินดีโดยบ่คิดอิจฉาละแวงสงสัยในการทำความดีของคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าได้บุญด้วยเพิ่นนะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเขาเดินทางไปสักการะสังเวชนียสถานเพิ่นมีโอกาสได้ไปเดินทางไปประเทศอินเดียไปไหว้ไปกราบสักการะ
สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเฮาก็อนุโมทนาบุญตัวอย่างอีกเป็นต้นอย่างตอนนี้เพิ่นมีการรอเตียนที่ม่อนจอมพอเปิ้นเดินทางมาการเฮาบ่ได้มาด้วยเปิ้นก็นึกเอาว่าโอ้ข้าพเจ้ามีงานมีธุระปะปังที่จะทำมันตรงกันไปเหียบ่ได้ไปเด้อขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อหรือว่าเขาเป็นคนแก่คนเฒ่าที่งกเงินเดินเหินบ่สะดวกแล้วจะหอมเปิ้นก็บ่ฮู้จะหอมช่องทางใดดีคิดเจตนาก็อยากจะหอมแต่ว่ามันบ่ฮู้จะไหว้วานไผให้ได้มาช่วยให้เฮาช่วยหอมเนาะเฮาก็อนุโมทนาเอาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายอนุโมทนาโอ้บุญกุศลที่เพิ่นทั้งหลายไปทำไปหล่อเตียนกันขอผู้ข้าก็ขอได้มีส่วนร่วมด้วยเจมเด้อบ่ได้ไปส่งจิตส่งใจไปจิตใจที่น้อมส่งมาศรัทธาญาติโยมถ้าด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงโดยมีความตั้งใจจริงเรียกว่าเป็นอภิปัตตานุโมทนาไมยที่เกิดขึ้นโดยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนั้นเฮาย่อมจะได้สัมผัสถึงบุญแล้วก็ย่อมจะได้รับบุญรับกุศลรับอานิสงส์ที่เพิ่นทำกันในวันนี้เพิ่นก็จะมีการถ่ายทอดเสียงนะช่วงตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่ตีสามมาแล้วเนาะเฮาได้ถ่ายทอดสดทอดเสียงจากม่อนจอมพอไปส่งไปถึงบ้านถึงจองของศรัทธาเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้องอีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ฟัง รายการตั้งสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวในครอบครัวคลื่นสีขาวก็จะถ่ายทอดต่อไปถ่ายทอดไปจนถึงพิธีต่างๆเนาะบรรยากาศในงานต่างๆก็จะจะจากันว่ามาแล้วเนอะคนนั้นมาถึงแล้วคนนี้มาถึงแล้วเนี่ยจากันศรัทธาอีพ่ออีแม่นั่งอยู่ตั้งบ้านก็นั่งฟังไปยิ้มไปเนอะนึกถึงบรรยากาศคนไทยจะอึดเอาเนาะคนไทยจะหลายนะจินตนาการเฮาส่งมาส่งใจมาในบริเวณสถานที่เพิ่นทำการหล่อเทียนอันนี้ก็ถือว่าปัตตานุโมทนาใหม่นะอนุโมทนาบุญกับคนอื่นที่เพิ่นมาทำบุญก็จะได้บุญเป็นช่องทางแห่งการมาซึ่งบุญซึ่งกุศลของเฮาเหมือนกันข้อที่8นั้นการฟังธรรมธรรมสวนาใหม่การฟังธรรมก็มีหลายช่องทางสถาอีปออีเมจจะฟังธรรมจากที่วัดที่ว่าก็ได้ที่เปิดมีกิจกรรมมีทำบุญตักบาตรไปฟังธรรมในงานศพในวันงานอวมงคลบัดเดี๋ยวนี้เปิดก็มีฟังเทศฟังธรรมหรือว่าฟังธรรมจากตังทีวีโทรทัศน์ฟังธรรมจากตังวิทยุหรือแม้กระทั่งอีปออีแม่มีโทรศัพท์มือถือบ้านมีอินเทอร์เน็ตลูกหลานสอนก็ฟังจาก YouTubeฟังจาก Facebook ไลฟ์ที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้จัดรายการบัดเดี๋ยวนี้ Facebook ก็มีทุกเจ้าไปเป็นเปื่อนใน Facebook ของศรัทธาญาติโยมอยู่เยอะอยู่นักเปิ้นไลฟ์สดแสดงธรรมก็ดีไลฟ์สดกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้ศรัทธาได้ติดตามรับชมเขาก็ฟังจากช่องทางนั้นได้อันนี้เรียกว่าธรรมะสวนาใหม่การฟังธรรมก็เป็นช่องทางของการเกิดบุญเกิดกุศลเกิดสติปัญญามีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตซึ่งการฟังธรรมนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปทำฟังที่วัดอย่างเดียวมันมีหลายช่องทางที่จะเกิดการฟังแล้วก็ได้ความรู้เนาะจะถ้าเลือกเอาตามสะดวกอย่างเฮานอนอยู่ที่บ้านบัดเดี๋ยวนี้บางพ่องก็นอนอยู่นะบางพ่องก็ตื่นมาแล้วแต่ก็ได้ฟังธรรมแล้วอันนี้ก็ถือว่าครูบาอาจารย์ก็มีคุณูปการต่อหมู่เฮาเจ้าขาดทั้งหลายทำให้อีป่ออีแม่ได้มีโอกาสฟังน้ำฟังธรรมอาบน้ำฟังธรรมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟังคำเตือนแล้วก็ได้ฟังซ้ำในสิ่งที่เคยฟังมาแล้วเกิดความเข้าอกเข้าใจนี่คือการประโยชน์ของการฟังธรรมเกิดสติปัญญาได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆจากที่ครูบาอาจารย์คนนั้นนำมาชี้แจงแสดงให้ฟังข้อที่9บุญจะเกิดจากการแสดงธรรมหรือว่าการเทศนาใหม่
เทศนาไม้การแสดงธรรมบ่ได้หมายความว่าต้องเป็นผู้เจ้าเท่านั้นนะสถานที่จะแสดงธรรมหรือว่าบอกธรรมให้กับหมู่เฮาได้หน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพุทธบริษัทก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามีหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมของพระองค์มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนเป็นคนที่นำกงล้อธรรมจักรคือเคลื่อนไปช่วยกันขับเคลื่อนผลักดันไปศรัทธาอีป่ออีแม่ที่เฮียนหู้ธรรมจากการทำการเฮียนมาบัดเดียวนี้ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีฆราวาสญาติโยมนี่บางคนสอบปรริญญาธรรมถึง9ประโยคได้นะอีป่ออีแม่ต่างหลายได้เฮียนหู้ธรรมบางคนนี่หู้ลึกซึ้งกว่าพระภิกษุในวัดวาอารามโดยซ้ำไปเพราะเพิ่นตั้งใจห้ามเฮียนและเพิ่นก็เป็นคนที่ไฟหู้ไฟเฮียนขวัญฝ่ายทุกเจ้านะอาตมาจะไปดูลายของโยมปอกครูท่านหนึ่งปอกครูประสงค์ปอกครูประสงค์ปอกครูนี้ปอกครูประสงค์เทพสิงห์อยู่ที่บ้านโคกหัวจ้างปอกครูนี้เป็นอดีตคุณครูที่ไปอยู่ที่ตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานสถานได้ก็ได้ฮู้จักมักคุ้นกับครอบครัวของคุณครูที่บ้านแล้วก็อาตมาภาพก็ฮู้จักสนิทสนมเขาเปิ้นเคยไปแอวหาเปิ้นหลายครั้งตอนเป็นฆราวาสตอนนี้มาบวชเป็นตู้เจ้าก็เป็นเพื่อนกันอยู่ครับอันโยมปอกครูทุกเจ้าเปิ้นจะส่งไลน์มาโอ้ข้อความที่เปิ้นส่งมานะจริงๆแล้วควรจะเป็นอาตมาส่งไปโดยซ้ำไปนะแต่นี่เปิ้นส่งมาเป็นข้อความเรื่องของธรรมะทั้งนั้นสถานเรื่องราวดีๆทุกวันบางครั้งเลือกราวนั้นอาตมาก็หันว่าเป็นประโยชน์ก็เอามาสนทนามามาจาเป็นหัวข้อในการแสดงธรรมจัดรายการของอาตมาอันนี้ก็ถือว่าเปิ้นได้แสดงธรรมนะสถานถึงเปิ้นบัดใจทุเจ้าแต่เปิ้นเป็นฆราวาสแต่เป็นฆราวาสที่สนใจในการประพฤติปฏิบัติทุกวันอาตมาต้องอ่านข้อความที่เปิ้นส่งมาตั้งหลายแล้วก็เปิ้นคงจะส่งไปหาลูกศิษย์ลูกหาทุกคนน่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่นับว่าน่าเคารพบูชาจริงๆเนาะในสายตาของลูกศิษย์ลูกหาก็จะหันว่านี่คือปูชนียบุคคลแม้เพิ่นจะปลดเกษียณไปแล้วนะแต่เป็นเกษียณจากความเป็นครูยังเอาความรู้ต่างๆส่งมาให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่เป็นประจำอนุโมทนากับพ่อครูนะประสงค์เทพศิรินะอันบ้านโคกหัวจ้างครูผู้เป็นครูตลอดชีวิตนะบ่ยอมละเลิกความเป็นครูเป็นครูตั้งโลกแล้วก็มาเป็นครูตั้งธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหาแห่งอันนี้ศรัทธาญาติโยมเฮียนฮู้อย่างไปเนาะแม้กระทั่งนิทานธรรมะเนี่ยบางครั้งบางทีนี่เอาไปเล่าให้ลูกหลานหรือว่าเปื้อนที่เขาบ่มีโอกาสได้ฟังธรรมเนี่ยได้ฟังก็เป็นการดีหลายๆคนนะศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการธรรมะนี่เปิ้นเอาเรื่องราวที่ฟังในรายการเนี่ยไปให้คนแก่คนแก่ที่เปิ้นบ่มีวิทยุเปิ้นมีโอกาสได้ฟังนี่ให้เปิ้นฟังกลายเป็นว่าคนที่ฟังนั้นติดใจว่าซะท่าคนที่อันฟังนั้นเปิ้นเล่าให้ฟังนี่ติดใจอันวันพุกมาเล่าให้อีแม่ฟังแหมเด้อวันพุกมาแหมนะอีแม่อยากฮู้ว่าเปิ้นหยังแหมเนี่ยก็มีหลายคนที่เกิดจากการที่คนนี้ฟังได้ความรู้แล้วเอาไปเล่าให้คนนั้นฟังคนนั้นก็ติดรายการวิทยุไปโดยเปิ้นก็อาศัยกันแบบนี้อาตมาทราบข่าวอย่างอีไปแอวหาเปิ้นก็เลยซื้อวิทยุเครื่องน้อยเนาะน้องหนานเป็นน้องบ่าวก็ได้ไปด้วยกันได้ฟังแล้วเขาก็เลยเป็นเจ้าภาพซื้อวิทยุบัดเดี๋ยวนี้ได้ฟังเต็มที่แล้วเนาะอันนี้อยู่ที่บ้านจูดเนาะบ้านจูดหลวงบ้านจูดใต้นี่ก็เกิดจากการที่คนหนึ่งฟังแล้วก็ไปเล่าให้กลายเป็นว่าได้สมาชิกครอบครัวที่ฟังธรรมะเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเราเอาสิ่งดีๆไปบอกคนอื่นก็เท่ากับว่าเราได้มีธรรมะเทศนาใหม่นะศรัทธาญาติโยมแล้วก็ข้อที่10นี่อันนี้สำคัญเนอะทิฏฐุชุกรรมคือการบัถือทิฏฐิมีความหันตรงหันถูกต้อง
มีความหันตรงหันถึงถูกต้องบัดถือทิฏฐิบัดถือมานะบัดถือเอาแต่ความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่แต่ฮู้จักแก้ไขปรับปรุงพัฒนาความคิดเห็นและความเข้าใจเรื่องต่างๆให้ถูกต้องตามธรรมอยู่เสมออู้ง่ายๆว่าคิดและประพฤติตนให้ถูกต้องตามทำนองของธรรมก็ได้ข้อนี้นะซึ่งข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายแต่สำคัญอย่างยิ่งสถานเพราะบ่ว่าจะทำบุญใดทั้ง9ข้อที่กล่าวมาหากบ่ได้ตั้งอยู่ในทำนองของธรรมการทำบุญนั้นก็บ่บริสุทธิ์และผลบ่เต็มที่ดังนั้นการทำบุญสุนทรทานการกินการทานศรัทธาญาติโยมสิ่งสำคัญเราก็จะต้องรู้ช่องทางของการเกิดบุญสำหรับการทำบุญที่จะได้ผลบุญมากหรือน้อยนะก็มีหลักเกณฑ์อยู่3ประการด้วยกันศรัทธาข้อที่1ผู้รับจะต้องเป็นผู้มีศีลมีคุณงามความดีแต่บ่จำเป็นต้องเป็นพระสงฆ์หรือนักบวชจะเป็นคนทั่วไปก็ได้ถ้าผู้รับดีผู้ทำบุญก็ได้บุญมากหากผู้รับบ่ดีนะเขาอาจจะทำเมื่อเขาได้บุญน้อยเพราะเขาอาจจะอาศัยผลบุญของเขาไปทำชั่วได้เช่นเงินช่วยเหลือเพื่อนๆกับเอาไปปล่อยกู้เหี่ยหรือว่าเขาช่วยเขาไปแล้วเนี่ยไปดูถูกเงินของเขาก็ไปเอาเขาไปเล่ากันทำบุญบ่ได้บุญจะกรรมแต่ว่าถ้าไปถวายกับผู้มีศีลมีธรรมเนี่ยพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพิ่นสร้างวัดสร้างวานี่แน่นอนเนาะงานที่เฮาหันเพิ่นสร้างเฮาก็หันเพิ่นทำเฮาก็ได้บุญในสิ่งที่เฮาหันนะอย่างทำบุญฮื้อทานกับคนขอทานนี่ได้บุญก่อนถ้าเพิ่นลำบากแต่ก็ได้บุญแต่ถ้าเพิ่นแกล้งที่เอาละอ่อนมาจุมาหล่อมาเอาเปิ่นขอทานกกกินกกมือเปิ่นคือไปขอทานบังคับคือเปิ่นต้องกินยุกกินยาไปขอทานได้มาก็กินเข้าบ่ใจอิ่มซะนะคนที่เป็นหัวหน้าแกล้งเอาไปหมดอย่างเงี้ยอันนี้ถามว่าได้บุญก่อนเนาะจิตเจตนาของเราทำไปแล้วก็ได้บุญแต่ว่าบุญนักบุญน้อยก็เป็นอีกเรื่องนึงข้อ2วัตถุสิ่งของที่จะเอาไปทานต้องบริสุทธิ์ต้องได้มาโดยสุจริตข้อที่3ผู้ที่จะทานต้องมีศีลมีธรรมแล้วมีเจตนาเป็นบุญเป็นกุศลเจตนาเป็นบุญเป็นกุศลมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกันตั้งแต่จะทานก่อนจะก็มีจิตเจตนาอันบริสุทธิ์มีความเห็นถูกต้องขณะที่ทานก็มีจิตโน้มเอียงโดยปิติในบุญนั้นทานโดยความเต็มใจด้วยความตั้งใจโดยมือของตนเองข้อที่3เมื่อทำบุญทานไปแล้วมานั่งนึกถึงบุญที่ได้ทำเจริญสุขเจริญธรรมคิดแล้วก็ได้ทำนั้นก็มีความสุขจุ่มอึกมึกในจิตในใจเช่นนี้เพิ่นถึงบอกว่าการทำทานทำบุญที่ถูกต้องสถานนะวันนี้ก็ได้นำเรื่องของการทำบุญสุนทรทานช่องทางของการเกิดบุญเกิดกุศล10อย่าง10ประการมาอูจากับศรัทธาพี่น้องอีปออีแม่ทั้งหลายจะไปคิดว่าวันนี้บ่ได้ทานเขาบ่ได้บุญแล้วนะจริงๆแล้วบุญบ่ได้เกิดจากการทานเพียงอย่างเดียวสถานการช่วยเหลือกิจการการงานของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์ของพี่น้องชาวบ้านของวัดวาอารามอันนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญนะการอนุโมทนาบุญของคนอื่นก็เป็นบุญการแบ่งปันให้คนอื่นได้ทำบุญโดยเฮาก็เป็นบุญการให้คำแนะนำพร่ำสอนให้กับคนอื่นก็เป็นวิทยาทานก็เป็นบุญสถาญาติโยมแม้กระทั่งใบหญ้าอย่างสักอย่างมีความหันถูกต้องมีความหันถูกต้องตั้งตัวเองไว้ถูกต้องบ่ทำความผิดความพลาดต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วเนาะการได้ฟังธรรมอย่างที่ศรัทธาฟังอยู่นี้ก็เป็นช่องทางของการเกิดบุญเท่ากับว่าตื่นเช้าขึ้นมาอีปล่อยอีแม่ได้บุญหลายขั้นหลายตอนแล้ววันนี้ถ้าอนุโมทนาก็ได้บุญถ้าขวัญขวายในบุญเวยาวัจจะไมก็ได้บุญแล้วก็ถ้าหากเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวอันนี้ก็ได้บุญอยู่นี่10อย่างด้วยกันเนาะศรัทธาญาติโยมเอาละอาตมาสนทนาอุจามาเพื่อให้เกิดกำลังใจในการจะทำบุญของศรัทธาญาติโยมมาบ่ได้ก็อนุโมทนาอยู่บ้านที่มาได้ก็มาเพื่อจะเป็นสะพานบุญให้คนทางบ้านได้บุญด้วยเฮานะ
นึกถึงเขาก็เอาบุญไปฝากเขาอุทิศบุญจิตใจอธิษฐานแผ่เมตตาไปหาเขาคนทั้งหลายญาติพี่น้องคนเกี่ยวข้องทั้งหลายก็จะได้บุญตัวยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคณะทุกกลุ่มทุกก่อนเด้อโยมแม่จงดีเชื้อกันทาออกเดินทางมาแล้วนำพี่น้องห้วยงูในพี่น้องจากตังลำปางหลายสาย3-4 สาย3-4 คณะตอนนี้ก็คงจะวนไปฮับกันนัดหมายปะกันที่ปั๊มปตทหรือว่าปั๊มอะไรอย่างบอกว่าก่อนปตทก็เชลนี่แหละอยู่เลยวัดโถกถ้าโถกไปหน่อยปะกันที่หันเด้อก็จะได้เดินทางมาพร้อมกันโดยกันพี่น้องตั้งเชียงใหม่ลำพูนก็หลายคณะหลายกลุ่มวันนี้แม่สายทองธัญแก้วก็จะเดินทางมาแต่แม่สุแก้วศรีลาภรณ์นี่ไม่ได้มาอีแม่ไปมาไวแล้วอาจารย์นี่ล่ะนะก็เป็นอย่างเนอะอนุโมทนาอยู่ต่างบ้านพี่น้องต่างเมืองน่านก็นานประเสริฐเขาอันนี้ก็อยู่ไกลกันเกินไปแต่ว่าก็ได้ส่งปัจจัยมาสนับสนุนร่วมบุญโยมแม่จันเรือนใสแม่เรือนเพ็ญเขาวันนี้ก็จะเดินทางมาเนาะมาโดยรถของครูบาอาจารย์รถของวัดปากกลางเจริญจะไปฮับพร้อมกับตุลุงก็กำลังเดินทางมาเนาะศรัทธาญาติโยมเปิดใจให้ศรัทธาได้โทรมาสนทนาอุจาสักเล็กน้อยก่อนที่จะส่งมอบเวลาในช่วงต่อไปคืนกับครูบาอาจารย์กันเดียวท่านตุลุงแดงก็จะมาเข้ารายการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของวันนี้เนาะที่เราทั้งหลายจะได้ทำร่วมกัน0808844173เนอะ0808844173โทรมาพร้อมแล้วก็โทรมาได้เลยเนอะบ้านจงศรีชัยลีพี่น้องเมืองลีตอนเช้านี่ไปถึงพุ่นการรายการเจริญพรฮับสายแล้วอีแม่โอ้โหครับ ฮะอู้เลยฟังวิทยุด้วยกะตอนเช้านี่ไปถึงที่ไปเปิดวิทยุยิ้มได้กู้กันพูดเรื่องปิดวิทยุก่อนแล้วโทรมาใหม่เด้อแม่กาบแก้วศรีอินแก้วลำปางทำไมจังคุณตกกับเจ้าจังหอยังละแม่ยังละแต่เจ้าประมาณ3-4ตกอยู่บ้านลำปางเฮาตกนี่จ๊บรถยำมาเดินแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเจ้าเท้าแต่งตัวหวีผมหวีเผ้าแต่งเนื้อเจ้าใช้ลิปแดงกว่าลิงร้อนแล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะเจ้าสาธุเจ้าแม่กับแก้วศรีอินแก้วพี่น้องไทยลือนะวันนี้จะได้มาร้องเพลงไอ้หยังก็ธรรมะเปลี่ยนใจกับดอกบัวอีน่ะเจริญพรแม่สุดแก้วศรีลาภรณ์เจ้ากลับไปสาเด้อท่านพระมหาเจ้าแม่สุดแก้วบ่ได้ปล่อยกับลูกสาวปล่อยเด้อออกวัดตะมด4-5แล้วเด้อเจ้าเจ้าโอ้อนุโมทนาบุญด้วยเด้อถาม10 ข้อคิด10 ข้อมันเป็นเรื่องดีหมดนะเจ้าเอาฟังแล้วเอาไปเผยแผ่เจ้าหมู่เจ้าฝูงฟังเพิ่นก็ชอบอกชอบใจเจ้าสาธุบุญอยู่ทางบ้านตัวเด้อได้บุญแล้วเต็มไปเลยได้บุญเต็ม100ได้บุญเต็ม10เจริญพรแม่วิอินแม่วิไปเจ้าตอนนั้นเจ้าแล้วแม่มาแล้วเอาใจมาแล้วเนาะฝากใจไปร่วมทำบุญแม่แม่อันเลื่อนแสนต่อว่าป้าหัวใจอีเมติ๊กเรื่อยๆเลยบุ๊กแล้วเลยอีนู้เดี๋ยวทหารของอีแม่แม่นมามองลองจะไล่บุ๊กฝากใจไปฝากใจใส่แล้วใช้ทอดตลอดวันเนอะมันถูกวิดีโอนี่นะเจ้าอีแม่จากที่อื่นมาได้ยินดีเอาบุญตัวนะเจ้าสาธุบันทุ่งเรดิโอของพ่อดมนะเจริญพรแม่เพนนะลำพูนมาตรการเจ้าแม่เพนวันนี้เสียงคล่องขนาดเลยเสียงคล่องกะโอ้ยจับ
จ็บเลย โอ้โอ้ยขนาดกะโอ้เดี๋ยวลดลงหน่อยก็ ก็ใครอย่างทำเวลานี่ น่ะมันมีซิปพอกันนะกว่ามันเจ้าบะ เจ้าเล่นหนึ่งเนาะ ได้เหีย5 ข้อเดี๋ยววันผูกวันเลยเขาเรียกว่าข้อหลาย โอ้คุณใส่การสอนนี่เนาะ เออ ร่วมทนา เออ อนุโมทนาบุญเลยนะเจ้า เจ้าขอบคุณแม่เด้อจ้าสาธุสาธุ เจ้า เจริญพรแม่สู่แก้วคำอ้วนสีโพธารามอย่างเรื่องสารปีไอ้แม่อู้ดังๆเสียงเบา เสียงเบากับเจ้า น่ะอู้ดังๆกะเนี่ยอยากได้ยินละ เจ้าฟังอยู่ ฟังอยู่ปื้นเก้ายาง เจ้าขึ้นเจ้าหยังเจ้าต้องหา เก้ายางใหญ่ระวังมันกลนเด้อ เจ้า อืม บางคนเจ้าเขาเรียนบางคน นั่นน่ะเก้ายางเทวดาคุ้มครองมันถึง เจ้า บ่ได้มาด้วยเพิ่นเนาะ ก็ได้มา อืม ก็ได้มาขออันผ่านเงินไล่สดทุกคนนะเจ้า น่ะจ้ะไลฟ์สดคือขอวันนี้ก็มีไลฟ์สดของวัดป่าหินด้วยเดี๋ยวจะแชร์ไปเด้อ เจ้า ได้หันบรรยากาศได้ดูกิจกรรมเจอเพิ่นไป เจ้า จ้าสาธุบุญนะแม่นะ เจ้านมัสการเจ้า อันนี้แม่กล้าขายข้าวเตี๋ยวก็ขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมนะพี่น้องกลางเมืองฝางก็เดินทางมาแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกเนาะแม่ยายพรอันนี้ไปมาก็มาไปก็ไปโอ้ดีบ่เนาะแม่ยายพรอันนี้ไปมามาเก็บแบบ เจ้าแม่ วันนี้เสียงดีนะ วันนี้เสียงบ่ดีนะเจ้าอีแม่ แล้วบอกคุณถูกยกอ่ะ เจ้าแม่ฮะ คนถูกยก คน แล้วลุงน้องว่าจะไปเที่ยวนี่ โอ้เจ้า ถ้าหมอจะออกมาวัดหลังมือแล้วนี่ เจ้าแม่ เจ้า เจ้า แล้วไม่ใช่ต่างเจ้า สาธุแม่สาธุแม่ศรีวิไลโอ้แม่ศรีวิไลพรหมโลก แม่ฟังอยู่เนี่ยเจ้าแม่ได้ไปแต่ไม่ได้หอมแล้วเจ้า ได้หอมแล้ว จะ เนาะ มีไรปลาร้าได้สเก็ตนะ อันนี้ปลาลานโลนี่ใส่ไข่ยา เจ้าว เจ้า ขอบ แม่ คุณนี่แม่ ฟัง เด้ ต อ ลอดเจ้าวันนั้นแม่หอมว่ากินหน่อยเนี่ยก็ปากคือเจ้าในเจ้า เจ้าแม่ เดินแบบ สาธุบุญกับแม่โตย เจ้า สาธุจ้ะแม่อมรบ้านทาดอยครั่งบ้านทา เจ้า ดอย ไว้ ครั่ง กับเจ้าทำน้ำหาวิทยุดับไป อีแม่อินเทอร์เน็ตมันรุดไปเลยตอนนี้ อ๋อ นะ แม่กำลังได้ออกมากับเดียวนี่ออกมาแล้วเจ้า แหละออกมาแล้วเนาะ จะออกมาแล้วแต่แม่อยู่ไกลแม่ฟังได้แต่ท่านข้ามาหาออกก็ โอ้เจ้าแม่ ก็ฟังอยู่ ฟัง ที่สามที่แม่ไปตามเตียง ตานที่ลำปางกะ ยังแม่จะไปตามจังหวัดหมดดาวาอย่าจำ อัน ท่านละเจ้า จะไปเจ้าวัดในการเป็นราชการไปวัดเป็นน้อยอย่างนั้น เจ้า เจ้าแล้วไปที่พ่อที่วัดเราจะไปส่งไปแถวตัดรถไปมองข้างหน้าเราไป เจ้าอีแม่ แม่ไปสามกันรถจะได้เจ้ามันนั่งไปก็บูบ้านเอาโดยอันก็บูนั่นน่ะ เจ้าแม่ ชวนกันเนี่ยกันเจ้า เจ้า เจ้าแม่อนุโมทนาด้วยท่านมหาด้วยเนอะ เจ้าโยมแม่ แม่ไม่ได้หอมไปเจ้า เจ้า ไปตาเจ้า สาธุบุญกับแม่เนอะ เจ้า บุญ เจ้า กุศล เจ้า สาธุ เจ้า ศรัทธาญาติโยมตอนนี้เนาะเกิดปัญหาขึ้น เกิดปัญหาขึ้นที่เน็ตอินเทอร์เน็ตเอ็นเตอร์บันเน็ตไปแล้วตอนนี้มีปัญหา
ไม่รู้สิรับรับไม่ได้แล้วก็มันรับอยู่นี่เครื่องส่งมันส่งไม่ได้นะฮะก็ตัวเองเสียบแบบนั้นน่ะส่งแบบ Wi-Fi มันไม่มาเอาสายมาต่อเลยศรัทธาญาติโยมสงสัยจะเงียบปิ่งไปแล้วนะเจริญพรแม่วันนี้เทพพนมเสียงหายไปไหมหรือไม่หายวันเกิดเจ้าท่านมหาเจ้าโยมแม่โอ้ตะกี้ดับไปจัดเมินเลยฮะดับไปจัดเมินเลยกะนะครับดับไปจัดเมินเลยตอนที่ท่านมหาบอกเปิดใจที่ตุ้นเล้งแดงจะพอจ้าป้ากันเนอร์วันนี้นะจ้าป้ากันนะไปลืมตักกันนะเอิญใส่จินเนอร์เจ้าเขาจีมัวนะวันนี้นะไอ้ยะเขาจีกะเก็บไปให้เขาจินเจ้าบุญเจ้าเพื่อนเนอเจ้าโยมแม่สาธุอนุโมทนาเจ้าที่กำลังใจท่านมหาเนอเจ้าโยมแม่เจ้าวันจ้าศรัทธาญาติโยมตีเดินทางอยู่ในขณะนี้นะหลายท่านหลายคนก็ยังกำลังเดินทางอยู่เนาะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเดินทางโดยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนเดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคนตังเพก็ตอนนี้ต้องใช้ไฟสำรองนะต้องใช้ไฟสำรองเนื่องจากว่าไฟฟ้าดับนะคงจะน่าจะดับเมินอยู่นะตอนนี้หลวงปู่ก็สั่งเขาติดตั้งเรื่องเครื่องเครื่องปั่นไฟแล้วเจริญพรแม่คำมวลแม่รักษาแม่ฟังแม่พี่น้องเมืองเป้ามาแล้วสัญญาณไปปกติอยู่เนาะแม่เนาะเจ้าจะขี้มันดับไหมล่ะตอนนี้ดีแล้วเนาะอันช่างเทคนิคมันกวนแล้วไปแม่อันนายนานทินเนี่ยมันกวนนะอยู่หน้าคอมเนี่ยเจ้าไฟมันดับอาจจะม่วนนะคนจะหลายน่ะเจ้าโยมเนี่ยมันได้ไปนะสนใจไปกันเจ้าไปสนใจมาหากันเนอะเจ้าสนใจมาเจ้าไปเจ้าสาธุเจ้าเจริญพรแม่น้อยทาอาสาแม่ฟังอยู่เนอะเจ้าแล้วประวัตินี่ปีน่ะคนมันแรงนะโทรมาถามหาแม่ว่าก็มาด้วยแผลมันถามให้เบิ่มถามเบอร์โทรเบิ่มแล้วแม่บอกไปจะเคยถามเบิ่มว่ามันจะมาถึงแม่อยู่วัดตาโถกอีกเจ้าแม่ก็ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะถ้าเบิ่มโทรมาก็แม่จะบอกเป็นไงล่ะเดี๋ยวมันก็บอกโทรมาหาแม่ไม่อยู่ในมุมเนาะอยู่ท่าโถกประสานงานกันละจุติวัดเจ้าน่าจะเดินทางอยู่กันเจ้าสาธุบุญรักษาเนอบุญรักษาเจ้าอยู่ดีมีสุขเจ้าเจริญพรไปมันใส่ปุ่นบดีไม่ดีเนาะเรื่องส่วนตัวห้ามพูดในไมค์ต้องเตรียมตันสถาญาติโยมตอนนี้พอจะตัดแล้วตอนนี้กี่โมง6 โมงแล้วเดี๋ยวจะส่งรายการเข้าเพลงก่อนเข้าส่งเพลงก่อนส่งเพลงหน่อยตอนนี้สถาก็ขออนุญาตสำหรับอาตมาเนาะก็เดี๋ยวก็จะเป็นครูบาอาจารย์นะเดี๋ยวเปิดเพลงรอครูบาอาจารย์สักกรรมตอนนี้คือสถาญาติโยมพักหูสักกรรมพักหูสักกรรมจวนกันไปทำมาเข้าวัดตอนเป็นดีกว่าเข้าวัดตอนตายเนอคนทั้งหลาย
ริญพรพ่อชัดเจนดีแหละพ่อแล้ชัดเจนดีเนาะชัดเจนดีฟังกันไปจ้าพ่อผู้นั้นเข้าสปอร์ตโฆษณาหรือยังทางผู้น่ะครับกำลังโฆษณาเนี่ยครับนี่กำลังโฆษณาเขียนวัดมาพอประมาณพอจับลูกพอดีเลยสาธุเนี่ยก่อนนะขอลูกดีจุกนะครับสาธุลูกไปได้บอกต่อไปขอความสวัสดีนะครับสาธุบุญรักษาก่อนนะครับดูครับสาธุก่อนได้เกิดเป็นคนนั้นยากจริงนะเพราะพุทธศาสนายิ่งแสนยากเย็นคนไทยโชคดีที่สุดแล้วมีแก้ว3 ดวงงามเด่นมีวัดซึ่งเป็นนาบุญยิ่งใหญ่มีศาสนาพุทธประจำชาติไทยอยากหล่ออยากสวยเราต้องรักษาศีลอยากมีอันจะกินต้องหมั่นทำบุญทำทานเอาไว้เข้าวัดสวดมนต์ฝึกฝนสติให้ว่องไวรีบทำตอนที่เราทำเองได้อย่ารอจนตายถึงเข้าวัดว่าเข้าวัดยามเป็นจะได้เห็นแต่น้ำใจเข้าวัดยามตายจะได้เห็นแต่น้ำตาก่อนจะสายเกินขอเชิญมาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเจริญทานศีลภาวนาสั่งสมบารมีไว้ทำบุญตอนที่ยังมีชีวิตย่อมดีกว่ารอเขาอุทิศบุญให้อย่ามัวหลงเพลินเดินห่างวัดตัวอย่างชัดๆมีมากมายเข้าวัดตอนสายเกินแก้กัน ชีวิตให้คุ้มค่าเจริญพรศีลภาวนาสั่งสมบารมีไว้ทำบุญตอนที่ยังมีชีวิตย่อมดีกว่ารอเขาอุทิศบุญให้อย่ามัวหลงเพลินเดินห่างวัดตัว
ตัวอย่างชัดๆมีมากมายเข้าวัดตอนตายสายเกินแก้กรรมเข้าวัดยามเป็นผลบุญหนุนนำเข้าวัดยาม ทดสอบ เป็ สอน งสามสี่ห้าหก จะ เจ็ด ได้เห็นแต่ ทดสอบสองสามสี่ น้ำใจ เข้าวัด ตอน ยาม นี้ระบบไฟนะ จะได้ ระบบต้องใช้ไฟสำรองนะเนื่องจากว่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดับไปนะสาเหตุยังบ่ทราบแน่ชัดนะเกิดจากพายุเข้าฝนเข้าแต่เจ้าต้นไม้ต้นตอกจะล้มพาดล้มพัดพาดหรืออะไรอย่างสักอย่างหรือว่าไฟจะช็อตที่ไหนก็คงจะใช้ไฟสำรองไปก่อนเพราะตอนนี้บริเวณสถานที่ที่จะทำการรอเตียนนะก็เริ่มมีศรัทธาญาติโยมได้ทยอยมาตอนนี้ก็ทยอยมาเอากับข้าวกับปลาเอาโรงทานมาลงเนาะกับเดียวสักตุลุงนะท่านอาจารย์ เชิญชวน พระครูชลทานพิทักษ์ก็จะได้มาแจ้งบอก ฟังธรร กับ ม ยุทธการต่างๆกับสถานญาติโยมที่เดินทางกำลังเดินทางมาอยู่จะได้รับทราบว่าวันนี้ที่วัดม่อนจอมพอพิธีของเขานั้นจะมีการดำเนินการในอย่างเวลาเท่าใดเนาะอันนี้ก็จะรายละเอียดจะอยู่ที่ตุลุงท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์สักกรรมเพื่อนก็จะได้มาพบปะกับสถาญาติโยมอีป่อยอีแม่ทั้งหลายท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนหรือว่าตุลุงยองของอีป่อยอีแม่ก็กำลังเดินทางอยู่เนอะเดินทางออกมาจากเชียงใหม่แล้วเนาะออกมาจากอำเภอดอยหล่อแล้วก็จะมาตรงมาที่ม่อนจอมพอจะได้มาสนทนามามาจามาเป็นโฆษกประชาสัมพันธ์ต้อนรับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนักศีลนักบุญที่จะมาร่วมบุญในวันนี้ก็จะสลับซับเปลี่ยนกันหลายท่านหลายรูปหลายองค์ลักๆก็จะมีท่านพระครูชลทานพิทักษ์จะคอยบัญชาการดูแลฝ่ายประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ก็จะดูในเรื่องของคนที่เปิ่นมาปูชาแผ่นเตียนตลอดถึงในเรื่องของโรงทานและการประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆที่บริเวณงานเนาะตลอดถึงใดหือศีลหือปอนกับศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นมาถวายมาตานต่างๆซึ่งวันนี้ก็คิดว่าต่างพี่น้องครอบครัวขึ้นสีขาวของเฮาจากทุกสารทิศเนอะสถานสารทิศ มาจากทิศทั้งสี่พี่น้องตังเมืองฝางพี่น้องตังแม่แจ่มเนาะพี่น้องแม่แจ่มก็มาติแล้วก็ครูบาอาจารย์จากตังดอยหล่อจอมต้องตังหลับปูนที่เฮาจัดรายการร่วมกันก็จะปากันมานักหลายอยู่ศรัทธาพี่น้องตังลำปางครูบาอาจารย์จากตังลำปางนำโดยหลวงพ่อท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีวันนี้ทราบจากหลวงพ่อพระครูอุดมศิริทัศน์ว่าท่านอาจารย์ติดกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษานะบัดได้เดินทางมาแต่มอบหมายคือกับท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมบัณฑิตได้มาร่วมกิจกรรมรอเตียนพรรษาที่ม่อนจอมพอของครอบครัวขึ้นสีขาวของเฮาที่นี่ก็ต้องขอบคุณกับทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางออกอากาศกิจกรรมหล่อเตียนพรรษาเฮือกับคลื่นสีขาวของเฮามาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้นมาเนาะปีที่แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมกันก็อาศัยกระบอกเสียง
ตั้งสถานีวิทยุที่ลำปางเป็นหลักก็ได้สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์ที่คอยดูแลหรือว่าซัพพอร์ตงานประชาสัมพันธ์ต่างๆทำสปอตประชาสัมพันธ์เปิดสปอตที่สถานีวิทยุทุกตนชั่วโมงกับคลื่นสีขาวก็ทำคนต่างขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอเชิญร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษาประจำปี 2567 ของเครือข่ายคลื่นสีกับสถาญาติโยมได้รับทราบอย่างทั่วถึงตังลำปางก็ฝากหายฝากหอมมานักเนอะฝากอาตมาอาตมาก็รวบรวมปัจจัยทั้งหมดนั้นมอบถวายกับหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยวันก่อนนำปัจจัยติดตัวมาประมาณ10,000 กว่าบาทก็ถวายให้กับหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วส่วนตังที่โอนมาเนอะสถาโอนมาในบัญชีวันนี้บัญชีของอาตมาบ่ฮับแล้วจะบัดตันใจบัญชีของหลวงปู่อย่างเดียวเนอะปกติบัญชีของอาตมานั้นก็จะใจสำหรับคนที่คนเฒ่าคนแก่ที่เปิ่นโอนมาเป็นประจำแล้วก็เปิ่นจำเบอร์ของหลวงปู่บัดตันอันนั้นก็บ่เป็นอย่างแต่สำหรับวันนี้ถ้าไผว่าอีแม่จะตันก็ท่านอาจารย์อีแม่ขอให้หอมตัวได้ก่อนอันนี้ก็ตันอยู่เนอะอีแม่ตั้งหลายอีพ่อตั้งหลายสามารถโอนมาได้อยู่เนาะแต่ว่าขอศรัทธาอีพ่ออีแม่โอนมาในบัญชีของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเลขที่บัญชี545-256-7959เนอะ545-256-7959เนาะสามารถโอนมาในบัญชีนี้ได้บัญชีของอาตมานี้วันนี้จะบัดตันเนาะศรัทธาญาติโยมแล้วก็สตังก็หมดย่ามไปแล้วเนาะเอาใส่ซองให้ศรัทธาญาติโยมที่ผ่านมาศรัทธาเพิ่นจะฝากอันหอมให้อีแม่จิมท่านอาจารย์เนาะเฮาก็หอมแล้วสตังมันหมดไปเหี่ยแล้วนะศรัทธาถ้าวันนี้ศรัทธาญาติโยมโอนมาในบัญชีอาตมาก็จำเป็นจะต้องโอนจากบัญชีอาตมาไปให้กับหลวงปู่มันจะวุ่นวายเอาเป็นว่าถ้าใครจะโอนมาในวันนี้เอาอย่างเดียวเลยเนอะบัญชีของหลวงปู่ทีเดียว545-256-7959จะมาเป็นเจ้าภาพโต๊ะจีนโต๊ะละ 1,500 บาทจะมาเป็นเจ้าภาพสำหรับการออกก็เต่ากันเนอะศรัทธาการออกก่อน 1,500 บาทแล้วแต่จิตเจตนาของศรัทธาญาติโยมอีแม่ก็ใครเอาลงตามโต๊ะจีนแต่เปิ้นไอ้แม่มี200มาได้กาก็แย้มได้ว่าเนาะไม่มีปัญหาเนอะโอนมาได้ศรัทธาญาติโยมตามอัธยาศัยตามที่เฮาพอจะมีนั่นแหละนะบ่จำเป็นจะต้องนักหนาปะปานอะไรหยังเอาบอกที่เฮาสะดวกกายสะดวกใจบ่ได้กฎเกณฑ์บ่ได้กฎเกณฑ์ว่าจะต้องจำนวนเท่านั้นเท่านี้เนาะเอาตามที่เฮามีความเต็มใจอีแม่จะร่วมบุญแผ่นเตียนตันก็ตันอยู่แต่ว่าแจ้งชื่อมาเนอะแจ้งชื่อมาที่หลวงปู่หรือว่าโอนมาที่หลวงปู่แล้วแจ้งชื่อมาที่อาตมาก็ได้เนาะไลน์ของอาตมาก็จะประกาศถ้ามีเวลาแต่ถ้ามีเวลาอีพ่ออีแม่ตั้งใจให้ดี
จิตเจตนาอันเป็นบุญเป็นกุศลเริ่มต้นจะทำบุญโอ้ยแม่อยากหอมอันนั้นคือจิตที่เป็นกุศลได้บุญตั้งแต่แรกจะหอมแล้วจะหอมต่อใดจิตเจตนาปักลงไปอันนั้นก็เป็นบุญแล้วเนาะแล้วก็โอนมาก็เกิดบุญขณะโอนจากนั้นหลังจากโอนมาแล้วก็ดีใจอยู่ที่บ้านเถอะเนอะดีใจได้เลยว่าโอ้อีแม่อีปอดทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจแล้วก็จะได้บุญได้กุศลตามที่เฮาตั้งใจอาตมาภาพเองและครูบาอาจารย์ก็พยายามจะประชาสัมพันธ์สำหรับศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นให้หอมมาเพื่อได้นักที่สุดแต่ว่ามันบัดถึงไหนก็บ่เป็นหยังก็คิดเหี่ยวว่าครูบาอาจารย์เปิ้นรับแล้วปัจจัยที่เฮาน้อมส่งมาคือกับครูบาอาจารย์ก็เป็นปัจจัยแห่งบุญแห่งกุศลเนาะมาถึงหมดศรัทธาบ่ต้องห่วงเด้อฝากคนนั้นฝากคนนี้มาเปิ้นก็เอามาส่งเอามาฮื้อตลอดแต่อย่างว่านะบางคนอีแม่รอฟังอยู่ยังได้ยินติ่มได้ยินเพราะว่ามันนักเนอะศรัทธาหลวงปู่ก็ได้บอกไปในรายการแล้วว่าโอ้อันจะฮื้อประกาศฮื้อตันทุกคนคงบ่ตันเพราะมันนักแต่ว่านี่มาพอเป็นกล่องตอนนี้ก็เอากล่องที่ศรัทธาญาติโยมนั่นแหละนะซองทุกซองที่ศรัทธาญาติโยมหอมมาบ่ได้เอาไปขว้างไปทิ้งเนอะศรัทธาวันนี้จะเอาเข้าพิธีโดยเปิ่นหล่อเตียนเปิ่นโยงได้ไปพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นเจริญพระพุทธมนต์อิติปิโสตอนที่หล่อเตียนซองของศรัทธาญาติโยมก็จะอยู่ในกล่องที่เปิ่นเอามาสวดเอามาได้สายศีลไปโยงไปมัดไว้นั่นนะศรัทธาบ่ต้องห่วงว่าบุญมันจะตกหล่นไปไหนศรัทธาไว้อยู่ที่บ้านน้อมนึกถึงงานกิจกรรมที่เปิ่นทำในคราวครั้งนี้หล่อเตียนเพื่อจะได้เตียนเพื่อจะเอาเตียนไปถวายไปจุดไปตามปูจาคุณพระรัตนตรัยอันนั้นคือปลายทางที่เราจะทำการหล่อเตียนเรียบร้อยเอาไปถวายทานที่ภาคอีสานแต่วันนี้ณคณะที่เราหล่อนั้นก็มีการตานเตียนโดยศรัทธาเตียนที่เอามาตานวันนี้ก็เป็นเตียนที่ศรัทธาญาติโยมเป็นเจ้าภาพตานหัววัด17หัววัดเนอะศรัทธาตอนนี้ครูบาอาจารย์จะมีงานที่จะชี้แจงเนอะก็จะได้กราบเมตตาครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อผอ.คลื่นสีขาวของเฮาได้ชี้แจงได้ทักทายได้พบปะกับศรัทธาพี่น้องกราบในเมตตาท่านอาจารย์ครับขอนอบน้อมเอากุลพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์กุลศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปปกห่มรักษาป่อออกไม่ออกศรัทธาตั้นสาธุชนคนดีผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านขอถวายความเคารพแสดงความนับถือครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดพระธาตุม่อนจอมพ่อที่นี่อันหมายมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ท่านมหาสมชาติจาตะปัญโยวัดบรรพตสถิตตลอดจนถึงพระคุณเจ้าที่ปฏิบัติศาสนกิจทำการทำงานบริเวณสถานที่จัดพิธีหล่อเตียนณวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ที่อยู่ตามวัดตามวา
เปิดวิทยุฟังรายการสถานีวิทยุแห่งนี้บอกว่าที่ไหนตั้งใดต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดที่รับสัญญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานีวิทยุท้องถิ่นท้องที่อำเภอเวียงป่าเป้าก็มีคลื่น 90.0 เมกะเฮิรตซ์เวียงป่าเป้าเรดิโอของทีมงานคุณดารุณีในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้านี้ส่วนทางเชียงใหม่ก็มีสถานีวิทยุ FM 104.50 สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยการนำโดยการของท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่น 104.50 ที่เป็นแม่ข่ายกระจายสัญญาณไปตามคลื่นตามสถานีตามช่องสื่อสารต่างๆบ่ว่าจะเป็นทางระบบ Facebook ออนไลน์ YouTube แล้วก็สถานีวิทยุออนไลน์พระพุทธศาสนาขอถวายความเคารพอย่างสูงครูบาอาจารย์ทุกรูปอรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีสวัสดียามเจ้าญาติโยมทุกคนทุกท่านถ้าจะอู้ถึงเวลาสำหรับท่านที่ตื่นเจ้าเวลานี้ก็ถือว่าควายพอสมควรเพราะขณะนี้เวลา6:25 นาที6 โมงครึ่งแสงเงินแสงทองแสงตะวันเรืองรองตะวันก็ขึ้นจากขอบฟ้ารุ่งอรุณวันใหม่เป็นนิมิตหมายว่าวันนี้เฮาท่านทั้งหลายได้นัดหมายกันมาร่วมรอเตียนพรรษาประจำปี 2567 ณ ที่วัดพระธาตุม่อนจอมพ่ออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายวันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งการรอเตียนพรรษาประจำปี 2567 นี้แล้วก็ที่ผ่านมาก็จัดโดยคณะพระเผยแผ่พระพุทธศาสนาครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการญาติธรรมร่วมกันบอกว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำปางแปร่น่านพะเยาทั่วทุกพื้นที่ได้สมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหันพ้องต้องกันมีฉันทามติอู้กันข้ามปีอู้กันไว้ตั้งเมื่อปีที่แล้วหลายท่านก็คงจะจำบรรยากาศได้ซึ่งปีที่แล้วนี่เฮารอเตียนกันในวันที่ 15 กรกฎาคมปีนี้เฮามารอเตียนกันวันที่ 7 กรกฎาคมก็เวลาต่างกัน1 อาทิตย์แต่ปีแล้วนี่เข้าสาล่าไปหน่อยเพราะเดือน 8 2 โหนปีนี้ปกติเข้าสาก็แหม2 สัปดาห์เป็นตั้งหน้าเข้าสาวันที่21 กรกฎาคมปีที่แล้วนี่หลายท่านก็คงจะจำบรรยากาศได้ซึ่งครูบาอาจารย์และศรัทธาทั้งหลายได้ไปหล่อเตียนกันที่โรงเรียนวัดตุ้งโป่งสนามโรงเรียนตุ้งโป่งซึ่งเป็นสถานที่กว้างขวาง
เพียงพอรองรับสำหรับมวลประชาชนพุทธศาสนิกชนเป็นจะได้ปีแล้วเอาไปหล่อที่ตุ่มโป่ง2-3วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกก็คือเฮาเวียนกันไปรอเตียน3-4จังหวัดเฮานี่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนเวียนกันไป4จังหวัดปีที่แล้วนี่ก็ได้จัดไปที่ลำปางก็คือที่โรงเรียนวัดทุ่งโป่งตามจำนวนวาระครบรอบแถมนั้นหนึ่งก็คือสนับสนุนเพื่อกำลังใจคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดตุ้งโป่งอำเภอเมืองปานแถมอันหนึ่งก็เป็นบ้านเกิดของท่านมหาสมชาติชาตปัญโยซึ่งท่านก็มีความตั้งใจในการที่จะพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ปรึกษาหารือกันก็หันความสำคัญด้านนี้แล้วก็คือความสำคัญให้กำลังใจกับผู้ที่ทำงานก็เลยร่วมกันจัดในปีที่แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนจากประชาชนจากคณะสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูบาอาจารย์ที่เผยแพร่ร่วมกันในสมานสามัคคีร่วมกันดีตอนนี้ไฟฟ้าปกติมาแล้วเจ้าหน้าที่จะสลับสัญญาณก็จะของดหรือว่ากู้ไปก่อนเนาะก็เดี๋ยวเวลา7 โมงก็ก่อยพักแล้วก็นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์มาสลับสับเปลี่ยนที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคเพิ่นจะสลับสัญญาณไฟฟ้านั้นเพราะว่ากระแสไฟเมื่อเจ้านี้ดับไปประมาณ1 ชั่วโมงไฟฟ้าดับตี5 กึ่งประเดี๋ยวนี้6 โมงกึ่งก็ไฟฟ้ามาละก็ขอบคุณพ่อนานมูลเนอะที่เพิ่นมองกันไกลอุตส่าห์เอารถบรรทุกต่างเครื่องปั่นลูกบ้านมาก็เอาสำรองว่าเนี่ยเนอะมาใจไฟฟ้ามาแล้วโอ้ผมจะขนปีกแล้วบ่เฮือเอาปีกเตื้อบ่เฮือเอาปีกแต่นะไฟมันมาปกติตอนนี้มันเอาก็บ่แน่ใจมันจะดับแหมมันใดเขาก็บ่ฮู้เนาะก็เอาสำรองไว้เนี่ยก็เดียวเปิ้นสลับกระแสไฟแล้วก็เขาก็จะใช้ไฟฟ้าของหลวงปกติแล้วก็จะปิดเครื่องปั่นไฟไว้ก่อนเครื่องปั่นไฟเนี่ยก็เอาสำรองไว้เนี่ยเนาะกันไว้กันพลาดของอย่างอี้มันบ่แน่เนาะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนก็ขอบคุณเป็นนันมูลตัวก็อู้ถึงตะกี้ว่าเมื่อปีที่แล้วไปกันที่โรงเรียนทุ่งโป่งซึ่งเขาก็อู้กันข้ามปีที่แล้วก็อู้กันว่าปีหน้าจะไปหล่อเตียนที่ไหนจะไปตามที่ไหนนี่ก็มาอู้จากันตกลงกันที่ทุ่งโป่งเป็นการลงสังฆามติพระสงฆ์ทั้งหลายก็ขอนิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์นมทินหลวงปู่ช่วยรับภาระธุระดังนี้กำหลวงปู่ใหม่ๆหลวงปู่ก็ว่าโอ้จัดนักใจหลวงปู่นักใจเรื่องใดก็เรื่องที่จอดรถสถานที่มันคับแคบโอ้พระลูกพระหลานตัวเจ้าพระทำงานก็บอกว่าเป็นยังไปตามสภาพกับตีนี่อยู่ได้สบายยิ่งนักคนนักตีมันกีดนี่มันซ้ำดูอบอุ่น
เมื่อมีปัญหาฉะนั้นก็ทำไปแถมอย่างหนึ่งก็หลวงปู่พระครูปฏิภาณนมทินหลวงปู่เป็นศูนย์เผยแพร่เป็นประธานเผยแพร่คณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าตุยแล้วก็มีหลวงพ่อพระครูนิวิตศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดห้างต่ำเป็นประธานเผยแพร่คณะสงฆ์ซึ่งหลวงพ่อทั้งสองรูปก็แข่งขันเป็นเนติแบบอย่างคือพระรุ่นใหม่ในการที่ใส่ใจเรื่องงานเผยแพร่สลับซับเปลี่ยนเวลากันออกรายการบอกว่าเมื่อเจ้าบอกว่าเมื่อค่ำครูบาอาจารย์ก็เลยขอนิมนต์หลวงปู่ได้ช่วยรับภาระธุระจัดหล่อเตียนในนามของเครือข่ายขึ้นสีขาวหลวงปู่ก็แบ่งรับแบ่งสู้เมื่อพระสงฆ์ทั้งหลายหันพ้องต้องกันก็จะต้องช่วยกันที่สำคัญก็คือพระคุณเจ้าลูกวัดลูกศิษย์ลูกหาบริวารศรัทธาเฮาแม่ชีพ่องลูกศิษย์ขยมนี่ชมรมน้อยนานแม่ครัวป่อบ้านโอ้มันทุกส่วนเป็นขบวนเดียวกันช่วยกันเมื่อตกลงกันอย่างนี้แล้วครูบาอาจารย์ก็มีการปรึกษาหารือนอกรอบพ่องในรอบพ่องไปปะกันงานที่ไหนก็เนี่ยจะได้ดีตกลงกันอย่างใดก็มานั่งนั่งจากันเมื่อนั่งนั่งจากันเข้าใจกันดีแล้วก็เป็นมติที่ประชุมอันนี้เป็นความงดงามของการทำงานที่ได้ทำงานร่วมกันเมื่อทุกอย่างหันพ้องต้องกันงานก็เคลื่อนไปทีละเล็กละน้อยตั้งแต่เตรียมสถานที่ก็อาศัยกำลังคณะสงฆ์อาศัยกำลังลูกพระลูกเนนในอำเภอเวียงป่าเป้านี่ส่วนหนึ่งครูบาอาจารย์ที่พอจะสละเวลามาก็มีหลายตนหลายองค์ตังโดยสเก็ตก็มี2 ตน 2 รูปเพิ่นมานอนตั้งตะวาเมื่อไงท่านพระครูชลทานพิทักษ์กับท่านพระครูท่านสังฆลักษณ์สุเมธเพิ่นมานอนนี่ช่วยกันช่วยงานครูบาอาจารย์ตั้งเมียงบ่อเป้าก็มายืมมาเยี่ยมหลายตนหลายองค์บางรูปเพิ่นติดศาสนกิจเพิ่นไม่ได้มาวันนี้เพิ่นก็มาก่อนหน้าแต่ว่าวันซืนก็มีก็ต้องขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจช่วยกันพอปีหู2น้องหู1เพิ่นว่าเนี่ยการคนเดียวอิดหิมตายเนี่ยการหลายเหมือนเล่นช่วยกันพองานนักก็เป็นงานเบาจนถึงมีวันนี้วันนี้นอกจากจะมีการรอเตียนแล้วก็จะมีการตานเตียนภาคเจ้ารายละเอียดอย่างใดแห่มสกรรมประมาณ7 โมงก็จะได้นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห่องไควันนี้ท่านก็จะทำหน้าที่เป็นโฆษกะเป็นพิธีกรในช่วงพิธีการเป็นพิธีกรลำดับพิธีการในงานนี้ต่อไปแห่มสกรรมถ้าตุลุงยองมาถึงก็จะสลับซับเปลี่ยนกันในช่วงเจ้าถ้าเข้าสู่พิธีการกับท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านก็จะได้ทำหน้าที่ส่วนอื่นๆนั้นภาคส่วนราชการวันนี้เป็นวันอาทิตย์แต่ว่าท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าท่านก็จะสละเวลามาร่วมกิจกรรมในส่วนของท้องถิ่นท้องที่โดยครูบาอาจารย์ที่ทำพิธีก็จะมีแถม15 หัววัดในภาคบ่ายแต่ภาคเจ้านี่ก็ครูบาอาจารย์จะได้ขึ้นนั่งอาสงฆ์ขึ้นบนเวที
อันนี้หลวงปู่เปิ้นยกปืนขึ้นมาเป็นเวทีให้พระสงฆ์ได้นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยศรัทธาจะได้หันหน้าโดยภาคเจ้านี่คงจะได้ขยับเก้าอี้อยู่เรียงตั้งหน้า9 ตัวเพราะว่าตัวหน้านี่เขาจะให้ศรัทธาหันหน้าตุนเช่าตัวขอเมตตาท่านพระครูหรือว่าจะได้ก็เอาท่านพระครูหันความเหมาะสมบ้าง9 ตนนี่จะนิมนต์ทีละชุดไหน9 ตนก็ตนสวดอิติปิโสศรัทธาเขาก็จะได้เข้าแถวกันรอเตียนกันในช่วงเจ้านี้ตั้งแต่9 โมงจนถึงเวลา11 โมง11 โมงปุ๊บก็เอาก็จะได้ถวายเพลท่านพระครูจะกล่าวจะอ่านชื่อศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพถวายเพลพระศรัทธาท่านอื่นตนที่อื่นคณะอื่นก็จะไปน้อยใจเฮาบ่ได้รับเป็นโต๊ะด้วยเปิ้นเฮาบ่มีเงินถึง1,000 บาท10 บาท100 บาทก็สามารถจะทำบุญถวายทานได้บ่มีก็ยกมือ10 นิ้วอนุโมทนาแต่อาตมาเชื่อมั่นว่าศรัทธาที่มานี้ตั้งใจแล้วตั้งใจลูกบ้านมาบางท่านตั้งใจเป็นเดือนบางท่านก็รอคอยที่จะให้มีเกิดขึ้นงานบุญงานกุศลคนที่เปิ้นอยากทำเปิ้นก็ตึงตั้งใจเมื่อใดจะถึงวันนะเมื่อใดจะได้ไปหม่อนจอมพอเมื่อใดจะไปทานเมื่อใดจะได้ทำบุญเพื่อก็ใจเพื่อก็จดจ่อว่าอย่างอีคนอยากทำก็ทำอันนี้เอาความสบายใจของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายภาคเจ้านี้ก็มีพิธีเริ่ม9 โมงญาติโยมถวายเพลเรียบร้อยแล้วภาคบ่ายก็เพื่อศรัทธาญาติโยมทำบุญตามอัธยาศัยกินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วญาติโยมที่ฟังต่างบ้านถ้าหากมาถึงที่วัดพระธาตุม่อนจอมทอนแล้วก็จะมีต้นกล้วยเรียงรายตั้งแต่ปากตังนั่นเข้ามาเปิ้นเอาไว้อย่างต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยถึง15 ต้นเปิ้นเอาไว้ให้ศรัทธาเขาปักศรัทธาเขาก็เข้ามาเขาก็เลี้ยงแถวกันจะมีขันแก้วทั้ง3ใครจะใส่ขันแก้วทั้ง3ใส่ขันศีลขันน้ำตาลเขาก็ใส่ดอกขันแก้วทั้ง3คนเฒ่านี่เวลาเพิ่นไปงานบุญนี่เพิ่นตึงเกี่ยมดอกเพิ่นไปเพราะว่างานไหนแม้กระทั่งตอดผ้าป่าหงเฮียนตอดผ้าป่าอนามัยก็ถามหาขันแก้วทั้ง3มีไหนคนเฒ่าอันนี้จิตใจเปิ้นเป็นครองของใจเปิ้นแปลงใจมาตั้งนี้ละเก็บดอกเก็บดวงจะเอาไปใส่ขันแก้วทั้ง3มาถึงเฮาก็ปูจาใส่ขันแก้วทั้ง3หรือว่าเคารพสถานที่มีขันศีลขันน้ำตาลเฮาก็จะปักต้นกันเนอะศรัทธาเฮาก็หันว่าต้นใดที่มันแน่นหนาแล้วเขาก็ไปปักต้นที่ยอดปัจจัยมันบลายเขาก็ไปเฉลี่ยปักเฮือปักกูต้นญาติโยมทั้งหลายจะเป็นแบงเป็น10เป็น20ใบ10ใบ100ใบปันปักไปจะมีไม้หนีบไม้หีบไว้บริการศรัทธาเขาก็ปักต้นอันนี้จะเป็นต้นตาลต้นตาลเนี่ยนอกจากเขาปักต้นแล้วก็ญาติโยมจะเอาเตียนเป็นแผ่นนั่นต่างวัดพระธาตุม่อนจอมพอเปิ้นแปลงไว้เป็นเตียน12 ราศีห้อมถ้ากลัวว่าปีเปิ่งเฮามันมีในหันหมดแว่นเดียวน่ะมี12 ราศีแปลว่ามีหันหมดถ้าอู้ต่างความจริงนี่เฮาทั้งหลายนี่เกิดกันได้แค่ครบกูวันจาตินี้เขาเกิดวันฉัน
ตัวหัวจัดแล้วเขาอาจจะเกิดวันการในบัดนี้ปีนี้เขาจัดนี้เขาเกิดเปิ่งงูจัดหน้าเขาอาจจะไปเปิ่งแปะเองไปเนี่ยวัฏสงสารนี่มันยาวไกลเวียนตายเวียนเกิดเพราะนั้นเขาก็ไหนๆก็เปิ่งกับแป่งแผ่นเดียวมี12ราศีไปเลยเพราะนั้นเขาก็ปูจาเอาเนอะที่จริงก็ตั้งใจจะให้บดายนั่นนะแต่ว่าโอศรัทธาอันยังก็จ้างของฟรีไม่มีในโลกที่จริงก็ครูบาอาจารย์ก็ตั้งใจศรัทธาเอาบดายก็ได้แต่ว่าคนเมืองเขาเนี่ยของวัดของว่าอันยังต่างๆจะเอาก็ปูจาเอาขนมกายังกาอันนี้มันเป็นงานบุญงานกุศลเอาจะไปเอาบดายก็ดูกระไรก็ปูจาเอาตามเจตนาเนอะตามเจตนาปูจาแผ่นเตียนที่เขาจะกำมาฉะนั้นแผ่นเตียนนี่คือเขาปูจาที่โต๊ะคณะกรรมการปูจาเสร็จแล้วก็กำมาเนอะกำมาคนแว่นเตียนนะแบบเจ้าขนมปังเนอะมันเหมือนขนมปังนี่เขาก็กำมาแล้วเขาก็เอามาย่อนลงที่หม้อขางนี่นะคือเอามาคนเว้นพอละไผ่จะเฮือแล้วใจเขียนชื่อเข้าไปก็ได้ชื่อนั้นจะหลอมเหมือนเขารอเตียนเนี่ยหลอมจิตใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่ครูบาอาจารย์เปิ้นแปลงนั่นเปิ้นมีกุศโลบายกุศโลบายหลายอย่างให้เขาตั้งอยู่ในศีลเพื่อเขามีสมาธิเพื่อเขาได้เกิดปัญญาการที่เขามีศีลเวลาเขามาหล่อเตียนก็คือสำรวมกายวาจาใจวันนี้ตลอดทั้งวันนะเขาเกลียดเขาโกรธเขาบ่ม่วนใจเขาน้อยใจอันยังมันเป็นกิเลสอันนี้เขาเอามาเผาเหมือนอย่างเตียนเนี่ยกะคือมันละลายไปเลยละลายพฤติกรรมที่มันบดีออกไปแล้วก็เหลือก็สิ่งดีๆที่เขาจะตักเอาน้ำเตียนเนี่ยรอใส่เบ้ารอนี่มันจะมาจากที่ไหนเนาะกิเลสดีก็บดีกะกิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างละเอียดกะก็คือมันถูกเผาคือมันไหนไปเนี่ยคือมันหมดมันเสี่ยงดังนั้นก็แปลงจิตแปลงใจให้มันหมดมันใหม่มันใสสะอาดเด้อวันนี้เด้อสถานเด้อก็ขอแจ้งข่าวบอกจากนี้เมื่อเราได้ปูจาแผ่นเตียนมาแล้วเขาก็ถือไว้บางท่านอาจจะเขียนชื่อเข้าใส่ชื่อนั่นชื่อนี้บางคนก็อาจจะเผื่อลูกเผื่อหลานโอ้ละอ่อนเขาอยู่ต่างจังหวัดดูต่างประเทศอยู่ต่างอำเภอใครฮือเขาได้บุญโดยพ่อแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยมาวันนี้ก็อยากจะเอาบุญให้ลูกให้หลานเขาจะเขียนเพื่อเขาก็ได้จะเอาคนแผ่นก็ซ้ำดีตัวเฮา1 แผ่นให้ลูกให้หลานคนแผ่นปูจาแล้วเขาก็ถือมาเสร็จแล้วก็เอามาเข้าแถวเพื่อก็จะมีจอกมีก๊อกเพื่อเด้อก๊อกนี่ก็ให้ตักครั้งเดียวแล้วก็ให้เอาหยอดให้ครบ9 เล่มเพราะหมายความว่าบ่ให้ย้อนปิกมาแล้วตักก๊อกเดียวเสร็จแล้วก็เอา9 เล่มนะคณะกรรมการลูกพระลูกเนนช่วยเกียมมันก่อยตัวเนอะเพราะว่าก๊อกนี่เวลาเปิ้นตักแล้วเปิ้นต้องเอาจงใส่ก่อยแล้วก็หมู่คณะกรรมการเขาจะได้เอาจอกเอาก๊อกนี้วนปิกมาก๊อกนี่จะต้องเอาก่อยตำไว้สุดท้ายเตียนเล่มสุดท้ายเพราะว่าเทปุ๊บก็เอาก๊อกนั้นจงลงก่อยขั้นเลยนะอันนี้ใจศีลก็คือสำรวมกายวาจาใจคณะที่
หล่อเตียนเนี่ยให้ตั้งใจถ้าใจเขาจดจ่อเขาก็จะเกิดสมาธิเนี่ยเกิดสมาธิสมาธิมันโอ้ตั้งมันเตียนมันบะไหลย้อยออกจากเป้าหล่อได้ตรงเป้านี่เก้าเล่มน้ำเตียนบ่ตกดังนอกสักยศนี่มีสมาธิปัญญาเกิดเกิดจะได้ปัญญานี่ปัญญาเกิดว่าโอ้เฮามาทำบุญเฮามาตั้งใจหล่อเตียนเฮาวันนี้เฮาได้ตานเตียนปัญญาเหมือนแสงสว่างนะแสงไฟสว่างตานะแสงไฟสว่างตาแสงเทียนสว่างตาแสงธรรมสว่างใจแสงไฟแสงเตียนแสงไฟนี่ทำให้ตาเขาเป่งเขาหันพออันยังก็หันแต่แสงธรรมะที่จะเกิดขึ้นวันนี้นี่มันจะเป่งแจ้งอยู่ในใจของเราธรรมะมันเกิดขึ้นจะได้เนี่ยมันเกิดขึ้นขณะที่เขาตั้งใจจะทำบุญเกิดขึ้นขณะที่มีอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์อย่างที่มันบดีมากระทบมันกระทบแล้วเขาบักกระเทือนเขาก็เกิดปัญญามันจะมาตั้งใดมาตั้งตากะถูกตากับบ่ถูกตากะมันจะเกิดกิเลสขึ้นมามันอย่ามาตั้งหูกะเนี่ยเขามางานอย่างอี้เขาต้องทำใจอย่างมันจะตรงใจมันจะถูกใจเขาหมดมันเป็นไปไม่ได้แต่ทุกอย่างนั้นมันจะเป็นธรรมะสำหรับเรานะมันจะมาตั้งตามาตั้งหูมาตั้งช่องทางใดมาเขาก็พิจารณามีสติตัวสตินี่ทำให้เขาเกิดปัญญาสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็เกิดปัญหาเขามาทำบุญวันนี้เขามาตั้งสติเพื่อให้เกิดปัญญาเริ่มตั้งแต่การจุดธูปจุดเทียนเขาฟังพระเปิ่นเจริญพุทธมนต์เปิ่นเจริญบทพุทธคุณคืออิติปิโสเขาตั้งสมาธิตั้งสติเขาว่าได้ก็ว่าตัวเปิ่นเผลอๆนี่โอ้หลายร้อยรอบในญาติโยมครูบาอาจารย์รอบในเก้าตนเขาสวดด้วยเปิ่นตั้งใจจิตใจบ่วอกแวกไปตั้งใดสวดเอาจนแล้วในขณะที่เขารอเตียนเขาก็สวดด้วยเขาบ่ต้องไปสนใจอย่างอื่นไผ่ม้ามต้องพอหาไผ่นะบางคนนี่มันแบบอย่างอันในญาติโยมไปงานนี่เน่พอก็หาคนนั้นนะคนนั้นจะเนี่ยอย่างนั้นคนนี้จะทำอย่างนี้คนนั้นบัดทำอย่างอันคนนั้นบัดทำอย่างนี้มัวแต่เอาใจตัวเองไปสนใจคนอื่นอันนั้นไม่ได้สนใจตัวเองอันนั้นเฮาทั้งหลายมางานบุญงานกุศลคือมันครบเมื่อเฮาครบอย่างอี้เมื่อเฮามีสติปัญญาเฮาจะเกิดขึ้นบุญก็ได้เต็มที่อันนั้นญาติโยมทั้งหลายมาวันนี้ตั้งอกตั้งใจหล่อเตียนก็เพื่อเป็นภาพประทับอยู่ในใจติดตาตรึงใจไปแล้วก็ปีนี่บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆปีแล้วเขาไปลำปางไปเมืองปานกับเห็นบรรยากาศหนึ่งปีนี้เขามาพระธาตุม่อนจอมพ่อก็ได้เห็นบรรยากาศปีหน้าก็ลุ้นเนอะปีหน้าเขาลุ้นว่าจะไปที่ไหนจะได้ไปรอตัดใดสถานที่ไหนเขาก็ลุ้นกันเต็มกำเปลี่ยนบรรยากาศไปเป็นปีแบบเดียวนี้ก็คนเท่าก็ประมาณแล้วเนอะนี่โอ้พี่น้องบ้านไก่อยู่ที่ไหนหมู่หุ้นเนอะนี่นะอยู่บ้านไหนย้ายปงเทวีอันนี้พี่น้องบ้านปงเทวีเวียงป่อเป้าเขาเนี่ยดูนี่มานี่เอาเข้าไงมาตัวก็ ต้องห่อเข้ามาเดินเนอะมีปัญหาครูบาอาจารย์เพิ่นฉันแล้วก็ศรัทธาก็เป็นขยมมาไผ่จะเอาบุญก็มาช่วยกันเนี่ยลูกเน้นหาผ้าเศษผ้าอย่างมาเจ็ดเก้าอี้นี่เน้นเลยมาเร็วเดี๋ยวจะกำโทรศัพท์เดี๋ยวกันพี่อันอย่างก็อันเบิ่มมา
ปุ่น11 โมงก็คืนโทรศัพท์ เนี่ยมาเอาผ้าเศษมาเร็วอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะเอาเสื้อถุงย่ามเอาถุงย่ามวางมาพอตุ๊กป่อตุ้ลุงหลวงพี่หลวงลุงทำงานนี่ดูมาหาผ้าเศษมาคนอันเก้าอี้คนละ20-30 ตัวก็ทำไปโอ้พี่น้องเมืองพานเนอะเปิ้นมาเนอะพี่น้องเมืองพานบ่ได้มาบ่ได้เปิ้นมาตานตัวเอากับข้าวเอาภัตตาหารมาก็ขอบคุณเนอะได้จัดแจงแต่งดาแต่เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะได้ไปฉลองศรัทธาพี่น้องเมืองพานก็มาถึงแล้วเวียงเป่าบ่น้อยหน้าเจ้าภาพบ่น้อยหน้ามาก่อนก็ใส่ขันแก้วทั้ง3เสร็จแล้วเขาก็ปักยอดไว้เลยแม่ยังว่าเป้าก็เป็นนกตั้งไว้หั่น ยังว่าเป้าปักเป็นนกตั้งนั้นเลยอันนี้ปักเพื่อเป็นแบบอย่างปักเพื่อเปิ้นได้พอตัวอันนี้เปิ้นเนี่ยยังได้แม่มาเบิกก็แนะนำเพื่อเปิ้นมาอย่างอีกะนี่ใส่ขันแก้วอย่างนี้เอาปักต้นอันนี้ต้นกล้วยเปิ้นไว้อย่างนี้เอาปักอย่างนี้เนอะอีกเขาก็ช่วยงานส่วนอื่นศรัทธาเขามาบ่เจอว่าบุญมีเพียงแค่นั่งเก้าอี้ยกมือไหว้อันนั้นเขาเฮือแขกต่างๆแต่ส่วนที่เป็นบุญเต็มที่ก็คือเขาสละตัวเองทำงานเนี่ยกะห้องน้ำกาเก้าอี้กาโรงทานกาติฉันภัตตาหารเขาก็ช่วยกันอย่างนี้อันนี้ได้บุญเต็มที่มานั่งเก้าอี้ไหว้นั่นก็คือแห่งส่วนหนึ่งอันนั้นตอนพิธีพุ่นหรอกแต่ก่อนพิธีนี่เขาก็ช่วยกันนี่นะเก้าอี้กา7 เก้าอี้เพราะว่าแต่คืนนี่ฝนมันตกแต่คืนนี่ฝนย้อยฝนตกมาหน่อยก็ทำให้เก้าอี้เปียกเดี๋ยวนี้ถ้าว่าเขากึดตะเปิ่นตะตัวถึงเวลาเขาไปงานที่ไหนโอ้เก้าอี้นี่เปียกรู้นี่นั่งมาได้ก็บอกเอาเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้าเขาช่วยยังคนนั้นมานั่งโอ้มันม่วนเก้าอี้สะอาดห้องน้ำก็เหมือนกันเนาะญาติโยมเขาเข้าห้องน้ำนี่เวลาเขาจะออกห้องน้ำต้องล้างอย่างก่อนคือคนที่เปิดมาใจห้องน้ำต่อจากเฮานะคือเปิดรู้สึกว่าห้องน้ำนี่สะอาดทุกคนน่ะบอกว่าเปิดว่าตัวเฮาไปเข้าห้องน้ำเฮาก็อยากจะเข้าห้องน้ำสะอาดทีนี้เวลาเฮาเข้าแล้วก่อนเฮาจะออกห้องน้ำเฮาก็ล้างก่อนยังเนี้ยคือแหมคนที่เปิดจะมาใจต่อห้องน้ำคือเปิดประทับใจถ้าเฮาช่วยกันอย่างอีคน2 คน3 คนจาก5 คนเป็น10 คนจาก10 คนเป็น100 คนวันนี้คนมานี่หลายร้อยอย่างน้อยถ้ากึดมันดีมันงามเหมือนกันสักเกินหนึ่งก็ความงดงามมันจะเกิดขึ้นที่สำคัญที่สุดหมู่เฮาที่ฟังธรรมะฟังขึ้นสีขาวนี่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่คนหลายนี่มันธรรมดาแต่ว่าเฮาเอาส่วนใหญ่การกินกันว่าอย่างสตาเฮามาโรงทานเฮากินเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างที่เฮากินบะเสี่ยงเนี่ยนะเฮาจะไปเอายัดไปซุกแต่หมู่ต้นไม้เป็นหมู่พุ่มไม้เนอะเปิ้นมีถุงดำถุงดำเขาก็จะต้องเอาใส่กินบะเสี่ยงกันมันเผ็ดมันอย่างก็บะถูกปากกาอย่างเขาก็จะไปเอาซุกไปแต่หมู่พุ่มไม้มันลำบากถึงเวลามันเหม็นเหม็นสาบมาแล้วมันยากมันเป็นอันตรายต่อต้นไม้ตัวนะอันนี้เขาก็กินให้มันอิ่มเมียตรงนี้เปิ้นตึงเลี้ยงเต็มที่นะช่วยกันวันนี้บุญก็ได้ไส้ก็เต็มอาหารการกินที่จริงเพื่อกับบจิปัญญาเขาต้องคิดถึงคนอื่นที่เปิ้นจะบ่ได้กินที่เปิ้นบ่ได้กินก็มีแต่เขาได้กินแล้วจนเหลือไปกุฏินะญาติโยม
ถ้ามีลงทานนี่ปะโตติ้วเป็นบุรุษบุจุนเอาอย่างสองอย่างสามอย่างอันนี้คิดแต่ตัวเองบ่ได้คิดถึงผู้อื่นเสียมันไปวิทย์คนนั้นเนี่ยนะเพิ่นอยากกินข้าวสั่งยงแหมคนนึงติ้วไปเป็นถุงติ้วไปเป็นกระสอบพุ่นน่ะแหมคนนึงขอยากกินข้าววิทย์ตัดคนนั้นพอดีเนี่ยมันได้สักคำดังนั้นเฮาก็กินให้อิ่มกินให้อิ่มเหี่ยก็เปาะนะอันนี้ถ้าเหลือเปิ้นตึงห่อฮื้อแต่เพียงบ่เป้านี่เปิ้นมีนะเปิ้นห่อข้าวถ้ามันเหลืออาหารการกินข้าวห่อก็ยังเปิ้นตึงห่อฮื้อเนาะนะแต่ไปห่อคนเดียวนี่มันบ่เหมาะมันทีมห่อไปมันเอาไปปะโถน่าเป็นห่วงประเด็นนี้คนที่มันมาปลอมตั้งงานบุญก็มีมิจฉาชีพอันตรายเขาก็ต้องช่วยกันพอนะถึงที่จริงมันน่าจะมีในคนมาก่อนแต่คนประเดียวมันเนี่ยได้หมดมิจฉาชีพมูโจรมูอย่างนี้ตูบำรุงวัดกาเนี่ยอย่างก็ตามเนี่ยบางทีต้นเนี่ยอย่างเพิ่นเอาไว้หน้าพระเจ้าก็ยังไปเอาอยู่คนประเด็นนี้ในวัดในวาก็บ่ละดังนั้นเราต้องช่วยกันพอยิ่งงานคนหลายๆนี่เราก็นึกว่าต่างคนก็ต่างมีเจตนาดีอันนี้เราต้องช่วยกันพอช่วยกันสังเกตเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายก็ถึงงานวันนี้แล้วก็ที่เขาจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาหล่อเตียนแล้ววันที่23 24 25 สิงหาเขาจะไปตานกันปีนี้เขาไปตานที่อีสานพุ่นนะศรัทธาญาติโยมไผ่ที่เปิ่งบอกเนาะปีบอกพระธาตุพนมไปไหว้พนมที่จังหวัดนครพนมก็ไปหลายที่อยู่วันที่23 สิงหา23 24 25 23นี่เป็นวันศุกร์วันศุกร์เขาตานวันเสาร์แล้วเขาก็ปิกวันติดเนาะมาถึงบ้านเขาก็วันติดมาขำมาแรงศรัทธาตังเมียงปะเป้าเขานี่ได้อยู่12 กันได้1 โลพอดีตังเชียงใหม่กับละปูนนี่ได้25 กันแล้วก็ตังลำปางนี่5 กัน30 บวก 12ก็ได้เป็น44แล้วเนาะประเด็นนี้รถตู้นี่44 กันก็ยังบ่รวมรถส่วนตัวก็คาดหมายว่าประมาณสัก50เผื่อรถครูบาอาจารย์แถมศรัทธารถตู้1 กันก็คน10 คน40 กันก็คน400เขาจะไปตานกันวันที่23 24 25ที่ภาคอีสานอันนั้นก็เป็นอย่างอีกุปีปีหน้าเขาไปรอที่ไหนเขาก็จะมากำหนดกันว่าจะไปตานตังใดเนาะเวียงป่าเป้านี่เขาก็ไปตานไข่หมดแล้วนี่อำเภอแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้าวังเหนือเมืองน่านแป้นน่านพะเยาอมก่อยเวียงแห่งดอยเต่ากัลยาไปหมด18 ปีนะศรัทธาปีนี้นี่ปีที่19นั่นนี่รอเตียนกันมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่19รอเตียนที่พระธาตุม่อนจอมพอนะเอาละอาตมาก็ได้จ่ามาก็หันว่าพอสมควรแก่เวลาตอนนี้เวลา7 โมงพอดีก็จะนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระครูว่างเว้นก็ขอนิมนต์ได้มาจ่าขั้นรายการจนถึงเวลา8 โมงก็ดาพัฒหารเจ้าเนอะจะฉันกันเวลา8 โมง8 โมงก็ฉันพัฒหารเจ้าเอาคนแถวกันเน้น7อย่างอันนี่เหมือนแล้วเน้นตัวนี้เอาแถวนี้เน้นตัวนี้เอาแถวนี้อีก
เอาแถวนี้แล้วก็เลื่อนไปแหมแถวเนี่ยเจ็ดอย่างอันนี่บัดแล้วข้ามยงข้ามยังนะมันผูกกับมันแล้วเอาเป็นแถวแถวนี้เจ็ดจนสุดไปแล้วก็มาเริ่มแถวใหม่แต่บางอันนี่แล้วคนนั้นเจ็ดแล้วคนนั้นก็มาเจ็ดซ้ำแถมเนี่ยมันเป็นแล้วจะได้อันนี้มนต์ครับท่านพระครูชนทานเอาอยู่วัดก็อันเป็นห่วงจะไปเล่นน้ำแหมเดี๋ยวฝากตุลงนี่สักวัดสาด้วยกันเน้นมุนี้ ฝากไว้วัดจอมพอตุเป็นตุปีบุญตุเป็นนี่เขาดูแลหนันมุนเลี้ยงนี่วัดสาเนาะเหมาปิกละวันนี้นะเนาะนี่นะเกียมไม้เกียมหยังเรียบร้อยกับเดียวกับนิมนต์ท่านพระครูชนทานพิทักษ์ได้ได้จ่าเดี๋ยวศรัทธาทั้งพุ่นก็เกียมพัฒหารเจ้าเขาจะฉันกัน8 โมงเผื่ออันตุลุงยองก็มาพอดีก็คงจะจับเวลาพอดีเจ้าหน้าที่เช็คไม้ครบแล้วเนาะไม้ครบกุกนิมนต์ครับขอแตบใต้ไวสาในปุญญาปารมีธรรมของพระเจ้าพระสงฆ์จุตนจุองค์ที่มีสมณะเมตตารับฟังรายการนี้จากต่างวัดต่างวาขอความผาสุกในธรรมจุงมีแก่บรรดาพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาหนุ่มน้อยใจยิงตั้งหลายจุผู้นายคนที่ฟังรายการนี้จากต่างสถานีวิทยุต่างๆที่บอกว่าวิทยุต่างๆนี่ก็เพราะว่าบางสถานีบางอำเภอบางจังหวัดก็ถ่ายทอดเสียงบางสถานีก็เป็นรายการปกติของตั้งสถานีเปิ้นก็จำเป็นได้ว่าสถานีต่างๆเพราะบ่ฮู้ว่ามีไผเปิดลิงก์สัญญาณจากวัดป่ายหินไปพ่องแต่หลายท่านก็พอจากอินเทอร์เน็ตได้หันรูปของงานได้หันรูปของตุเจ้าที่มามาจ่าอันนี้หูติบตาติบมาได้สมัยบัดเดี๋ยวนี้ซึ่งแต่ก่อนนั้นเปิ้นได้ต่ำน้อยตอยตักเอาไว้ว่าวันแน่วันตาเขาจะอยู่คนละที่ละตางกันละหันกันหันเป็นตัวเป็นตินเนี่ยจากันได้แล้วก็จะมีหูติบได้ยินเสียงกันได้มาได้เหี่ยบัดเดี๋ยวเนี่ยท่านทั้งหลายมีหนทางมามีคนเตียวรถยนต์รถเครื่องรถถีบมีไผเตียวบัดเดี๋ยวน้อยคนที่เตียวขนาดถ้าลงเฮือนได้นี่ถ้ารถถีบลงได้เนี่ยเขาจะขี่รถถีบ เพราะว่ามันลงมาได้มันเป็นขั้นใดดังนั้นก็เลยก้อยกันลงไปมันมีหนทางมีคนเตียวแล้วสายใยกำปุ้งแก้วจะผ่านสายใยตัวหนทางก็มาได้บัดเดี๋ยวเนี่ยตึงสายโทรศัพท์ตึงสายไฟฟ้าตึงสายสปะสายพอเป็นมายักมาใหญ่เวลานกจอกกาบขี้เหยื่อไปแปลงหางกำนี่ถ้ามันช็อตมากำมันไหม้หางนกนี่มันดึงแม่หาพุ่นอันนี้มันได้สมัยบัดเดี๋ยวนี้มดที่เปิ้นตำน้อยตัวตักกำตำน้อยของครูบาเจ้าศรีวิจัย31 ข้อมาได้บัดเดี๋ยวนี้ตึงมดตึงหมู่ตึงมวลที่เปิ้นตำน้อยตัวตักเอาไว้ในช่วงนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องก็ได้จัดสถานที่พิธีกรรมตั้งโต๊ะตั้งมานั่งเก้าอี้7น้ำ7ขี้ฝุ่นออกเรียบร้อยแล้วแต่เจ้านี้แจ้งบัดแจ้งนี่พระสงฆ์องค์เนนวัดดอยจอมพอเฮานี่บางตนก็ใจเครื่องเป่าไฟฟ้าเสียไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับเมื่อเจ้านี่ก็เลยใจเครื่องเป่าที่ใจน้ำมันที่ใจแบตเตอรี่มาเป่าขี้เหงื่อขี้โกงใบไม้อย่างมันออกจากสถานที่ที่จะจัดงานก็ทำให้ขี้ฝุ่นมันฟุ้งขึ้นปอกปวน
จำเป็นจะต้องเจ็ดบนเก้าอี้ตอนนี้พระเนนจากวัดปากตางเจริญ10 กว่ารูปที่ท่านรองเจ้าคณะอำเภอจะเอาฝากไว้นี่นะก็เลยอู้เล่นกันว่าฝากก็ฝาก3 เดือนนี่ตนปัน3 เดือนนี่ตนละปันเอาฝากตุลุงดอยไว้นี่กำหนดการในวันนี้ท่านทั้งหลายได้อู้ได้จ่ากับครูบาอาจารย์แล้วก็มานั่งล่างนั่งเขียนเอาไว้ก็จะมีดังต่อไปนี้ว่าในเวลา9 โมงโดยประมาณพระเจ้าพระสงฆ์มวลชนจะเข้านั่งประจำเก้าอี้เพื่อเตรียมความพร้อมพระเจ้าพระสงฆ์9 รูปที่ท่านรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมว่าไปตะกี้ที่จะขึ้นประจำอาจสงฆ์บนเวทีแล้วจะได้สาธยายบทพระพุทธคุณคืออิติปิโสเฉพาะอิติปิโสจะกี่รอบว่าเปลี่ยนกันคนยกก่อนจะขึ้นนี่เพิ่นจะประกาศพระนักจัดรายการชื่อนี้วัดนี้ศรัทธาทั้งหลายก็จะได้หันตนนี้กะกูก็นึกว่าสูงเกิ้งเด้งเป็นตำเตาะประกาศแห่งตนตัวเจ้านี้ชื่อนี้อยู่วัดนี้ก็กูก็เดี๋ยวว่าตุ้ยอึ้งปึ้งเป็นพร้อมแข้งแย่งมันจะได้หู้ได้หันศรัทธาเฮาทั้งหลายเมื่อขึ้นนั่งประจำอาสงฆ์แล้วบ่เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วบ่ก็จะได้นิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินมากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานก่อนว่าได้เกาะกลุ่มลุมลากันมาหลายปีดีดักที่ช่วยกันจัดการหล่อเตียนเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์เจือใดแล้วจะเอาไปตานที่ไหนที่เอามาตั้งไว้นี่มันเป็นเตียนสำเร็จรูปแล้วมีวัตถุประสงค์เจือใดจะเอาตานที่ไหนอย่างใดตุลุงดอยก็จะได้มาอู้มาจ่ามากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานคือมณฑลพิธีที่มาผสมจุ่มนุมกันนี่ได้ฟังก่อนว่าที่มามันเป็นจะใดและที่ไปมันเป็นจะใดแถมหลวงปู่จะได้อู้ฮือเฮาท่านทั้งหลายได้ฟังหลังจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้อู้ฮือเฮาท่านทั้งหลายได้ฟังตามสมควรแก่เวลาแล้วก็จะได้เชิญคุณพงศักดิ์เพชรคงแก้วนายอำเภอเวียงป่าเป้าได้มากล่าวความรู้สึกว่ามีความรู้สึกจะใดที่พระสงฆ์ขึ้นสีขาวรวมถึงพี่น้องศรัทธาผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยรวมตัวกันมาจัดที่วัดพระธาตุม่อนจอมพ่อนี่ท่านนายอำเภอมีความรู้สึกจะใดแล้วท่านนายอำเภอจะสนับสนุนในวิธีใดต่อไปภายหน้าเพิ่นจะมากล่าวความรู้สึกหลังจากนั้นจะได้เชิญท่านนายอำเภอเนี่ยจุดเทียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการบนบนที่โต๊ะหมู่บูชาที่ได้จัดเอาไว้ท่านทั้งหลายอยู่ทั้งบ้านทั้งจองจะหันได้ว่าการจัดสถานที่มันประเมินกันสักที่บางที่ใช้โต๊ะหมู่บูชาโต๊ะหมู่5โต๊ะหมู่7โต๊ะหมู่9แต่นี่บะหมี่บัดใจโต๊ะหมู่บูชายกฐานพระพุทธรูปขึ้นก็เอาต้นกล้วยเอากาบกล้วยมาแปลงเป็นแจกันมาแปลงเป็นกระถางธูปมาแปลงเป็นเชิงเตียนแล้วก็ใส่เตียนใส่อันอย่างเรียบร้อยประดับดอกประดับอย่างเรียบร้อยแต่ว่านี่ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณโยมพันนิตานามสกุลยังก็ว่าพรหมมินทร์คุณพันนิตาพรหมมินทร์พร้อมกับด้วยลูกสาวเพิ่นและพี่น้องบ้านหลายๆบ้านอำเภอเวียงป่าเป้านี่มาช่วยกันตกแต่งห้างตำราในด้านดอกไม้สดแล้วก็หลายท่านแปลงใบสีโอ้งามดีเอาปูจาพระบทนี่สองชุดแล้วเอาไปปูจาพระธาตุม่อนจอมพ่อแถม2 ชุดก็อนุโมทนาเนอะอันนี้ตกแต่งบ่เหมือนกันแล้วก็สังที่จะถวายทุกเจ้าวันนี้ได้เอาก๋วยเมืองเฮาฮ้องว่าก๋วยขี้ปุ่มมันจะได้หมู่ก๋วยขี้ปุ่มปนานห้าวมันเหมือนขี้ปุ่มเฮาปนานมุนมันเหมือนขี้ปุ่มคนเฮาเนาะสารแล้วก็เอาตองเข้าทุดังในเอาข้าวสารใส่ข้าวสารนี่ได้รับความเมตตาธรรมจากลูกศิษย์หลวงปู่ตุลุงดอย
เอาข้าวสารมาหอมโอ้ก็เลยว่าขอสัก3 ลิตรจะเอาใส่ในก๋วยสังแต่ว่านี่มันบ่ฮู้กำกันเปิ้นซ้ำเอาน้ำเอาขนมเซาะมาใส่เสียมันห่อบ่ได้กะเป็นโอโยองโยอาตมาภาพกะจัดแล้วกะแล้วว่าจะเอากะข้าวสารเข้าใส่อันอื่นมาใส่นะคือมันนักทวงหั่นแล้วก็แปลงจ่อสตางค์แปลงจ่อสตางค์อยู่ 1,500 บาทที่ท่านทั้งหลายรับเป็นเจ้าภาพนั่นน่ะเอาจ่อเอาอย่างมาปักเอาสวยมาแปลงสวยลูกยังใหม่มาแปลงจ่อลูกยังใหม่มาเอาปุ๋ยลูกยังใหม่มาเพื่อแบ่งเบาภารกิจของครูบาอาจารย์พระนักจัดรายการแล้วก็หลวงปู่ตู้ลุงดอยแบ่งเบาภารกิจแล้วก็ได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งไว้อย่างที่ท่านทั้งหลายหันในสื่ออันทันสมัยตั้งแต่เจ้ามาละตะกี้อู้ถึงว่านายอำเภอจุดเทียนจุดธูปหลังจากที่นายอำเภอจุดเทียนจุดธูปแล้วจะเชิญท่านผู้มีเกียรติแถม9 ท่านไผ่พ่องมัวจะมานี่ที่เป็นผู้มีเกียรติแถม9 ท่านจุดเทียนนวะมหามงคลโอ้ตะวานี่นั่งช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจช่วยกันแก้ไขปัญหาช่วยกันพัฒนาตรวจสอบช่วยกันรับผิดชอบสังคมถึงศาลาปนานมูลนี่ยะจะได้จะให้มันงามหันว่าพระบทมินี1 ผืนเลยเอาขึ้นห้อยก็ไม่เอาขึ้นห้อยก็ไม่แล้วก็โต๊ะมันต่ำปากันต่อขาโต๊ะ จนเขาว่าตู้เจ้าเชียงใหม่มาเชียงไฮ้ไม่ได้ก็มาต่อขาโต๊ะก็ตัดขาโต๊ะเลยเอาต่อขาโต๊ะขึ้นให้มันดีมันงามอย่าเอาเปียงปืนพระบทแล้วก็ปากันไปตัดไม้สังคำมา9 ต้นยาวต้นกลางต้นสั้นที่สุดคือมันได้9 ต้นแล้วบัดนี้เอาเตียนเข้าใส่ตั้นพระครูสังฆลักษณ์สุเมธสิทธิวรยาโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลแม่โป่งแม่ห้อยเงินอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้มีสมณะเมตตามาช่วยการช่วยงานสนองงานของคณะสงฆ์ขึ้นสีขาวก็ได้ช่วยพ่อช่วยกอยในด้านศาสนพิธีที่ตั้งหน้าเพเมื่อจุดเตียนนวะมหามงคลแล้วก็จะเชิญผู้มีเกียรติแถมท่านหนึ่งเกณฑ์ขันขอสมาทานเบญจศีลแถมคนหนึ่งจะเกณฑ์ขันแก้วทั้ง3ต่อพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการหลังจากนั้นปิดตามัคคนายกและหรือท่านใดท่านหนึ่งก็จะกล่าวนำกรรมปูจาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระปนานอาจารย์บุญธรรมนามสกุลยังก็สุวรรณดีจะได้กล่าวคำขอสมาทานเบญจศีลพร้อมกับพี่น้องที่มาร่วมกันในมณฑลพิธีนี้แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าประสงค์ชุดแรกก็จะฮื้อศีลเรียบร้อยแล้วก็จะปากันเริ่มเจริญบทพระพุทธคุณคืออิติปิโสจะได้เชิญท่านนายอำเภอได้เป็นประธานหล่อเตียนท่านทั้งหลายที่มาหล่อเตียนก็จะรอทัดกันไปจนถึงปุ๊บ11 โมงเขาจะพักกันเป็นยกนิมนต์ตุเจ้าขึ้นยกไหน9 ตนนี่ลง9 ตนนั่นขึ้น9 ตนนี่ลง9 ตนนั่นขึ้นเอาจนมีว่าจะได้กี่ตน11 โมงจะให้ปนานอาจารย์มานำกล่าวกรรมถวายภัตตาหารแล้วหลังจากกล่าวกรรมถวายภัตตาหารแล้วจะเชิญเจ้าภาพโต๊ะจีนโต๊ะละ 1,000 บาทปากันไปที่ศาลาหลังเหนือไปประเคนภัตตาหารเมื่อไปประเคนภัตตาหารเรียบร้อยพระสงฆ์สามเณรที่มาฉันภัตตาหารเพลนี่จะฮื้อปอนก่อนเฮาท่านทั้งหลายก็อยู่หั่นฮับปอนเสร็จแล้วจะประกาศฮื้อเปิดโรงทานดังนั้นเจ้าของโรงทานที่จะมาในวันเนี้ย1ห้ามเปิดก่อนการประกาศยกเว้นน้ำนี่มันจะกินตลอดในส่วนของฝ่ายศาสนาพิธีการนี่ก็เอาน้ำได้ใส่ในถังน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยละตั้งแต่ใต้วิหารเหนือวิหารมาเดี๋ยวนี้คนขายน้ำแข็งกำลังแบกน้ำแข็งมาใส่นี่ควรจุ่งพอยังมันฮ้อนเนี่ยที่ไหนได้เย็นแซ่บ
พนานมาจากบ้านใดมาจากห้องนอดตามอัธยาศัยเนาะตามอัธยาศัยก่อนเด้อจะไหวพระเจ้าว่าทำก็มาเพะพี่น้องห้องนอดพี่น้องเมืองพานตะกี้มาละพี่น้องตั้งอย่างก็เกียบ้านโป่งบ้านโป่งเทวีก็มาละศพโป่งก็มานี่2-3 คนละเมื่อเปิดโรงทานเรียบร้อยแล้วเฮากับปากันไปกินข้าวกินน้ำเพื่อเรียบร้อยกินข้าวกินน้ำเพื่อเรียบร้อยไปเข้าห้องน้ำห้องส้วมไปปูจาเอาแผ่นขี้ผึ้งให้เกิดตัวปึ้งมันยังก็ไปปูจาเอาแผ่นนั้นแผ่นไหนก็ตั้งกันไว้อยู่20 บาทตั้งกันไว้อยู่20 บาทเมื่อไปปูจาเอาแล้วก็เอามาใส่ในหม้อขางตั้งหน้าเพะใส่ในหม้อขางตั้งหน้าเพะเพิ่นจะต้มกันอยู่นี่ถ้าเวลาบ่ายโมงตรงนี่พระเจ้าพระสงฆ์จำนวน17 รูปอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นเป็นประธานพร้อมกับโดยพระเจ้าพระสงฆ์ตำบลเวียงนี่จำนวน17 รูปจะขึ้นนั่งประจำบนอาสงฆ์เมื่อพระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นนั่งเรียบร้อยแล้วปิตามัคคณายกก็จะได้กล่าวกรรมสุมาควตานโอกาสเวนตานหมอกฉบับพอสมควรบัดใจเอาเสียงโป่งแล้วบัดใจย่อ เอาฉบับพอสมควรบัดนี้ได้เวลาฉันพัฒหารเจ้าแล้วนะครับจังหันเจ้านิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์สามเณรจุโตนจุองค์ที่อยู่วัดดอยจอมพอแห่งนี้ก็ไปฉันพัฒหารเจ้าที่โรงครัวนะครับส่วนพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ระหว่างการเดินทางถ้ามาถึงวัดดอยจอมพอแล้วยังบ่ได้ฉันเตื้อก็ขอนิมนต์มีสมณะเมตตามาจิขี้ข้างผมกำว่าผมมาเจ้าบ่ได้ฉันเข้าเตื้อจะได้ดำเนินการบอกแม่ครัวเปิ้นว่าต้องเก่งใจนะครับบอกหลวงปู่ก็ได้บอกท่านรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อก็ได้พระเจ้าพระสงฆ์วัดเฮานี้จะบอกว่าบอกผู้ตนได้เนอะก็อยู่ไกลบ่ฮู้จักกันเลยหมู่วัดตู้เจ้าวัดนี้มีตนใดพ้องเพราะนั้นถ้าฮู้จักผมก็บอกผมนะครับบอกเมื่อท่านรองเจ้าคณะอำเภอบอกหลวงปู่ได้จะได้แจ้งให้แม่ครัวดาให้ท่านทั้งหลายเพราะมาไกลอยู่โหนไกลไปโหนยากมาบัดตันฉันตอนนี้ก็บอกกันเมื่อรุ่นได้นะครับหรือจะมีสมณะเมตตาแว่ร้านก๋วยเตี๋ยวแว่ร้านอาหารส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามอัธยาศัยแต่ถ้าว่าบัดสะดวกก็นิมนต์มาตั้งบนให้ได้นะครับเมื่อปอดจานสุมาควตานโอกาสเป็นตานเรียบร้อยก็จะฮื้อปอดจานหรือท่านใดท่านหนึ่งกล่าวนำกรรมถวายเตียนเมื่อกล่าวนำกรรมถวายเตียนแล้วจะเชิญผู้มีเกียรติจำนวน17 ท่านได้เข้าประเคนเตียนเขาจะเกณฑ์เตียนเหรอก่อนเนอะเกณฑ์เตียนเรียบร้อยแล้วก็จะเชิญเจ้าภาพสั่งละ1,500ที่ท่านทั้งหลายรับเป็นเจ้าภาพนะถ้ามาก็จะเชิญขึ้นประเคนถ้าบ่มาก็ขออนุญาตเชิญตัวแทนเนอะขออนุญาตท่านทั้งหลายก่อนว่าจะเชิญตัวแทนขึ้นประเคนแทนท่านทั้งหลายที่พอในสื่ออันทันสมัยถ้าเป็นผู้ที่เปิดพอสื่อได้ก็พอสื่อว่าไผ่เกณฑ์พวกเขาก็ยกมืออยู่บ้านสาธุเอาถ้าฟังตั้งรายการบ่สามารถจะพอตั้งสื่อได้ฟังจากสถานีวิทยุก็ยกมือไหว้ได้เมื่อเกณฑ์สั่ง10 17 18 19สั่งนี่มีไผ่พ่องมีพระเจ้าพระสงฆ์17พระเจ้าแห่มแล้วก็ปอจานที่ได้นำกินน้ำตาลเฮาตันทั้งหลายเกณฑ์เรียบร้อยแล้วบ่พระนักเผยแพร่ธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนพร้อมกับโดยพระสงฆ์ที่มีสมณะเมตตาหลายๆด้านจะมอบเงินจำนวน 15,000 บาทผ่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเอาไปเปาะไปหอมกันกับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายเพื่อช่วยสร้างกำแพงพุทธมณฑลจังหวัดเชียงราย
เพราะว่าได้ได้จากันแล้วว่าจะได้ช่วยในจังหวัดเชียงรายเมื่อมาจัดงานจังหวัดเชียงรายเขาก็จะนำปัจจัยส่วนหนึ่งจำนวน 15,000 บาทบริจาคผ่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งจริงๆแล้วหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็เป็นหนึ่งในพระนักจัดรายการตะคืนไผ่ได้ฟังพ่องหลวงพ่อได้ออกรายการอู้จาถึงการจัดงานวันนี้ผ่านหลวงพ่อไปจะไปสร้างร่วมกันสร้างกำแพงพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายหลังจากมอบเงินเรียบร้อยแล้วจะได้นิมนต์หลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าประธานสงฆ์ในวันนี้ได้กล่าวสัมโมทนียกถาคือถ้อยคำอันไพเราะอนุโมทนากับทุกภาคส่วนแล้วจะได้อาราธนาหลวงพ่อนำพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวงเนี่ยอนุโมทนาคือฮือปอนเป็นภาษาบาลีหลวงพ่อฮือปอนจบเรียบร้อยเขาก็จะปากันกล่าวกำแผ่เมตตาอิมังยังกินจิวันตาหลวงวันตาน้อยคือเรียบร้อยแล้วก็จะกล่าวคำลาพระกล่าวคำลาพระเนี่ยถ้ากล่าวเรียบร้อยละศรัทธาจะต้องเมื่อก่อนทุกเจ้า แล้วก็กล่าวคำลาพระเป็นธรรมเนียมของเชียงรายจะต้องกล่าวคำลาพระกล่าวคำลาพระเรียบร้อยแล้วบ่จะนิมนต์หลวงปู่ตู้ลุงดอยไปที่อาสนะตั้งศาลาตั้งใต้แม่นเนาะพนานเนาะตั้งใต้วิหารเนาะมันจะคนบ้านนี้หูใต้หูเหนือ ตั้งใต้มีทางใดก็มาออกว่าก็ไปนั่งบนอาสนะแล้วจะได้แจกส้มปล่อยกับฝ้ายใหม่มือฮือตั้นทั้งหลายเอาส้มปล่อยอย่างที่บอกตะคืนก็ได้เจ้าอู้ตะคืนเนาะตะคืนแต่ว่าไม่แรงก็อู้ละว่าส้มปล่อยเนี่ยฮือตั้นทั้งหลายเอาไปแจ่น้ำเอาน้ำใส่แก้วเอาส้มปล่อยที่ได้ไปเนี่ยแจ่แล้วเอาส่วนหนึ่งตบหัวตัวเก่าอธิษฐานขอโรคภัยไข้เจ็บหายไปจากกาญอินทรีย์ตนตัวตั้นทั้งหลายเป็นเจ็บเป็นไข้เป็นเมื่อยเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหัวมัวตาโรคเก้าความดันเบาหวานไขมันสปะที่เป็นโรคในกาญอินทรีย์ตนตัวตั้นทั้งหลายอันที่มันร้ายแรงก็คือมันเบาอันไหนที่มันเบาคือมันบางอันที่มันบางก็คือมันเป็นบะแลมแต้มแตะอันใดโรคใดเป็นบะแลมแต้มแตะก็คือหายไปจากกาญอินทรีย์ตั้นทั้งหลายหายไปแล้วก็เฮาตั้นทั้งหลายจะได้อยู่ดีสบายส่วนหนึ่งก็ยุดไว้เอาเฮือลูกเต้าเหล่าหลานคนในครอบครัวเอาตบหัวก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บถ้ายังเหลืออยู่เอาไปพระเอาไปผายเอาดอกเข้าจุ่มพระผายแม่งัวตัวควายเป็ดไก่หมูหมาโอ้คือมันอยู่ดีสบายแม่งัวตัวควายเนี่ยมันจะได้บ่เป็นห้าเป็นเกียนมันจะได้ออกลูกออกหลานอยู่ดีสบายบ่เหงาซกตกนี่นะแล้วเป็ดไก่นี่เอาไปพรมเล่าเป็ดเล่าไก่โรค5โรคสปะที่เกิดกับสัตว์เนี่ยมันจะบ่เกิดกับสัตว์เหล่านี้แล้วก็จะไข่ดีไข่ดกไข่วันแก่นเนี่ย5 วันก็5แก่นมันจะบรรเทาเบาบางรายจ่ายตั้นทั้งหลายไปดังนั้นก็เอาไปพระผายแม่งัวตัวควายเป็ดไก่หมูหมาแล้วอันอื่นหมูกับหมานี่เอาพระมันจะได้ทุกเจ้าหมานี่ก็เอาพระมันมันอยู่ดีสบายไถมาก็จะได้เฮาเป็นที่เปิ้งแกเฮาตั้นทั้งหลายได้แมงงูเข้าบ้านก็จักเข็บแมงป่องเข้าบ้านก็หมาจะได้เฮาพอหมาเฮาเขาก็จะได้ฮู้ว่าโอ้แมงนี่เข้าบ้านโลมาถึงเฮาแล้วหมูก็ไปพระไปผายมันจะได้เกิดลูกหลายๆนักอันใดเป็นตัวผู้เนื้อมันก็จะแน่นอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นมันใจได้สปะส้มปล่อยนี่เอาไปพระไปผายของก้าคัวขายโอ้อันนี้อย่ามาบ่ได้ขายถ้าเดียวเขาประกาศขายตี้เขาแค่ขายตี้นะจะเอาเงินไปคืดล่ำตำสร้างวัดวาอารามพ่องจะเอาเงินไปช่วยเหลือสังคมพ่องแล้วมันอย่ามาได้ขายถ้าเดียวนะเอาส้มปล่อยเนี่ยแจ่น้ำไปพระไปผายตี้ดินถ้ามันที่ดินอยู่ไก่มันอยู่แบบที่หนึ่งตู้เหยที่ดินอีแม่มีลำปางว่ามีกระโฉนดนี่เอาเนี่ยใดก็เอาโฉนดใส่ถุงยางก่อน
ถ้าแบบใส่ถุงยางนี่หู้เรื่องนี่เอาโฉนดใส่ถุงยางแล้วญาติได้แถมก็เอาอธิษฐานเอาวางไว้เอาน้ำส้มปล่อยเข้าพระนอกโฉนดที่ถุงยางหุ้มแล้วโฉนดเอาพระผายมันก็จะได้ขึ้นได้ขายตามกรรมที่เขาตั้งทั้งหลายสร้างมา ถ้ากรรมเขามันนักมันก็จะได้โวยน้อยหนึ่งเมื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วฝ้ายเราเนี่ยได้ตุฝ้ายนี่มันมีอยู่เส้นกับ2 เส้นปะนะ9 เส้นโอ้ได้9 คนก็เนอะถ้ามัดมือนะถ้ามัด2 เบื้องก็ได้4 คนกึ่ง ได้4 คนกึ่งถ้ามัดคนละเบื้องนี่ยังนักอยู่ตุได้ยินตุประกาศเนี่ยลูกอีแม่มันอยู่ต่างประเทศกว่าเนี่ยใดนี่ถ้ามันมาก็มัดคือมันนี่แม่เอากิ๊กไว้แต่นพระเจ้าจะไปไว้เนอะหิ้งพระเจ้านะหนูกลับไปเนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าห้อยฝาห้อยอย่างไว้ถ้ามันมาก็เอามัดมือมันอันนี้อีแม่ได้จากอีพ่อได้จากวัดดอยจอมพ่อที่ตุลุงดอยเพิ่นจังกล่าวคาถาอย่างก็พุทโธเสโถติโลกัสสมิงหมู่เนี้ยแล้วก็อะสังวิสุโลปุสะปุพะกำหล่อเตียนที่หลวงปู่ได้บอกถึงวันเนี่ยแล้วบัดเดี๋ยวนี้ลืมเขียนนะก็ได้เขียนไว้อะสังวิสุโลปุสะปุพะมาเขียนเฮือตันทั้งหลายแล้วก็แฮมส่วนหนึ่งตะกี้ถึงว่าไปฮับมอบจากหลวงปู่เขียนแล้วเนาะเขียนแล้วเอาแม็กยิงมายิงติดที่ข้างสื่อต้นเตียนนี่เลยสื่อต้นเตียนช่วยกันทำกรรมเพราะว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันต้องอาศัยหลายฝ่ายเริ่มจังพุ่นมาก็ได้พอรอตั้งพุ่นมารอจากขวามาซ้ายใส่ตั้งซ้ายพุ่นมาสังวิสุโลปุสะปุพะไผ่มาแล้วบัดได้กินข้าวเจิญหงครัวเด้อแต่ปนานนี่บัดเจิญแล้วปนานใส่ลูกบ้านมาแล้วนี่ เตรียมกับไฟก็เด้อปนานบ่มีกับไฟส่วนอื่นท่านพระครูสังฆลักษณ์เตรียมไว้ละแต่กับไฟบัดได้เตรียมเด้อก็อนุโมทนากับเจ้าภาพอาหารภัตตาหารเพลเนอร์จะอ่านไปตามรายชื่อที่โอนเนาะเพราะว่าบัดได้จดชื่อเสียงเรียงนามของเจ้าของสตางค์อย่างที่บอกไว้แต่คืนเนี้ยสตางค์เป็นของป้าแก้วแต่ชื่อที่โอนมานี่เป็นของป้าคำเพราะว่าป้าแก้วมาจ้างITเลยเอาสตางค์ไปให้ป้าคำโอนให้กูกำมั้งคำโอนให้กูกำมั้งแถมสักกำก็รอละรอขี้เพิ่งในเนาะประเดี๋ยวนี้ปนานมูลกำลังต้มขี้เพิ่งอยู่ต้มขี้เพิ่งท่านทั้งหลายที่มาก่อนเวลาก็ขอรอสักกำเนาะโอ้ปนานห้าวไทยโดนปั๊บเนอะประเดี๋ยวนะมาขวายนะมาขวายโดนปั๊บละจะอ่านรายชื่อของเจ้าภาพภัตตาหารเพลเนื้อตันทั้งหลายได้ฟังกันนะว่าก็มีนางรุ่งรัชนีสั่งคำฟัน 1,000 บาทอันนี้อาจจะเป็นของป่อบุญธรรมเพราะลูกสาวโอนมานี่แล้วก็แม่บุญศรีนามสกุลยะโหบหันที 1,000 บาทนายสาครกองแสง 1,000 บาทล้านเวียงป่าเป้าการยางก็ว่าการยางเวียงป่าเป้าการยางเวียงป่าเป้าเนาะจำนวน 1,000 บาทแล้วก็เปิ้นหอมยอดแถม 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทแม่ดวงดีโอนิน 1,000 บาทแม่ฟ้ามุ้ยสุนะ 1,000 บาทท่านตะวันขอแปลงสายเนี่ยหัวคนเท่าข้องแม่ดวงดีโอนินแม่ฟ้ามุ้ยสุนะ 1,000 บาทนายธนกรโพธิหงษา 1,000 บาทแม่คำดิบกันทวงศ์แม่นกันเนี่ยคำดิบคำบัดได้ซุกเดี๋ยวนี้แม่คำดิบกันทวงศ์ 1,000 บาทนางประทุมทิพย์ 1,000 บาทนางกิตติมาเทพโพธา 1,000 บาทนางนารีผู้ประเสริฐ 1,000 บาทแล้วก็นางวีนาวงอาสา 1,000 บาทนางเพ็ญประภาวงศรีวิชัย 1,000 บาทนางสุชาดาใจแก้ว 1,000 บาทท่านกำนันธัญพัฒน์แม่จันดีนางกันพิสาปาเขื่อนตะ 1,000 บาทแล้วก็นายชัยรัตน์นางเกษรพรหมคัดแก้วนายจตุรงค์โพธิการ 1,000 บาท
แล้วก็ป่อปีชาสิริบ้านห้วยหินลาดใน 1,000 บาทและแถมลายท่านที่โอนผ่านบัญชีตู้ลุงดอยแล้วก็หอมเป็นเงินสดตู้ลุงดอยแต่ประเด็นนี้ซ้อหาซองบับปะมันอยู่ในตู้ใดบอกงูมันหลายตู้เลยบ่ได้เอามาอ่านเนอะแต่ก็อนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพเนาะต่อไปเป็นรายนามเจ้าภาพไตรยทานที่จะถวายพระเจ้าพระสงฆ์19สังก็มีร้านเวียงป่าเป้าการยาง 1,000 บาทนางเพชรชราพรมใจ 1,500 บาทนายโสพลมาละแซม 1,500 บาทนางสมพรรัตนังบ้านป่าเมือดอำเภอสันทราย 1,500 บาทนางอมรวรรณเล้ากุลอันนี้ถ้าจำมาพิษก็อยู่ตั้งในเวียงว่า 1,500 บาทนางกุลละชาวรโขงจักร 1,500 บาทแล้วก็นางอรวรรณนามสกุลมหันทีในสลิปก็เป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทนางดวงใจสากเสาเงิน 1,500 บาทอันดับที่9นางสุกแก้วนางจันเพ็ญกันตะศักดิ์ 1,500 บาทอันดับ10แม่เกียงคำสุภามูล 1,500 บาทอันดับ11นายวิชัยนางสมพรโอวัตสถาพรอันนี้2สำรับ 3,000 บาทแล้วก็อันดับที่12นางพันนิตราพรหมมินบ้านสันปะตองตำบลอินตะขินอำเภอแม่แตงแถม 1,500 บาทแล้วก็คุณกนกพิษชัยนาบ้านอย่างก็ห้วยงูในอำเภอฝางแถม 10,000 บาทที่ให้หอมกันมาแล้วก็พระครูวัดวิสิตนวการนี่เนาะวัดป่าม่วงหลวงปู่พระครูวิสิตนวการไล่หอมมาแถม1,000 บาทแล้วก็ส่วนของวัดป่าม่วงแถม 1,000 บาทอันนี้หอมเป็นก่าอาหารก็อนุโมทนากับหลวงปู่พระครูวิสิตนวการห้องหลวงปู่บ่พอหน้ากันมาค่ะเอานมอยู่นะเอมากะหลวงพ่อก็แล้วหลวงพ่อพี่พระครูวิสิตนวการ 1,000 บาทวัดป่าม่วง 1,000 บาทแล้วก็แถมลายท่านเนิร์ที่บ่ได้นำมาอ่านในที่นี้เพราะว่าบัญชีมันจดไว้คนละที่ละต่างบางคนหอมฝากหอมกันมาก็มีบางโตนี่บางคนหอบฝากตุลุงยองมาแต่บัดถึงก็มีในส่วนที่เกี่ยวข้องก็แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเนาะประเด็นนี้บัดได้หันทั้งหลังเมากระพอกกล้องไทยจะปูจาขี้เพิ่งปูจาขี้เพิ่งตามนักกษัตริย์ตามตัวเปิ้งถ้าเอาบอกนักกษัตริย์คนเท่าบ่เข้าใจว่ายังเป็นนักกษัตริย์ตุถ้าบอกตัวเปิ้งคือคนหนุ่มบ่เข้าใจว่ายังเป็นตัวเปิ้งก็นักกษัตริย์กับตัวเปิ้งก็อันเดียวกันนะเอาละ3 4 5เอาไม้ก้านเป็นตัวหรอเปลี่ยนทานนะเจ้าหน้าที่ไผเกิดปีหยังก็ไปปูจาที่หั่นบัดเดี๋ยวนี้อาจจะมามีเจ้าหน้าที่หลายเตื้อเจ้าหน้าที่อยู่หั่นบ่หลายเตื้อก็ขอแจ้งท่านทั้งหลายโดยคำว่าเมื่อเจ้าหน้าที่อยู่บ่หลายเตื้อเนี่ยก็ขออนุเคราะห์ท่านทั้งหลายช่วยพ่อช่วยก้อยกันตุเจ้าส่วนหนึ่งก็ไปฉันจังหันเจ้าชมรมน้อยนานทหารเก่ายกเว้นขี้เหล้าหลวงพระมาละเอาน้อยนานทหารเก่าช่วยพ่อเถอะครับพูดจาตามกำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายแต่บัดตำแผ่นละซาวตามกำลังทรัพย์บัดตำแผ่นละซาวหลวงปู่ได้จ่าไว้แล้วว่าขอแผ่นละซาวเพื่อเอาเงินไปเกี้ยยังที่ว่าเกี้ยไปช่วยแปลงกำแพงพุทธมณฑลพ่องช่วยหั่นช่วยนี่พ่องเพราะว่าการจัดงานแต่ละครั้งนั้นจะใจทุนพอสมควรพี่ใครได้สลัดกวาดนี่ครับเนาะดอกไม้สดคนหนึ่งต่ำคนหนึ่งนี่ใครได้สลัดครับที่อะไรนะตักพูนถ้าบอกคือคนเท่าว่าที่กล้วยขยะไอ้เพื่อนมูจักเนาะอันยังเป็นที่กล้วยขยะยังบอกว่าที่ตักพูนน่าดีได้เจ้าตุมุนี่นะมันอู้กับคนละภาษา
แต่ว่าอันเดียวกันนะเขาบอกขอกับไฟมาเขากำไปหาละออนนุ่มมันต้องบอกไฟแช็กกับไฟมันหูจักมั้งไปบอกคนเท่าเอาไฟแช็กเมื่อเขามันหูจักมั้งเนี่ยมันลำบากอันเดียวกันนะคนอย่างเมื่อปูจาแล้วท่านทั้งหลายเอามาใส่ในหม้อขางให้เนอะตั้งหน้าเวทีไปนะขออนุญาตกล้องใดเป็นกล้องใดมัวลุกก็ปูจาแล้วเอามาใส่ในหม้อขางไว้เลยแม่อีป้อเมื่อจะปักต้นใดก็ได้เนอะก็จำเป็นต้องปักต้นหิมนะเอาปักต้นใดก็ได้ตั้งแต่ตั้งปลายเพื่อตั้งพูดเป็นตั้งเก้าเนาะวันตกเป็นตั้งเก้าตั้งวันออกเพื่อเป็นตั้งปลายตั้นเขาจะเอาปักต้นใดก็ได้ถ้าไผ่ได้ดอกไม้ทูบเทียนมาเอาใส่ในขันแก้วทั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลจะตั้งไว้ท้ายต้นดอกเพะตั้งวิหารเนี่ยเอาข้าวตอกดอกไม้ทูบเทียนมาเพะมาใส่เพะแล้วก็ถ้าว่าขี้ข้านเตียวปีกไปปีกมาตัวปวดแข้งนะไปปูจาขี้เพิ่งก่อนเอาขี้เพิ่งใส่ในกระเป๋าไว้แล้วก็จะเขียนชื่อเอามาเขียนทั้งเพะเขียนคนเดียวมันแน่นใจดีที่คนอื่นเขียนก็เดี๋ยวก็จะถามกันฮะชื่ออย่างก็แก้วบัดใจนะคนเขียนจะไปเขียนแก้วมาเอามาไปใส่เปิดเต็มตัวเปิดชื่อแก้วเมื่อปูจาแผ่นนั่นแล้วก็เอาสตางค์ปักตามต้นกล้วยต้นใดก็ได้ท่านจะปักทางบนก็ได้ปักทางลุ่มก็ได้แล้วเอาข้าวตอกดอกไม้มาใส่ขันแก้วทั้ง3สันศีลขันน้ำตาลแล้วก็มาถึงละเลี้ยวขวาไปทางศาลาว่าติดเก้าอี้เหลืองว่าจะเตียวห้อมปุ้นเพื่อเอาขี้เพิ่งมาใส่ตั้งหน้าเพ่ถ้าเตียวมาทางนี้มันจะส่วนกันเลี้ยวขวาเลยไปทางศาลาปุ้นแล้วอ้อมหน้าศาลามาทางเพ่เพราะว่าหม้อต้มขี้เพิ่งจะอยู่ทางเต้นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินแม่นกันน้ำเงินกะสีเขียวก็น้ำเงินเขาจังหวะไปเลยนะน้ำเงินสีน้ำเงินมาตั้งเต้นสีน้ำเงินเพื่อเราบอกก็เอาขี้ผึ้งมาใส่ในหม้อขางการใส่ขี้ผึ้งในหม้อขางนี่มันจะต้องมีเทคนิคถ้าเอาจุ่งใส่ทั้งกลางก็เดี๋ยวมันจะเสด็นใส่เสื้อขาวแล้วก็ซักยากเลยขี้ผึ้งนะกว่าจะนี่ก็ต้องเอาไปต้มก่อนเสด็นใส่เสื้อขาวเมื่อเอาขี้ผึ้งใส่เอาไปติดปากหม้อขางแล้วปล่อยให้มันไหลลงมาคนเดียวถ้ามันไหลลงแล้วมันก็จะดีละไหลลงไปมันก็จะไปไหนที่หม้อต้มประเดี๋ยวนี้กำลังเล่งแก๊ส180 องศาขี้เพิงไหนโวยแล้วก็แถมสักกรรมนี่ก็จะเริ่มมือตั้นทั้งหลายได้รอก่อนก็ว่าจะได้มุดแม่ขี้เพิงแม่ถ้าได้ขี้เพิงมาเอามาใส่หม้อขางนี่เนาะหม้อขางจะอยู่นี่เอาอันใดมีปุ่นอะกะขี้เพิงมีหน้าปุ่นขี้เพิงมีหน้าปุ่นไปถ้าเอาใส่ซ่าแล้วมันเป็นยังไงเอาใส่ซ่าแล้วกระเดเจ้าหน้าที่จะเอามาเจ้าหน้าที่จะเอามาบึ้ดถ้าได้เวลารอก็ไอ้แม่เขาก็เอาก๊อกยังไปก๊อกเลยมั้งก๊อกจอกกันยาวนะเอามาตักน้ำขี้เพิ่งในหม้อขางแล้วเอามาหยอดลงในเบ้าหล่อเตียนนี่9 เบ้าเนี่ยใดคือมันก๊อกเดียวคือได้9 เบ้าถ้าตักนักมันก็จะฟะเพราะคนตึงปล่อยนะเอาคนน้อยก็พอบัดถ้าตักนักแล้วห้ามปิกไปทางเก่ามาหน้าอย่างเดียวออกไปทางนี้แล้วก็เกี่ยวไปออกหน้าวิหารนู้นไปทางเหนือวิหารบ่ไหวก็ตุ้หัวเข้าบดีนะมาทางใต้วิหารได้แต่มันมีคนละห้อมกันจะไปเตียวส่วนกันดังนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องก็ช่วยกันพ่อช่วยกันก้อยไปเนาะประดานบุญธรรมแล้วหรือยังจะได้ให้จ่าแตนนิสกรรมอาตมาจะไปฉันพระทหารเพลท่านมหาสมชาติก็จะทำอย่างอื่นต่อแถมกระเดียวพอเจิญประดานมานั่งนั่งจ่านิสกรรมจะว่าอย่างก็ว่าไปแต่ห้ามเล่าขวนเจ้า ว่าอย่างก็ว่าไปเดียวในส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะได้ได้จ่ากันตั้งปุ้นประดานห้าวประดานอย่างหำเกี้ยประดานยังใส่เสื้อเหลืองประดานทวัดจ่าได้เนอะเครื่องลงบุญนะประชาสัมพันธ์เจิญจวนเปิ่นมาปูจาเอาแผ่นขี้เพิ่งตามกำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายปูจาแผ่นขี้เพิ่งแล้วเอาใส่ในซ่าไว้แล้วก็เอาสตางค์มาปักต้นกล้วยน่ะ15 ต้นจะปักต้นละตอนใดก็แล้วแต่มีใบเดียวในตู้เหลือแต่ว่าได้นะถ้าจะปักอันเดียวเอาปักต้นได้ก็ได้แล้วก็มาใส่ขันแก้วทั้ง3
ขันศีลขันน้ำตาลอย่างเรียบร้อยแล้วก็บ่ได้กินข้าวไปผ่านแม่ครัวถามกินเลยอุ้ยบ่ได้กินข้าวมาเตือนนะขอสักถ้วยเหรอนะถามกินเลยมันเป็นอย่างแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องส้วมก็มีตั้งผ่านแม่ครัวน้ำนี่จะอยู่ในถังน้ำแข็งเนอะถ้าบักกินน้ำเย็นมันจะมีน้ำธรรมดาเนี่ยตั้งไว้เป็นตี้ข้างโบสถ์ก็มีตี้หนึ่งตั้งอย่างก็เนี่ยถาดนี่ก็มีตี้หนึ่งผ่านแม่ครัวอยู่ปุ้นที่เขาเข้ามาตั้งหน้าเลยซ้ายมือมีผักนี้ลงทานมีผักนี้ส่วนการนั่งกินนั่นตามอัธยาศัยได้เหตุถ้วยเตียวสุดปอยก็ได้เผื่อสุดปอยแล้วเสี่ยงถ้วยพอดีเอาตามกำลังทรัพย์เพราะนานมาตั้งเพราะว่ามันถ่ายทอดออกสถานีตัวนิมนต์ท่านมหาสมชาติแกมปนานในกรรมแกมนะบักแกมเอาไม้ตัวนี้ปนานได้เปิดครับไวสาอย่างท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ครับที่ได้มาเกี่ยวกับการช่วยงานในการที่จะได้หล่อเตียนพรรษาในวันนี้ครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระหลายรูปหลายตนหลายองค์ที่ได้มาร่วมโดยช่วยกันในวันนี้ครับท่านพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาต่างก็ทยอยกันมาครับมาจะลุกตั้งจิตมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านมาร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้ก็จักเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวงนะครับที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ปากันมาเนาะบอกว่าผู้เฒ่าบอกว่าผู้แก่บอกว่าคนหนุ่มบอกว่าคนสาวครับได้มาร่วมงานกันในวันนี้เป็นอุปเพกตะปุญญาตาครับพ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมกันเขาอาจจะได้ทำคุณงามความดีไว้ในปางก่อนจึงได้มาพบปะกันในชาตินี้แถมหรือพ่อแม่พี่น้องอาจจะสร้างบุญต่อก่อบุญใหม่ตัวกันไปในครั้งนี้ครับก็ขอสาธุอนุโมทนาในยายแสงลาพัทรศรีเจริญก็ครับได้ร่วมโมทนาทานในโต๊ะจีน100 บาทก็ขอสาธุ1,000 บาทสาธุเพราะว่าผิดไปเนาะเอาศูนย์เปิดไปหายเหตุตัวนี่ครับ1,000 บาทครับก็ขอสาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับบางผู้บางท่านก็มาตั้งแต่ตะวันซืนแล้วนะครับบางผู้บางท่านก็กำลังได้รับข่าวเนาะการบุญการกุศลการหล่อเตียนหน้าที่วันนี้พศนี้หน้าที่วัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมอันเป็นวัดที่ท่องเที่ยวในเชิงสักการะในเชิงของวัฒนธรรมของหมู่เจ้าผู้เฒ่าทั้งหลายครับใครได้มาไหว้มาสาก็จักเป็นมังกละกับตนตัวและครอบครัวครับวันนี้เราจะได้ถวายเตียนพรรษากับแต่ละวัดแต่ละที่นะครับ17 วัดอีกครับโดยประมาณเนาะครับเนาะก็มีท่านพระคุณเจ้าหลายรูปหลายองค์หลายวัดที่จะได้มาเป็นตนปฏิฆาหกเป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญฮือกับหมู่เฮาทั้งหลายครับและวันนี้เฮาหล่อเตียนที่นี่มีวัตถุประสงค์ส่วนหนึ่งนะครับก็จักได้นำไปถวายณที่ปีนี้ไปภาคอีสานครับปีแล้วไปภาคใต้เนาะครับเนาะปีนี้ไปภาคอีสานก่อสร้างบุญต่อก่อบุญใหม่กันไปครับดังที่พ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายได้หันกันในวันนี้ก็ได้การบุญการกุศลได้ร่วมกันครับได้ทำกันมาเฮาได้ปะกันในคณะบัดเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเฮามีบุญแถมวันหนึ่งที่ได้มาปะกันครับแสงเทียนส่องในสิ่งที่มืดเนาะครับเพื่อสว่างแสงของปัญญาก็ทำให้เฮาได้มีความรู้ความเป็นผู้เป็นคนที่
สอดหู้เล็งหันในส่วนของการเป็นความคิดความอ่านครับการรอเตียนวันนี้อานิสงส์ที่ได้ก็คือเฮาได้เตียนเนาะเฮาได้เตียนครับอานิสงส์ของมันแต่ว่าเฮาได้บุญนะครับได้บุญในส่วนที่เป็นนามธรรมอันที่เป็นสิ่งที่สุขใจที่หมู่เฮาทั้งหลายจักได้รับครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะคิดว่าบุญนี่เนาะบาปมันมีที่ไหนก็บ่หันมากำเตื้อสร้างมาแต่เมินละบ่หันเป็นตัวเป็นตนอีนะครับก็พ่อแม่พี่น้องครับอุปมาอุปไมยเนาะก็เหมือนดังลมนะครับที่เฮาได้หันว่าปัดต้นไม้ปัดสิ่งปลูกสร้างคือได้ล้มละเนระนาดไปก็ภัยก็ว่าลมอีนะครับภัยหันตัวลมห้องภัยยับตัวลมได้พ่องก็เช่นเดียวกันครับอุปมาอุปไมยก็เหมือนดังบุญกุศลที่เฮาได้สร้างทำไว้มันเป็นนามธรรมมันอยู่ในใจมันบ่หันเป็นตัวเป็นตนเนาะครับก็จักได้สนองคือกับหมู่เฮาทั้งหลายประชาก็เวยครับในส่วนนี้อยู่ที่การเฮาสร้างโดยจิตเจตนาอันแรงกล้าก่อครับพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนาะเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนานั้นเป็นตัวกรรมครับพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าอยู่ที่เจตนาของเฮากระทำกรรมก็คือการกระทำวิบากก็คือการเสวยผลที่เฮาได้ทำไปครับเฮาทำดีก็ย่อมได้รับผลดีวิบากก็เป็นวิบากที่ดีที่จะนำเฮาไปสู่ยังที่ดีภพภูมิที่ดีเป็นที่ระลึกกึศเติงหาในวาระสุดท้ายของจิตนี่โลครับอันนี้หมู่เฮาทั้งหลายได้มาสร้างบุญต่อก่อบุญใหม่สร้างไว้เพื่อเป็นที่ระลึกกึศเติงหาในโอกาสวันข้างหน้าครับเงินทองนั่นอาจจะพาเฮาไปตึกโฮงยาครับลูกหลานนั่นกาก็จะพาเฮาไปตึกที่ป่าจ้าป่าเหี่ยวไผตึงไปส่งไปภาคหน้าอีนะครับมีแต่ตัวเก่าของเฮาก็เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเพื่อเป็นที่ติดตามตัวเฮาไปในภาวะชาติหน้าภพหน้าอีนะครับพระพุทธองค์ท่านก็จึงตรัสไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเนี่ยครับแล้วคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้อีนะครับก็เหมือนเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องรับตาลาโลกไปแล้วมีแต่บุญและบาปที่จะติดตามตัวเฮาไปบ่มีไผที่จะติดตามเฮาไปได้ลูกหลานก็ปาไปตึกป่าเหี่ยวอย่างที่ว่าจักแขนพุทธจักแข้งพุทธตึมไปก้มหน้ารับตาไปคนเดียวเตอะนี่นะครับอันนี้ก็อยู่ที่บุญและบาปที่เฮาจะได้ทำไปเนาะครับเนาะบุญยังโจเรหิทุหรังบุญอันโจรนำไปบ่ได้หมู่เฮาทั้งหลายสร้างบุญสร้างกุศลบ่มีไผที่จะมาปล้นเอาจากตัวของเฮาไปได้ครับอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเฮามโนผู้ผังมโนขมามโนเศรษฐามโนมะยาครับทำทุกอย่างมีใจเป็นหัวหน้าครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับใจเฮาสั่งทำมันถึงได้ใจเฮาสั่งบ่ทำมันถึงบ่ได้ครับก็อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เป็นวันดีสลีสุภมังกะละอันประเสริฐล่ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายวันเมงก็มดใสวันไตก็มดพอดเป็นวันยอดแห่งพญาวันครับในวันนี้ที่พ่อแม่พี่น้องทุกสารทิศจักได้มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันครับไปเพื่อที่จักได้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมตัวกันในโอกาสต่อไปครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาคนเดียวมายังปะปอนะครับเอาโรงทานนะครับตลาดบุญมาเผื่อแผ่คือกับพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานกันครับโลโกปถัมพิกาเมตตาสุภาวิตังครับ
พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าโลกนี้จะอยู่ได้ก็เพราะความเมตตาซึ่งกันและกันก็เพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้องได้นำตลาดบุญได้นำเข้าป่าอาหารมาเลี้ยงดูปู่เสือคือกับพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านได้มากินได้มาบริโภคกันบุญก็ได้ไส้ก็เต็มในวันนี้นะครับทราบว่ามีหลายที่หลายพี่น้องที่ได้เตรียมตัวเตรียมใจได้เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์มาให้กับหมู่เฮาทั้งหลายได้กินได้บริโภคกันครับก็ขอสาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ตั้งจิตตั้งใจบรรจงทำซึ่งอาหารมาถวายพระคุณเจ้ามาเลี้ยงดูปู่เสือกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจักบ่ได้หิวนะครับก็ขอให้พี่น้องได้มีธนทรัพย์สิ่งของมากล้นโอฬารนะครับเกิดในภาวะชาติใดก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขไปโดยธนทรัพย์สิ่งของมีอายุมั่นยืนยาวทำสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการแม้นจักหิก็ขอให้ได้ปันมาแม้นจักหาก็ขอให้ปันได้ก็ขอให้สมมโนมัยไฟอ้างกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ต่างวัดนะครับโดยท่านพระคุณเจ้าได้บรรจงทำในสิ่งที่เป็นขี้พึ่งนะครับเนาะขี้พึ่งเอาฮือกับพ่อแม่พี่น้องได้ปูจานะครับซื้อมันก็แปลงนะครับปูจามันถูกด้อยอีโลครับอาจจะมีตามที่ท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านได้นำบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องว่ามันจะมี12ตัวเปิ้งนะครับมีปีหนูปีชวดหนูฉลูวัวขานเสือปีเถาะกระต่ายมะลงงูใหญ่มะเสงงูเล็กเนาะมะเมียมะแม่แพะวอกลิงละกาไก่จอหมากุนหมูแต่เฮาไปหารท่านเป็นจ้างเนี่ยครับกำเมืองเฮาเป็นจ้างเนอะครับกำเมืองจะมาเถียงกันให้เหมาะเพิ่นว่ากุนจะได้ว่าเป็นจ้างเนี่ยครับกำเมืองเฮาปีจ้างพ่อแม่พี่น้องเกิดปีอันยังนะครับอยู่ในแผ่นขี้พึ่งหั่นนะครับปู่จาเอาได้เนอะครับแต่มีข้อแม่ว่าพ่อแม่พี่น้องครับท่านได้เอามาใส่กระทะนี่แล้วนะกระบวยเดียวนะครับคือกุ้มถึงเก้าต้นเก้าเล่มนี่นะครับบ่ฮือว่าบุ๋ม1ก๊อก1ต้น2ก๊อก2ต้นอีกบ่ใช่นะครับมันกุ้มนะครับถ้าบ่อันเฮาบ่แบ่งอย่างมันก็จะล้นผู้คนมาเมื่อลุ้นมันก็จะบ่ได้เทบ่ได้รออีกนะครับนำเรียนกับพ่อแม่พี่น้องเนอะครับสร้างบุญต่อก่อบุญใหม่กันไปเถอะครับเพราะว่าบุญกับป่ามีหน้าพอหน้าบาหันนะครับบางเตื้อเฮาได้ไปครับมันเทคนิคเนาะในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ครับครับสุมาเถอะครับถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องได้รอได้ตักเอาในที่กระทะหั่นไปรอก็ขอให้มันกุ้มนะครับ9เล่มต่อ1ก๊อกเนาะถ้ามาอันมันจะแบบทั่วถึงกันแถมนะครับก็ขอนำเรียนนำบอกคือกับพ่อแม่พี่น้องเนอะครับจะย้ำกันบ่อยๆเนาะจะภาวนาในส่วนของการที่เฮาได้หล่อเตียนว่าอสังวิสุโลปุสะพุสะพุพะเนี่ยครับอันนี้ในส่วนของการภาวนาเนาะวันนี้เฮามาฮื้อตาลเนาะครับตาลก็คือการฮื้อนะครับฮื้อสิ่งที่เป็นประโยชน์อันนี้ส่งมันได้ก็คือเตียนนะครับตาลนะไมบุญสำเร็จโดยการฮื้อตาลศีลละไมเฮาจักได้มารักษาศีล5เรียกว่าเบญจศีลนี่เนาะครับเนาะเฮามาตั้งจิตตั้งใจชำระจิตใจของเฮาให้ได้สะอาดการจากการตาลและก็จักได้ภ
ภาวนาไม่ภาวนาคือกับการฮื้อตานในด้านการทำฮื้อมีฮื้อเป็นขึ้นในจิตในใจฝึกจิตฝึกใจนี่นะครับจะอยู่ที่หมู่เฮาทั้งหลายความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องอยู่ที่ใจของเฮานะครับสุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทะเยนะครับความบริสุทธิ์บริสุทธิ์มีเฉพาะตัวเฮาครับเหมือนกันกับเฮากินข้าวครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮากินข้าวเฮาจะให้คนอื่นอิ่มแทนมันจึงเป็นไปบ่ได้ครับเฮาจะต้องอิ่มเป็นคนที่เฮากินหรือให้คนอื่นกินแล้วให้เฮาอิ่มแทนมันก็เป็นไปบ่ได้ครับเพราะฉะนั้นครับอยู่ที่ตนตัวของเฮานะครับการสร้างบุญสร้างกุศลก็อยู่ที่ตัวของเฮาครับก็บุญนำพาวาสนานำส่งเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหากว่าเฮาบ่ทำมันก็บ่ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ที่ตัวเฮาก็เช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮาทุกคนนี่กินเกลือกินพริกเนาะครับทุกคนรู้ว่าเกลือเค็มทุกคนรู้ว่าพริกเผ็ดแต่บ่สามารถที่จะอธิบายได้ว่ามันเค็มจะใดมันเผ็ดจะใดบ่มีใครที่จะสามารถอธิบายได้ครับก็อยู่ที่ตนตัวของเฮาครับดังที่บทที่เปิ้นว่าปัจจตังเวทิตโพวิโยหิตินะครับเนาะอันวินยูพึงรู้เฉพาะตนนะครับวินยูณที่นี่หมายถึงความหู้เนาะหู้เฉพาะตนเหมือนดังที่กระผมได้อุปไมยว่ากินพริกกินเกลือเผ็ดจะใดก็อยู่ที่ตนตัวของคนกินเหมือนเดียวกันการทำบุญทำกุศลก็อยู่ที่การทำแต่ละไผ่แต่ละคนต่ออันที่จะหู้ที่จะทำนะครับวันนี้หมู่เฮาทั้งหลายครับทุกสารทิศจักได้มาร่วมบุญด้วยกันก็ทยอยกันมาบ้านใกล้บ้านไก่ตั้งใต้ตั้งเหนือตั้งวันตกวันออกหอกใต้หนเหนือเนี่ยครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันจักได้เป็นมิตรแก้วสหายคำร่วมกันเดินทางด้วยสายบุญนะครับคนที่มันได้เป็นมิตรแก้วสหายคำในสายบุญมันถึงมะครับจักจินพุทธจักแข่งพุทธอย่างเปิ้นว่าครับจวนไปวัดเหมือนจวนไปตายจวนป่าจิ้นควายมีดฆ่าในหั่นอีโลครับมันจึงถามหาตั้งพุ่นเนาะบางคนก็ออกตัวว่าไปก่อนเถอะการฆ่ามีหลายเป็นวัดจามไอกวนใจตู้เจ้าก็ดีไปใจนาควายมาก็ดีไปใจให้ตาวันทกทำไต้ก็ดีไปไล่งัวไล่ควายอีโลครับอันนี้คือข้ออ้างเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ปลดเปลื้องจากภารกิจต่างบ้านเนาะที่มาที่นี่เหมือนกันกูคู่กูคนนะครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างยังตานะปารมีอันเป็นที่เจริญรอยตามพระเวสสันดรครับพระเวสสันดรนี่เปิ้นบำเพ็ญซึ่งตานะปารมีครับที่ได้เป็นชาติสุดท้ายของที่เกิดเป็นพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะเป็นพระสิทธัตถะกุมารที่จะได้มาสำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเวสสันดรนะครับตาลสปะเนาะตั้งแต่ว่าดับแรกนี่ก่อตาลจ้างเผือกแก้วงางอนเป็นจ้างคู่บารมีสามารถดลบันดาลให้ฝนตกบ้านเมืองได้จุ่มเย็นนะครับก็ผู้คนทั้งหลายบอกว่าโอ้ของดีอยู่ในบ้านเฮาแต่จะได้ว่าจะฮื้อตาลเปิ่นไปนะครับความนี่หู้ไปถึงยังเมืองกะลิงกะลาดเมืองกะลิงกะลาดนี่เป็นเมืองที่แห้งแล้งจึงส่งพราหมณ์8 คนมาขอเอาจ้างปัจจัยนาเคนเนี่ยครับไปยังเมืองกะลิงกะลาดนะเจ้าเมืองสีพีอันเป็นเมืองของเวสสันดรปากันพิษอกพิษใจครับไล่หำพระเวสสันดรออกจากบ้านจากเมืองไปออกจากบ้านจากเมืองไปแล้วก็ขี่ยวดยานพาหนะไปมีพามาขอไถเหมาะนะครับ
ขอราชรถพระเวสสันดรกอดตาลราชรถเพื่อไปแถมครับเนี่ยอย่างใดตาลเพื่อเปิ่นแล้วก็ต้องย่างกับเดินนะครับย่างกับเดินสี่กษัตริย์ออกเดินทางไปด้วยกันไปบำเพ็ญกุศลอยู่หน้าที่โดยนะครับอยู่ที่เขาคีรีบรรพตอย่างพวกนั้นนะครับอยู่ที่ในแพทย์ในป่าไม้หิมพานต์เนี่ยครับถามว่าคนอู้นี่ไปหันก็กำไปหันครับจากการรจนาหรือว่าในพระไตรปิฎกเนาะเพิ่นกล่าวว่าไว้ครับแม้กระทั่งไปอยู่หน้าที่เขาวงกฏนะครับก็มีพราหมณ์ได้ยินพราหมณ์นั่นมีนางมีเมียหนุ่มนะครับชื่ออามิตตานี่เป็นคนหนุ่มสาวงามนะครับมาได้ปู่พราหมณ์ได้บอกว่าใครได้คนใจฮือปู่พราหมณ์ไปขอลูกยังเวสสันดรที่อยู่เขาวงกฏพราหมณ์ก็ไปขอเนี่ยพราหมณ์ไปขอแล้วพระเวสสันดรก็ในเมื่อฮือตาลก็ตาลลูกตัวเก่าไปแถมครับตาลลูกแล้วข้างเมียนะครับผลสุดท้ายก็มีพราหมณ์จำแรงพระอินทร์จำแรงเป็นพราหมณ์มาขอเมียนะครับมาขอเมียของพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็บอกว่าเอ้าในเมื่อท่านขออย่างนี้ท่านกล้าขอเขาก็กล้าฮือตาลเมียไปแถมนะครับในเมื่อตาลเมียไปไอ้พ่องครับหมู่เฮาทั้งหลายตาลลูกตาลเมียก่อนนี่สมัยนี้ครับแต่มาถึงกันนั่นเนาะเฮาบัดตาลอย่างอันแต่เฮากับบำเพ็ญบุญเจริญรอยตามเวสสันดรนี่ครับพระเวสสันดรที่บัดได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นเพราะบัญญังนะครับเพราะหันปู่พราหมณ์บุกลูกต่อหน้าต่อตาลูกครับเปิ้นก็ถึงบอกเล่ามาถึงสมัยบัดเดียวนี้บอกว่าเนาะครับตีหมาบ่ท่าพอหน้าเจ้านะครับบุบลูกบ่พอหน้าพ่อแม่ก็จึงพระเวสสันดรตอนหันปู่พราหมณ์บุบลูกตัวเก่าอย่างอันก็นึกในใจว่าปู่พราหมณ์นี่มันมาบุบลูกเอาสองหน้าสองตาเป็นจะใดนี่กึดใจบุบมันเสียดีก้าปู่พราหมณ์นี่มีความโกรธเครียดกันขึ้นมาตะตรงนั้นนะครับพระเวสสันดรเกิดความมีโทสะเกิดขึ้นในใจก็จึงเป็นปมแห่งการบัดได้สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโลกครับอันนี้ก็นำเรียนเพียงย่อๆเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องว่าเฮามาห่วมกินห่วมตาลสร้างบารมีในบารมีฮือกับตนตัวและครอบครัวของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮามาวันนี้นะครับเฮาได้สร้างบุญต่อก่อบุญใหม่ได้ไว้สายังพระธาตุเก้าจอมหนึ่งในเก้าจอมนั่นก็คือวัดดอยจอมพ่อครับอันที่เป็นพระธาตุจอมพ่ออยู่ณที่วัดจอมพ่อที่นี่พ่อแม่พี่น้องได้ไว้สาสักการะบูชาหนึ่งอย่างแล้วเนาะครับอันที่สองเฮามาได้ทำบุญในส่วนของการรอเทียนนะครับรอเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างในชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างอันก่อเกิดซึ่งปัญญาของหมู่เฮาครับนัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาบ่มีนี่หรอครับพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้โลโกเปิ้นบอกว่าแสงสว่างแสงสว่างนี่เสมอด้วยปัญญาบ่มีก็แท้จริงนะครับเพราะว่าบ่มีปัญญาแล้วบ่อาจจะสามารถกึศอันอย่างได้นะครับปัญญาโลกัสมิปัจโชโตนะครับปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกนั่นครับพ่อแม่พี่น้องได้สร้างบุญต่อได้ก่อบุญใหม่กันในวันนี้มาถูกทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิครับหมู่เฮาเจ้าพูดทั้งหลายได้เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิมีความหันชอบมีความหันดีหันงามในการเจริญรอยตามแบบเป้าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผู้ที่ได้นำเทียนมาถวาย
ดังสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่หลังจากนั้นก็มีการอนุญาตให้กับพระสงฆ์หรืออนุญาตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ถวายเทียนเรื่องมันมีที่มาตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอันเป็นเชื่อเป็นใยเป็นสายคือมากับหมู่เฮาได้บำเพ็ญกันในวันนี้ หลังจากวันนี้เฮาต่อเทียนแล้วเนาะเฮายังถวายผ้าอาบน้ำฝนก่อนที่จะเข้าพรรษานะครับมันมีหีดมีหอยหลายอันอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องแต่วันนี้เฮาได้มาสร้างการซึ่งแสงสว่างในชีวิตแสงสว่างที่ในที่มืดนะครับก็คือการรอเทียนเฮาได้เทียนแล้วเอาไปจิไปเจาะไปส่องหน้าที่มืดนะครับก็เกิดให้เป็นแสงสว่างเฮาจักได้ปัญญาในส่วนของการบำเพ็ญบุญในครั้งนี้ครับอยู่ที่วิสัยของภัยของมันครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้มีคณะกรรมการเฮาได้บริการให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ปูจาเอาซึ่งแผ่นที่พึ่งนะครับเป็น12นักสัตว์หรือ12ตัวเปิ้งเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องอยู่หน้าที่ด้านหน้าพุ่นนะครับด้านหน้าที่มีประชาสัมพันธ์พุ่นก็มีปนานห้าวได้ประชาสัมพันธ์เพื่อกับพ่อแม่พี่น้องได้ทำความเข้าใจเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องเนอะครับงานเขาจะเริ่มเป็นพิธีการก็เวลาประมาณ9 โมงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโดยท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้านะครับจะได้มาเป็นประธานรอเป็นคนแรกหลังจากนั้นก็พ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาเจ้าประชาทั้งหลายได้ทยอยร่วมกันนะครับเพื่อเข้าภาคเดียวนะครับเข้าภาคตั้งใต้เข้าภาคขวามือของกระผมที่อูนี่นะครับแล้วเดินไปทางเหนือเนาะบ่เฮือซับสนกันเฮาจะเข้าได้2 ทางครับด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตกของเบ้าหล่อเตียนนี้ครับก็เชิญชวนบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องพอเป็นสังเขปนะครับก๋วยเตียนที่เขาได้นำมาบรรจุไว้นะที่บนเต้นบนฐานที่เขาได้เอาไปวางไว้หั่นโดยมีก๋วยนะครับและเตียนอันนี้เขาจะได้ถวายกับพระวัดแต่ละวัดนะครับที่เขาได้กราบนิมนต์มาครับแต่เทียนที่เขารอนี่ปุ่นเนอะครับอันนี้สงไปไกลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจะไปพุ่นภาคอีสานนี่ถึงตัวเขาบ่ได้ไปบุญที่เขาสร้างบุญที่เขาก่อก็จะได้ไปถึงเพิ่นพุ่นนะครับโอ้อันนี้ถึงมาได้ไปกับตัวก็มีสิ่งของที่ไปฮื้อตานอนุโมทนาร่วมกันในที่ท่านพระคุณเจ้าและพ่อแม่พี่น้องแห่งหลายผู้หลายท่านจักได้ไปร่วมกันหน้าที่ภาคอีสานนะครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องได้นำขี้ผึ้งมาก็เอามาใส่หน้าที่กระทะหรือว่าหม้อขางเนาะมีครั้งหนึ่งเนาะครับพูดถึงเรื่องคนไทยอยู่กับพี่น้องแห่งชาติพันธุ์หนึ่งนะครับเพื่อนคนไทยเพื่อนถามว่าไปเอากระทะมานะครับเนาะกระทะรู้จักไหมรู้จักค่ะนี่ไปเสาะพอกับไปอยู่หิมหม้อขางไปอยู่หิมกระทะฮะเนาะว่ามีไหนมันยังบ่เอามาเท่าบาเดียวนะครับผลสุดท้ายเจ้าของคนที่สั่งไปนั่นแหละคนไทยนั่นเนาะก่อนที่นั่นไงทำไมไม่เอามาหม้อขางบอกว่าหม้อขางนี่ครับคนไทยว่ากระทะเนาะเขาว่าหม้อขางนะครับอันนี้อู้กันแบบคนเมืองนะครับอันนี้ก็จักได้เป็นที่ล้อมรอนะครับล้อมรอขี้ผึ้งเพื่อที่จักได้เอามาหล่อเบ้าแห่งหล่อเทียนวันนี้หันพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตั้งแต่คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงวัยตั้งหลายนะครับ
ก็จะได้มาร่วมกันในวันนี้ครับคนเฮาเปิ้นบอกอายุไว้เป็นสี่ขั้นโดยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขั้นที่หนึ่งเปิ้นบอกว่ามีอายุคนเนาะครับคนนี่เปิ้นบอกว่ากลไปกลมานี่มันยุ่งนี่นะครับยุ่งยังพอคอคนบ่เอามาผสมเอาคอควายมาผสมในเมื่อพ่อแม่พี่น้องลองคิดพอแล้วครับว่าควายเนาะเฮาเอามาใส่นามันกวนข้าวมันจะยุ่งหมอกใดครับก็เหมือนเดียวกันกลไปกลมาเนี่ยมันยุ่งนะครับบอกคือไปทางนั้นมันไปบอกคือทำมันนี่มันบ่ทำบอกว่าจะไปเนี่ยอันนั้นเนอะมันก็ไปเนี่ยนี่นะครับอันนี้คนคือยุ่งอายุช่วงของคนพออายุควายเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพ่อแม่พี่น้องลองสังเกตพอแล้วครับว่าควายถ้ามันเฮาปล่อยมันกินหญ้าอีนะครับมันต้องกินวันค่ำเนาะครับเฮาบ่มัดมันเมื่อคืนมันก็กินอยู่เปรียบเสมือนว่าอายุของคนเฮาเนี่ยที่ขึ้นมาถึงอายุควายนี่มันตัณหาลูกครับอันนั้นก็จะทำอันนั้นก็ของข้าอันนี้ก็ของข้าอย่างครับพออายุหมาสุมาเถอะครับพออายุหมาเข้ามาเนาะอายุหมาเข้ามาพ่อแม่พี่น้องลองสังเกตพอเถอะครับหมานี่ถ้ามันเท่ามานะครับมันตึ้มไปไหนมันจะเฝ้าบ้านโลกครับไผไปไผมาก็ค้างใส่เหียก็เหมือนกับคนเท่าเฮาที่อายุหมาเข้าอีเนาะเปิ้นจวนไปไหนก็ตึ้มไปเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงสิ่งของอันนี้อายุหมาเข้ามาครับพออายุวอกแล้วครับขั้นสุดท้ายอายุวอกนี่โอ้ได้กินแล้วก็ว่าบ่ได้กินอีนะแมงอีวอกนี่มันตึงอยู่มันอยู่เตียงของมันหรอกครับอันไผ่ไปว่าสลิดอย่างแมงอีวอกนะครับเนาะพอคนเฮาอายุวอกเข้ามาลูกหลานที่อยู่ตัวเนี้ยทำตำสู่หาว่าบ่ได้กินเขาตึ้มเอาอย่างมาฮือครับเหมือนเดียวกันหรอกครับแต่ว่ามาน้อยมาอีแม่กินจีนวันค่ำอีโลครับเพราะฉะนั้นครับอายุวอกเข้ามามันซับปะลีนี่ไม่ได้ว่าไผ่เนอะครับปุ่นเมืองนอกปุ่นนะครับเมืองไทยเฮาบ่มีครับอย่างอีเนาะ ครับนำเรียนกับพ่อแม่พี่น้องได้บอกกล่าวกันไปอายุของคนเฮาเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าตะกอนนี่10 ปีอาบน้ำบ่หนาว20 ปีแอวสาวบ่ใกล้30 ปีบ่นายสงสาร40 ปีเนี่ยการเหมือนฟ้าผ่า50 ปีสาวน้อยดาบ่เจ็บใจ60 ปีไอเหมือนฟาดโคก70 ปีบ่โหกเต็มตัว80 ปีไข้หัวเหมือนให้นะครับ90 ปีไข้ก็ตายบ่ไข้ก็ตายนี่ครับถามว่าโหคนนั้นอายุ90แล้วเพิ่นย่ำตายเตื้ออันนั้นอยู่ตามเวรตามกรรมมิโลครับแต่บัดเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่า10 ปีกินข้าวนมเปลือง20 ปีขี่รถเครื่องบักก้าย30 ปีบ่นายสุรา40 ปีชอบเข้าบาร์เข้าเทค50 ปีชอบเอ็นดูเด็กผมเปีย60 ปีไข้ห้องเมียเป็นแม่70 ปีบ่ไข้แว่วัดวา80 ปีทิฐิหนากว่าเก่า90 ปีเท่าสารพัดพิษ100 ปีถ้าบ่เสี่ยงชีวิตลูกหลานแจ้งด่าครับอันนี้เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพราะฉะนั้นหมู่เฮาทั้งหลายผู้สูงวัยเนาะมีปากก็กินมีดินก็เทียวไปเนาะเฮาปากนักลูกหลานก็จะว่าเป็นคนแซมอยู่ที่ไหนป้อมได้แซมด่าครับอันนี้ก็พึงสำเนียกไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับครับทดสอบ2 3 4ทดสอบศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนอะเท่าแก่อีปอยอีแม่ทยอยกันมาแล้วเนาะตั้งเดี๋ยวถ้าเข้ามาเนาะตั้งหน้าตรงนี้ก็เหมาะดีเหมือนกันนะแต่ก็เดี๋ยวแขกผู้รักผู้ใหญ่จะมาเขาจะได้ถอยเนาะเพราะฉะนั้นประมาณตรงกลางท่านเนอะตรงแถวกลางท่านเดี๋ยวถ้าอีแม่จะนั่งยาวก็ขออนุญาตเป็นแถวกลาง
ตรงนี้เว้นไว้น้อยกระเดียวถ้าเปิ่นประมาณนักมีคนถามหาว่าตนใดก็พอขึ้นสีขาว ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมบางคนฟังรายการเพิ่นมาเป็น10 ปีบอกฮู้จักกำเตื้อพอดีช่วงเจ้านี้ท่านอาจารย์ก็ยังบอกมีคนมานักเตือนเนอะอาจารย์นั่งอยู่บนศาลาฮะอีแม่ขึ้นไปตั้งบันไดหันถอดรองเท้าไปหาอาจารย์เพิ่นได้เนอะท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนั่งตั้งหลังอันโต๊ะสีดำเนี่ยอีแม่ใครหันเพิ่นตนได้แต่ว่าเนาะตอนเจ้าก็เดี๋ยวคนมานักก็จะบอกปะกันใครจะร่วมบุญเนอะถวายกาน้ำกับไฟกาอินเทอร์เน็ตเรียนเชิญขึ้นไปหาท่านอาจารย์ไปหาเพิ่นเอาอย่างวางไว้ที่เก้าอี้เหียเดี๋ยวเขาจะมาลู่ เนาะสาธุนี่อีแม่ล่ะอ๋อเจ้าแล้วก็เนาะท่านอาจารย์เพิ่นอยู่ตั้งบนเนอะขึ้นไปไปกราบไปหาเพิ่นได้อีแม่เดี๋ยวถ้าคนมานักมาหลายก็จะบ่ได้หันหน้าหลายคนถามว่าเปิ้นอายุเท่าใดเปิ้นเท่าแล้วกาอีน่ะขี้ข้านบอกพอเอาคนเดียวเนอะไปพอเนาะเปิ้นยังบ่อายุนักกับนักตอนเปิ้นจัดรายการตอนเจ้านึกว่า80ไปอ่ะไปพอหน้าแม่นกับแม่นถามเปิ้นคนเดียวเนอะถ้าบ่แน่ใจลองเฮ้อเปิ้นว่าลูกเจ้ากินพักตั้งป่ายอีกอะ รับลูกควายกินพักตั้งเก้านะลองเฮ้อเปิ้นว่าแม่นกับแม่นเนอะสำหรับศรัทธาพี่น้องนะที่เข้ามาในบริเวณงานนี้แล้วเนาะยังบ่ได้ปูจาแผ่นเตียนเนอะก็ปูจาเอาแผ่นเตียนที่ตั้งเจ้าหน้าที่เปิ้นดูแลอยู่ตรงนั้นเนาะปูจาเอาแผ่นเตียนที่หั่นแล้วก็เดินเข้ามาตั้งในเพ่เนอะบางคนถามหากระทะบ่มีหม้อขาง ปนานว่ากระทะมีกับหม้อขางนะปหลวงนานเปิ้นอูเล่นอูหัวเนาะกระทะอยู่ตั้งนาเพ่เนอะโอ้มาแล้วปีไอเก้าตุลงฉันแล้วยังเพราะว่าถึงเว้นตุลงตั้งแต่ชั่วโมงขึ้นมาแล้วนะตุลงกับนิมนต์เนอะศรัทธาญาติโยมตุลงยองก็มาแล้วเนอะเหลียวไปตั้งหลังตั้งขึ้นบันไดจะขึ้นวิหารเพื่อนนะตุลงมาแล้วเนาะท่านพระครูอภิวัตอยู่เพศเนื้อตุลงเนอะอยู่ที่อันศาลาเพศท่านตุลงเสาะหาท่านอาจารย์กลับนิมนต์ตุลงเลยศรัทธามาล้อทานิแต่เจ้าละเปิ่นใครได้ยินเสียงตุลงว่ามาถึงแล้วยังนี่นะอาตมาภาพเขานี่ก็ตั้งแต่ตะวามาตั้งแต่ตอนเจ้ามาละศรัทธาตุลงยองก็มาแล้วเนอะพี่น้องหมู่เฮาตั้งหลายท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ก่อนเนี้ยตัวสูงเนี่ยเนอะครูบาอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์อันนี้ก็เตดกำเมืองในคลื่นสีขาวตุลงยองก็มาแล้วตุลงเตียนตังเพเนอะเตียนตังเพครับตุลงจะรอก็ครับผมเอาวางนี้ก่อนก็ได้ตุลงตั้งหลังให้เขาจัดครับตุลงมาถึงแล้วเนาะถ้าครูบาอาจารย์ก็ทยอยมากันหลายท่านหลายรูปหลายองค์แล้วศรัทธาพี่น้องตังเมืองฝางพี่น้องตังเมืองพานเนาะพี่น้องที่นั่งตังไหนนี่ตังใดพ่อเมืองพานมีก่อนนี่พี่น้องเมืองพานมีก่อนฮะตังใดโอ้ตังปุ่นกับเพ่ว่ะโอ้เมืองพาน เพ่ดูเมืองพานพี่น้องเมืองพานนี่นักเลงโตเนอะเฮ้ยตุลงนิมนต์ครับไผ่ต้องการปะท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยต้องการปะตุลุงยองมาแล้วเนอะตอนนี้ท่านอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่บนศาลาหลังใต้เนอะศรัทธาอย่างเมืองพานกำลังเข้าสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์ที่ศาลาหลังใต้อนุโมทนารายชื่อต่อจากแต่เจ้าเนอะเจ้าภาพภัตตาหารเพนก็มียายแสงล่าพัทละศรีเจริญ1,000 บาทนางสาวกฤษณาจิยะพงศ์1,000 บาทนางสุนีวงศา1,000 บาทสมบูรณ์สุพัฒน์วงศา1,000 บาทก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพภัตตาหารเพนโต๊ะจีนโต๊ะละ
1,000 บาทที่ท่านทั้งหลายเป็นเจ้าภาพกันมาในส่วนอื่นๆที่ท่านทั้งหลายเป็นเจ้าภาพร่วมกันแถมก็มีไตรทานที่จะถวายพระสงฆ์พิธีเป็นโกยสังแล้วก็มีจ่อมีสวยมีปัจจัยปักอย่างที่ท่านทั้งหลายพอหันมาเดี๋ยวนี้ต่อจากตาเจ้าก็มีผอเล็กแม่ครูทองใบขุนแหลม 1,500 บาทนางศรีวันดีพรหมเทศนางสาวพินิจสุณะนางสาวปาละชยา 1,500 บาทนางบุญทิลาโยธาจากจังหวัดลำปาง 1,500 บาทแม่ปวรีอินสุวรรณจากจังหวัดลำปาง 1,500 บาทแม่จงดีเชื้อกันทาจากอำเภอฝาง 1,500 บาทก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนอะตุลุงยองนิมนต์ฉันภัตตาหารก่อนนะครับฉันจังหันเจ้าแล้วก่อนนิมนต์มาอู้มาจานะครับส่วนศรัทธาเฮาที่มาปูจาขี้เพิ่งเป็นแผ่นที่ตั้งหน้าพุ่นนะตอนนี้ถ้าปูจาแล้วก็เพื่อเอามาใส่ในซาที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ปูจาเอาตัวเปิ้งไปเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยก็เอามาใส่ในภาชนะในซาในขันในก๊อกในแขงที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมไว้เมื่อเขียนชื่อเสียงเรียงนามใส่หั่นแล้วบ่ท่านทั้งหลายก็เสาะหาที่นั่งที่เจ้าเนาะส่วนจะบริจาคปัจจัยจำนวน17 วัดเขาก็ได้ตั้งต้นเอาไว้นอกพุ่นเพื่อท่านทั้งหลายปักตามอัธยาศัยปักนักปักน้อยปักกูต้นก็ได้ถ้าว่าต้นทุนเรามีนักต้นทุนมีมันนักจะปักต้นเดียวพอเถอะจะเอาต้นใดก็ได้เอาต้นใดก็ได้ตอนนี้หลายท่านก็เอาเตียนมาละแต่ว่าบักใครอยู่ใกล้หม้อขางเนี่ยกลัวเสื้อกับสิ้นขาวไปตาดหม้อขางนะดำคือลืมปอเป็นเตียนเห็นต่างหากนะจะยุ่งนะอยู่ไก่หาน้อยก็ได้ท่านทั้งหลายที่ได้ข้าวตอกดอกไม้ทูบเทียนมาก็เอาไปใส่ขันแก้วทั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลทั้งหน้าปลำพุ่นเลยเนาะเพราะว่าจัดเตรียมแก้วทั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลไว้พุ่นละตุลุงบุญก็ได้ตุลุงอ่อยก็ได้ผมแค่ได้โต๊ะแหมสักตัวเพราะว่าถ้าเพิ่นเอาแผ่นขี้เพิงมานักลำไปเนี่ยมันจะต้มบัดตันเมื่อมันต้มบัดตันจะต้องเอาพักไว้แต่ทีนี้มันมีที่พักเถอะก็จะต้องจัดเตรียมโต๊ะไว้ส่วนพี่น้องเฮาท่านทั้งหลายที่เดินทางมาถึงงานละใครได้รูปไว้เป็นที่ระลึกก็มาถ่ายตั้งหน้าพี่ได้เนอะมาถ่ายตั้งหน้าพี่มันหยี่เขี้ยวเบี้ยวปาก หยี่เขี้ยวเบี้ยวปากว่ะอุ้ยว่าอันเลยหยี่เขี้ยวเบี้ยวปากอยู่ตั้งหน้าว่าเป็นว่าเปิ้นถ่ายรูปตั้งหน้าพี่หน้าพระโบสถ์ก็ได้หน้าสถานที่พิธีก็ได้แต่ถ้าหน้าหม้อขางเนี่ยใครใกล้แต่ก็กลัวว่ามันจะเปื้อนดังนั้นท่านทั้งหลายที่ได้เตียนได้อย่างมากก็ดีที่เพิ่งก็ดีเอามาเปาะกันให้เนอะส่วนท่านที่ได้สวยมาในขณะเนี้ยเอาไปมัดติดต้นกล้วยที่ท่านทั้งหลายเอาสตางค์ปักพุ่นนะเพราะสวยถวายพระสงฆ์พิธีนี่มีละแต่สวยที่จะปักต้นบนบะหมี่เตื้อมันมีเตื้อขอช่วยพ่อช่วยกอยพระสงฆ์องค์เนนวัดเฮานี่แล้วก็เนนที่เดินทางมาจากวัดเวียงมนมาจากวัดหนองยาวมาจากวัดปะงิ้วก็เจิญนิมนต์เจิญเนนว่ะนี่นิมนต์เนนช่วยพ่อช่วยกอยเนอะอันใดที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันส่วนโฮงทานบอกเจ้าหน้าที่อปพลและหรือตุเจ้าที่อยู่ก้นตูโบสถ์บอกคือเปิ้นว่าอีแม่อีพ่ออีพี่อุ้ยเอาโฮงทานมาขอคนมาช่วยยกกำนี่นะเขาก็จะจัดคนมาช่วยยกส่วนเอาลงตะไดนั่นมันก็ตั้งแต่เต็นท์หน้าเหนือเพศเป็นต้นไปมีเต็นท์ตั้งเพศเป็นต้นไปท่านทั้งหลายที่เอาขี้เพิ่งมามันอาจจะใส่หม้อขางมาได้พ่องก็มีเนาะเอาปนานมูลเอาไว้ตั้งข้างหั่นเอาปนานมูลไว้ตั้งข้างก็ได้เนาะถ้าใส่แล้วจะไปเอาจ้งใส่เนอะเอาปล่อยตั้งปากหม้อขางมันไหลลงมาคนเดียวมันแล้วอยู่ภาคเดียวกันอยู่คนละภาคนี่มันจะเสด็จใส่อยู่ภาคเดียวกัน
แต่ทั้งหลายที่ถามหาห้องน้ำห้องส้วมมีตั้งนอกพุ่นตั้งในเพิ่มมีสักห้องมันจะมีของทุเจ้าบนอาคารนี่2 ห้องแต่นะบนอาคารหลังใต้นี่ใครต้องการพระท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงยงรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อประเดี๋ยวนี้ตุลุงได้นั่งนัก นั่งนักอยู่ศาลาหลังใต้นี่ใครต้องการพระเพิ่นส่วนตุลุงมหาสมชาติก็กำลังเดินเรื่องอื่นๆอยู่แล้วก็ตุลุงยองกำลังไปฉันพระทหารเจ้ารอสักกำก่อนเนาะเพิ่นจะมาอู้มาจ่าต่ออาตมาภาพเขานี่หวดตั้งแต่เมื่อแจ้งแจ้งมาละ อู้จ่ากันก็อนุโมทนากับหลายท่านก็นำเรียนครูบาอาจารย์และแจ้งพี่น้องศรัทธาทั้งหลายก่อนว่า9 โมงโดยประมาณเนี่ยพระสงฆ์ที่มาถึงแล้วจะนิมนต์พระสงฆ์ยกละ9 ตนพระสงฆ์9 ตนขึ้นนั่งบนเวทีนั่งบนอาสนะเรียบร้อยจะได้นิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานวันนี้ก่อนเพราะว่าเป็นงานมันหยังจัดเพื่อมันหยังจัดแล้วได้ประโยชน์มันหยังจัดแล้วจะเนี้ยเจื้อใดแถมหลวงปู่จะได้บอกคือเขาท่านทั้งหลายก่อนเมื่อหลวงปู่บอกแล้วจะได้เชิญท่านพงศักดิ์เพชรคงแก้วนายอำเภอเวียงป่าเป้าได้มากล่าวความรู้สึกว่ามีความรู้สึกจะได้หันทุกเจ้าก็นักศรัทธาก็หลายเนี่ยเพิ่นมาหล่อเตียนกับนายอำเภอของนายอำเภอเนี่ยนายอำเภอมีความรู้สึกเยอะใดพร้อมเพิ่นก็จะอู้หลังจากนายอำเภออู้แล้วแม่อาศัยพุ่นหม้อขางพุ่นแม่อีป้อทั้งหลายถ้าเดินทางมาถึงแล้วถ้าโปนต้นเงินนะต้นกล้วยเนี่ยถ้าโปนต้นกล้วยมาแล้วเลี้ยวขวาจะไปมาซื่อมันจะสวนกันเลี้ยวขวามาทางหน้าศาลาหลังใต้นี่เลาะมาหาเต้นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนี่ที่หั่นจะเป็นหม้อขางเขาก็เอาแผ่นขี้ผึ้งมาใส่หม้อขางหั่นแล้วก็แถมซักบึดถ้าเปิ่นนายอำเภอประกอบพิธีแล้วก็จะได้เริ่มรอละท่านทั้งหลายก็ลุกมารอด้วยกันเมื่อนายอำเภอกล่าวความรู้สึกแล้วจะได้เชิญเปิ่นจุดเทียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการและจะได้เชิญท่านผู้มีเกียรติแถม9 ท่านจุดเตียนนวะมหามงคลหลังจากนั้นก็จะเจิญแถม1 ท่านเกณฑ์ขันศีลเจิญแถม1 ท่านเกณฑ์ขันแก้วทั้ง3เจิญแถม1 ท่านเกณฑ์ขันที่จะเอาเป็นขันประจานจะขอประจานน้ำกินน้ำตาลแล้วจะได้ร่วมกันไหว้พระกล่าวกรรมบูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระแล้วก็อาราธนาศีลอาราธนาศีลเรียบร้อยแล้วก็จะได้ฟังพระเจ้าประสงค์สวดอิติปิโสสรรเสริญพระพุทธคุณอิติปิโสแล้วก็เชิญท่านนายอำเภอเป็นประธานรอเมื่อนายอำเภอลุกไปรอแล้วศรัทธาท่านทั้งหลายก็โตยไปกำนั้นก็ปุ้นจนถึง11 โมงว่าตุเจ้าจะเปลี่ยนกันขึ้นกำ9 ตนท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมจะเป็นคนนิมนต์ตุเจ้าชื่อมันหยังมีสมณศักดิ์หยังอยู่วัดไหนใจนามในการออกสถานีวิทยุว่าเจื้อใดแล้วก็นิมนต์เพิ่นขึ้นนั่งเป็นตนศรัทธาเขาจะได้ฮู้จักละอ๋อตนนี่กะที่ชื่ออันนี้อ๋อตนนี่กะชื่ออันนี้กูนึกว่างามพอยังอึงยืน จะได้ฮู้จักตุเจ้าประจำที่ออกรายการเมื่อตุเจ้าเปลี่ยนกันขึ้นกำ9 ตนกำ9 ตนเปิ้นก็จะสวดอิติปิโสศรัทธาเขาก็ลุกไปหล่อเตียนจนปุ้น11 โมง11 โมงจะหยุดหล่อเตียนกำ1พอจานจะกล่าวนำกำถวายภัตตาหารเพลกล่าวนำกำถวายภัตตาหารเพลตุเจ้า9 ตนชุดสุดท้ายนั่นจะสาธุเมื่อตุเจ้าชุดสุดท้ายสาธุตุเจ้าจะลุกไปที่ศาลาหลังเหนือไปนั่งประจำโต๊ะแต่ละโต๊ะใน6 ตน 7 ตนแล้วก็จะฮือเจ้าภาพภัตตาหารเพลน่ะโต๊ะละ1 ปันที่ท่านทั้งหลายฮับนะไปฮับประเคนภัตตาหารแล้วก็ฮับปอนดิฮั่นตุเจ้าฉันภัตตาหารเพลโรงทานทั้งหลายก็เปิดตอนนั้นเปิดโรงทานตอนนั้นเลยกินข้าวกินปลากันท่านศรัทธาที่กินอย่างต้วยไผ่มาได้เพราะโรคประจำตัวต้องห่อเข้ามากินคนเดียวหรือกินเจนะ
ต้องห่อเข้ามากินคนเดียวก็เตะห่อเข้าไผ่เตะห่อเข้ามันแล้วก็นั่นน่ะพุ่นอ่ะจนถึงเวลาบ่ายโมงจะได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน17รูปอันมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอและเจ้าอาวาสเจ้าสำนักสงฆ์ในตำบลเวียง17ตนขึ้นนั่งประจำอาสนะแล้วปอดจานก็จะได้กล่าวกรรมสู่มาขวตาลกล่าวกรรมโอกาสเวนตาลตามเวลาที่กำหนดไว้แล้วปอดจานจะได้นำกล่าวกรรมถวายเตียงเจิญท่านผู้มีเกียรติจำนวน17ท่านได้ประเคนเตียนเมื่อผู้มีเกียรติจำนวน17ท่านเกณฑ์เตียนเรียบร้อยแล้วจะเจิญเจ้าภาพแถม18-19ท่านขึ้นเกณฑ์สังฆทานเกณฑ์2รอบนะวันนี้นะตานเตียเกณฑ์เตียนนี่จะเจิญผู้มีเกียรติมาในงานนี้เช่นนายอำเภอกาท่านนายกกากำนันผู้ใหญ่บ้านท่านรองนายกสมาชิกสภาอย่างพวกเนี้ยขึ้นเกณฑ์ไปแล้วก็เมื่อเกณฑ์เรียบร้อยจะเจิญเจ้าภาพที่ฮับเป็นเจ้าภาพสำหรับไตรทานสั่งในปันห้าถ้ามาจะเจิญขึ้นเกณฑ์ถ้าบ่มาก็จะแจ้งตัวแทนเข้าเกณฑ์ดังนั้นก็แจ้งให้ท่านทั้งหลายรับทราบก่อนเมื่อเจ้าภาพเกณฑ์แล้วพระนักเผยแพร่อำเภอเวียงปะเป้าจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูนจะได้มอบเงินจำนวน 15,000 บาทผ่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าไปช่วยสร้างกำแพงพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายและหลังจากนั้นคนหนุ่มคนกำบ้านเฮาช่วยกันยกหม้อไห่ตะไลปากเข้าป่าอาหารที่เปิ้นเอามาตั้งโรงทานเอาเนนด้วยก็ได้เนาะจุลุงขอเนนเฮาพ่องขอศรัทธาพ่องขอจิตอาสาด้วยกำเนาะป้อนานห้าวประกาศจิตอาสากำเนอไปช่วยกันยกหัวโรงทานลงมาตั้งหน้าวิหารตั้งเหนือวิหารช่วยกันกำเนาะแล้วก็หลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอฮับสตางค์จำนวน 15,000 บาทเพื่อเอาไปสร้างกำแพงพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายแล้วก็หลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอจะได้กล่าวสัมโมทนียกถานำพระเจ้าประสงค์ทั้งปวงฮื้อปอนแล้วเขาท่านทั้งหลายจะแผ่เมตตากล่าวกรรมหยาดน้ำกล่าวกรรมลาพระแล้วท่านทั้งหลายต้องนั่งอยู่ที่เก่าก่อนจะได้นิมนต์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์ติดตั้งไว้ปุ้นไปบนธรรมาสน์แล้วจะฮื้อตุลุงแจกส้มปล่อยแจกฝ้าย9 เส้นส้ม1 ข้อจะได้เอามอบเพื่อทุกท่านไปผูกข้อมือบ้านจองก็แม่พิมพารอตระกูลเป็นเจ้าภาพอาหารแถม1สำหรับอนุโมทนากับนายบุญรัตน์นางจิตชื่นฐานตาลไปหาพ่อมั่วแม่หวันผวนตาพ่ออัญญาเนพ่อฟองจันอุสาเทวบุตรเทวดาแล้วก็มีแม่กองคำทองคำแม่น้องสันสลีเวียงปะเป้าอนุโมทนาตัวเนอร์แล้วก็มีศรัทธาแม่ทองพรหมกิบ้านแม่ขจานเอาละจังปีนก็มีเฮ้ยนาพระพานุพงษ์อาภัสโลวัดสี่คำเวียงแล้วก็แม่แก้วสุนทรชื่นแม่จิดาภาจักแก้วก็ขออนุโมทนาเนอะตะกี้หลายท่านถามหาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมว่าเปิ้นอยู่ไหนก็ศาลาหลังใดก็ไอ้นะเปิ้นอยู่ศาลาหลังใต้นี่เนอะศาลาหลังใต้คือหมายความว่าหลังธรรมาสน์เนี่ยหลังธรรมาสน์ที่ตั้งเนี่ยท่านพระครูอภิวัฒน์เปิ้นนั่งฮับแขกอยู่ที่หั่นไผต้องการไปปะเปิ้นไปสนทนาธรรมตัวเปิ้นไปอู้ไปจ่าว่าสถานีวิทยุที่ฟังอยู่นะมันไม่ได้ยินทีบางเทื่อก็โซ่ซ่าบางเทื่อก็ดับไปเหียเขาจะได้หาไอ้นะเพิ่นจะได้ไปแก้ไขเพราะว่าท่านอาจารย์พระครูนั้นเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวที่ฟัง8 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยที่ท่านทั้งหลายฟังอยู่ประเดี๋ยวนี้
ฟังจากวัดป่าหินแล้วก็พอจากลาการไลฟ์สดของวัดป่าหินพอตั้งอินเทอร์เน็ตพอตั้งสื่ออันทันสมัยหันทั่วโลกเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเป็นผู้อำนวยการสถานีว่าจะฮื้อไปถ่ายทอดที่ไหนจะฮื้อไผ่ออกเวลาใดอยู่ที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมตนเดียวท่านทั้งหลายกำหล่อเตียนหลวงปู่ได้เมตตาเขียนมาไว้ติดหน้าเดนเนอร์อะสังวิสุโลปุสะปุพะครบเก้ากรรมพอดีฮื้อท่องไว้ในใจก่อนอะสังวิสุโลปุสะปุพะกระเดียวเตียนก็ดีรอก็ดีรอพอก็ดีพอว่าก็ดีว่านะมันก๊อกจะบัดตัดบอกเตียนนะมันจะห้าใส่ขันจะเข้าสองภาคบึดถ้าเวลารอคือไปเอาก๊อกแล้วก็เข้าสองภาคพุ่นเนี่ยจะมามีกรรมท่องไว้ได้ละ5-6 กรรมยังจินจินักเลยนี่ก่อน มหาสมัยธรรมจักรนักเลยนี่ก่อนอิติปิโสนักเลยนี่ก่อนอันนี้9 กรรมอะไรท่องเอาไว้เอาใส่ในหม้อขางเนาะเอาปล่อยลงปากหม้อถ้าเอาจุ่งนี่มันจะเสด็จในกันเอาปล่อยลงปากหม้อก็ตุลุงยองถ้าพัดอาหารเจ้าแล้วนิมนต์นะครับนิมนต์ทางเพศกรรมมาเปลี่ยนกันกรรมพ่อบุญธรรมอยู่ไหนเอ่ยพ่อบุญธรรมอยู่ทางหลัง อนุโมทนากับพ่อบุญธรรมเนอะพ่อบุญธรรมสั่งคำฟันอนุโมทนานี่ถวายกันเทศเนาะอนุโมทนาแม่รัตนาสั่งคำฟันบ้านโป่งหนองหมู่ที่3มาเป็นเจ้าภาพตายตานมาเป็นเจ้าภาพอาหารก็ยังได้ตีประชาสัมพันธ์ไปหลายท่านว่ามันตู้เจ้าอย่างพ่องมานี่นะท่านตุลุงยงอยู่ในศาลาตุลุงดอยเตียวไปเตียวมาอาตมาตุลุงแดงกำลังอู้นี่นะบางคนก็บหันกูนึกว่าต่ำอืดตืดเป็นสูงตายเกิ้งดึง อันนี้ตุลุงแดงตุลุงยองยังกำลังไปฉันภัตตาหารอยู่ส่วนตุลุงมหาสมชาติท่านทั้งหลายหู้จักดีเพราะว่าเปิดไล่สดบ่อยๆวันหนึ่ง3-4 รอบอู้นี่ฮื้ออู้วันค่ำก็ได้ถ้าอู้วันค่ำก็ได้อันแนมว่าฮื้อเปิดอู้เถอะนิมนต์ตุลุงยองดังนี้ครับพ่อบุญธรรมมาละตุลุงยองจะได้อู้ได้จ่าเขาตั้นทั้งหลายเนาะเพราะว่าไผจะไปไผมาได้ปูจาขี้เพิ่งเดี๋ยวก็ไปตั้งหน้าบุญเนอะไปตั้งหน้าบุญเนาะไปปูจาขี้เพิ่งมาปูจาแล้วก็เอามาใส่ในอันก็ในหม้อขางเพชรเนอะเอามาใส่ในหม้อขางก็เชิญชวนเขาตั้นทั้งหลายเนาะที่อยู่ตั้งหน้าพุ่นมันอาจจะแดดพ่องเนอะถ้าไผ่นั่งแตบได้ขึ้นบนศาลาเลยปูสาดไว้เรียบร้อยปวดแข้งปวดเอวเลยแห้งเขาจะเหยียดได้ก็นี่นะเหยียดได้อยู่เนอะอันนี้มนต์ตุลุงครับขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแนบใต้ไว้สาถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุม่อนจอมพลนาที่นี่ที่เคารพแล้วก็ตุลุงน้ำพวกไงนั่นหันความงามตุลุงเนาะมันจะโชว์ความหล่อหน่อย แทบใต้ไว้สาถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าวาดวัดปักตังเจริญแล้วก็ประธานขึ้นสีขาวแทบใต้ไว้สาถวายความเคารพในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงเอาเนอะที่มาอู้แอบไปแบบตะกี้นะถ้าโอ้ยฟังมาสุดต่างฟังเข้ากระเดียวป้อนานบุญธรรมมากล่าวต่อก็นึกว่าเสียงของตุลุงแดงเสียงคล้ายกันด้วย ระหว่างสองคนนี่นะอาจารย์พระครูชลทานก็เสียงป้อยดีป้อนานบุญธรรมมกนายกก็เสียงป้อยดีนะแล้วก็เจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมเด้อ
วันนี้เป็นวันดีแล้วก็เป็นวันมงคลนี่ด้วยเนาะเป็นวันที่เฮาตั้งทั้งหลายขึ้นสีขาวและบ่ใจขึ้นสีขาวก็ตามเนาะทุกคนกำลังปัดปั่นหลั่งไหลกันขึ้นดอยพระธาตุม่อนจอมพอตุลุงก็ไปไล่ตาลมาละนะไปปักยอดที่เปิ้นหอมมาบ้องที่เปิ้นฝากหอมมาก็ปักกันไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้พี่น้องศรัทธากำลังมาปักต้นที่อาจารย์พระครูเปิ้นได้ประกาศไปที่ต้นกล้วยนั่นนะก็เขาจัดตามแบบ15 วัดแล้วก็จะได้รอแถม9 วัดที่จะไปตามภาคอีสานแล้วพระเจ้าปูจาแผ่นเตียนนักสัตว์แผ่นเตียนนักสัตว์หรือว่านักกษัตริย์นี่นะจากตุลุงแดงว่าตะเกียก็แผ่นละ5 แผ่นน้อยเขียนชื่อติดโดยก็ได้ไปตามตัวเปิ้งเฮาเนาะตัวเปิ้งเฮานักกษัตริย์หรือว่าเพราะว่าอย่าใจเป้ายืมเมาสีไส้สง่าเมสันเราเสร็จไกล12 ราศีตะกี้มีเปิ้นมาหอมฝากว่าบำรุงสถานีอันนี้นะได้ดูแล้วก็อันนี้ทำบุญหลอดเตียนโดยพ่อครูพุทธแม่นางยวงก็เนี่ยแม่นยวงก็ศีลอันตาพี่น้องบ้านฮงตะกี้แม่ครูเพิ่นนำมาฝากว่าร่วมหอมแม่ครูแม่หมอล่าก็น้ำก็ไฟสถานีวิทยุตัวอีดขออนุโมทนาเด้อเอาเลยเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้พาจะมาหอมเตียนแผ่นปู่จุมปู่จาเตียนแผ่นในโอกาสในตอนนี้ก็เชิญได้เด้อไอ้เบิ่มกำลังกวนเข้าติบพระเจ้ากวนเข้าติบอันนี้กวนอันนี้เด้อกวนแผ่นเตียนประเดี๋ยวนี้คนก็ยังน้อยอยู่ก็เดี๋ยวก็จะติดตามลามโดยมาที่นั่งอาจจะบาปอได้ยินข่าวว่าฝนก็ตกไปนะเมื่อคืนนี่นำความจุ่มเนื้อเย็นใจเป็นฝนหาแก้วตกลงมาจุ่มเนื้อเย็นใจแต่ประเดี๋ยวนี้แสงแดดออกมาแล้วด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันนอกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวตะกี้หันพี่น้องต่างต้องฝ่ายดอยแดนเนี่ยพ่ออดุลปาฏิคำพ่อสมคิดก็มาถึงแล้วเนาะหลายสายบุญแล้วก็ตะกี้ก็ได้ยินพ่อหลวงสมบัติไววางนะดงใต้พัฒนากำลังติดตามเลยมา5-6 กันรถตู้กันดูเจริญพรจ้ะเอาเชิญกันได้นักศึกษาอยู่ที่นี่เป็นธรรมชาติดีนะฮะฟังเสียงจันทร์เสียงนกเป็นป่าด้วยเป็นป่าและมีถ้ำโดยเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวและเป็นแหล่งที่เขาเรียกว่าแสวงบุญแถมที่ที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอ1 ใน 9 จอมไม่ได้พ่ออาจารย์พ่อนานบุญธรรมเพิ่นว่าเพราะนั้นสดาญาติโยมเดินทางมาแล้วมาก่อนตอนนี้ยังคนบันแน่นแต่ว่าเด้อพอจะเอาแผ่นเทียนมาใส่ที่กระทะหรือว่าหม้อขางอธิษฐานจิตจอมลงไปเลยเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไปเบอร์โทรศัพท์ต้องเขียนลงนะจอมอธิษฐานไหว้กันสาธุเหมือนกับพ่อนานบุญธรรมว่าตะเกียพยายามในตัวที่มันหอบมันหายไปนะมันตกไปตามเส้นไหมไหลไปตามเส้นฝ้ายเจริญพรเจ้าเจิญเจ้าไปปูจาแผ่นเตียนทำบุญโอ้มาแล้วเนาะอันนี้ไอ้เบิ่มกำลังกวนเขากวนอันนี้อยู่กวนอยู่นั่นเอาไฟมอกพอสมควรบัดนักบัดน้อยลำไปแต่กี้ก็มีคนมาถามนะแม่กาก็ว่าไผ่มุ่นนะแม่กาหอยเนี่ยว่าบ้านเล็กที่มสั่งกับตุลุงผมจะคนบ้านนี้นะมันความหวังของคนทุกข์แต่โมทนานะโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนากำลังเดินทางมาเนาะวันนี้นะว่าเป็นเนื้อนาบุญเป็นบุญกุศลอันเต้นทางบนนั้นก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพื่อจะได้สวดทยายมนต์ศรัทธาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินพออาจารย์พ่อนานบุญธรรมมากระซิบกระซาบที่ข้างหูตุลุงว่าเลขที่ออกบ้านเลขที่วัดนี่นะ164จำไว้ตุลุงบอกเดียวนะ
จะไปเป็นหวยดู โจกไผ่มันไปฉะนั้นสดาญาติโยมเนอในโอกาสในตอนนี้พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมเอาใส่ได้มะขางได้ไหมเด้ออธิษฐานจิตโดยยกมือไหว้ไปมือสาเขียนตัวเนอเขียนชื่อนามสกุลนี่นะตะกี้เปิ้นฝากหอมมาตุลุงก็หอมไปเขียนชื่อไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสายทานน้ำจิตน้ำใจพอออกไม่ออกศรัทธามันจะมีทีเดียวนะทางด้านหน้าพวกก็มีหลายอย่างก็เขาก็ปักต้น15ต้นนะตัว15ต้นนี้เพิ่นจะมาฮับเอาที่นี่ช่วงตอนบ่ายเอาจัดตานเตียนตัวแล้วก็ถึงหล่อเตียนตัวอันที่หล่อนี้จะเป็นตานพุ่นอีสานพระธาตุพนมแล้วก็จะได้ทำพิธีในการไปหล่อเตียนกันแล้วที่ตานวันนี้นี่ก็ตานละแวกใกล้เคียงเนี่ยดึกที่ในตำบลอำเภอเฮาเนี่ย15วัดด้วยกันแต่ฉะนั้นคณะสัตว์โอ้พ่อสะอิ่งมาแล้วพ่อสะอิ่งอันนี้ก็หลายแก้วลำพูนก็มีนะฮะไม่มีเพิ่มเติมที่เพิ่มมาร่วมรำบุญวันนี้สถานีถ่ายทอดแบบเมืองฝางบุญนะหลอดเทียน100 บาทแม่สายใจแก้วตันเกิดปีวอกนะอรพินแก้วตันเกิดปีกระต่ายณัฐพงศ์อ่อนน้อมเกิดปีจอเนี่ยณัฐพลแล้วก็อ่อนน้อมก็ปีกระต่ายอันนี้ร่วมระบุมา100 บาทแล้วก็มีนะร่วมทำบุญท่านหล่อเตียนแม่เกลียแม่เกี่ยวคำไหมเนาะแม่เกี่ยวคำเขียวสิงบ้านห้องแต่1 ซองนะฝากปอดสะอิ่งมาหล่อเตียนพรรษาปี67อันบ่ายมีแม่อัชราพันธ์คำไทยพี่น้องบ้านไหลแก้วบ้านห้องแต่1 ซองนะฮะแล้วก็พัชนกเนาะสิทธิกันแล้วก็เฉลิมพลมายางดังสาวนายนามายางบ้านห้อง100 บาทแล้วก็อันนี้หมายมีอันขะนางเนี่ยเนาะอันขะนางสวรรค์ร่วมทำบุญ200 บาทเด้อขออนุโมทนาสาธุการก็เอาไปปักทางในตู้บริจาคบะมีที่นี่ด้วยนั่นแหละเจิญเจ้าสดาญาติโยมทั้งหลายแม่ก็ไปเลยไปจะร่วมทำบุญทำกุศลจะมาอุจจาแผ่นเตียนแผ่นละ20 บาทบาได้5 แผ่น100แจ้งความจำนงเอาเผื่อลูกเผื่อหลานที่มันได้มาโดยบ่ได้เด้อเอาถ้าเขียนได้ก็เขียนได้มันเป็นอย่างนั้นไหมเนาะมาอยู่ที่ใจฮะเนาะเข้าไปคะแนนว่าปูจาแผ่นซาวเด้อนะเอาจะร่วมปูจาแล้วก็ปักยอดปักต้นกล้วยต้นอ้อยจ่อน้อยตรุงใจศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ซึ่งก็ตั้งคณะขึ้นสีขาวแล้วก็บาใจขึ้นสีขาวขึ้นนี้ดีที่สุดนะโยมเด้อขึ้นนี้เพราะอย่างใดเพราะว่าเฮาฮู้จักก็ด้วยวิทยุนี่นะการบอกจะอ่านไปฮู้จักพี่น้องทางเมืองฝางพี่น้องทางแม่แจ่มก็มาในวันนี้นะไหว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวัดเหล่าปัตตานฮะอาจารย์เบิ้มก็มาองค์การก็จะมีเนื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเรียนเชิญเจริญพรได้นะต้องร่วมกินร่วมทานบูชาแผ่นเทียนเขียนชื่อนามสกุลเกิดปีใดเดือนใดก็ใส่เข้าไปเด้อคาถาเพิ่นได้ไม่นี่เนี่ยพ่ออาจารย์เพิ่นทำเพิ่นบอกว่าคาถาเพิ่นก็ไม่นี่ละนะอันนี้ก็เอาจัดกันมาเป็นปีที่19แล้ววะดูอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะเริ่มต้นตั้งแต่วัดปากทางเจริญเพิ่นมาปีแรกเจริญพรท่านโอ้คณะท่านในอำเภอมาถึงแล้วเด้อสดาญาติโยมเนี่ยคนที่นี่เน้อท่านเพิ่นมาแล้วท่านในอำเภอเพิ่นยังหนุ่มอยู่วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านในอำเภอได้มาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ฝ่ายคฤหัสถ์โดยนะ
เพราะนั้นก็พระนานบุญธรรมมีอย่างเพิ่มเติมนะเดี๋ยวก็จะได้เจริญพรต้อนรับท่านนายอำเภอเนาะครับไหวสายังท่านพระคุณเจ้าท่านตุลุงยองนะครับที่ได้มาช่วยเหลือในส่วนของประชาสัมพันธ์หน้าที่วัดดอยจอมพอในงานรอเทียนในวันนี้ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าครับที่มาเป็นประธานในการที่จักได้รอเทียนพรรษาฮือกับหมู่เฮาทั้งหลายครับนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับท่านนายอำเภอเต่าที่ผ่านมานะครับ 4-5 คนด้วยกันเนาะ 4-5 ท่านด้วยกันเพื่อการเอาใจใส่ในส่วนของพระพุทธศาสนาครับพิธีกรรมเขาจะก่อเกิดขึ้นเวลา 9 โมงอีนะครับก็จะได้กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้า9 รูปในการสวดอิติปิโสนะครับในการที่ท่านประธานได้รอนะครับได้เอาขี้ผึ้งรอเข้าในเบ้าท่านอีนะครับเป็นคนแรกแล้วก็จะท่านพระคุณเจ้าก็จะได้สวดอิติปิโสนะครับ9 รูปนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นปฐมฤกษ์ฮือกับพี่น้องหมู่เฮาตั้งหลายครับเพราะฉะนั้นครับบัดเดี๋ยวนี้9 โมง8 โมง 49 นาทีครับจะ9 โมงเฮาก็จะเริ่มอีนะครับก็เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ทยอยกันมาเนาะเดี๋ยวนี้ประเมินนะครับประเมินไว้ว่าผู้คนคงจะมาโดยประมาณสัก1,000 คนอีนะครับเฮาได้ยืมเก้าอี้มา1,000 ตั๋วครับที่จะได้มาเฮือกับพ่อแม่พี่น้องได้นั่งกันอีนะครับไปมาสะดวกนั่งลุกสบายเนาะสบายจิตสบายใจในการทำบุญทำกุศลในวันนี้นะครับก็แสดงความดีใจครับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่หมู่เฮาทั้งหลายยังมีบุญนะครับที่ได้มาปะกันแถมวันนี้เปิ้นคนเฒ่าเปิ้นบอกว่าสลิดสลักถ้าบุญบรรนักเฮาถึงบ่ได้ห่างกันอย่าครับมันได้มาปะมาพบกันเนาะในวันนี้แสดงว่าหมู่เฮาทั้งหลายมีบุญมีกุศลที่ได้มาจูจอดฮอดถึงตึงกันนะครับวันนี้เป็นวันดีก็อย่างที่ว่าครับ10 เหลี่ยม20 เหลี่ยมบัดเจ้าเหลี่ยมใบแขม10 แหลม20 แหลมบัดเจ้าแหลมใบเข้า10 เล่า20 เล่าบัดเจ้าเล่าเดือนเกียง10 เสียง20 เสียงบัดเจ้าเสียงแมงว่าง10 จ้าง20 จ้างบัดเจ้าจ้างเอราวัณ10 วัน20 วันบัดเจ้าวันนี้วันเดียวครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้เป็นวันดีสลีสุภมังกละอันประเสริฐล่ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายวันเม้งก็มดใสวันไตก็มดปอดเป็นวันยอดแห่งพญาวันที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้มาผสมจุ่มนุมร่วมกันที่ผสมจุ่มนุมได้มาพบปะกันในวันนี้นะครับพร้อมกับท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าท่านนายอำเภอพงศักดิ์เพชรคงแก้วครับครับ โอ้ผมก็นึกตั้งแต่เจ้าแล้ว มันกำลังพดนี่ครับก็ถือว่าถ้าเขาได้ท่านนายอำเภอที่เอาใจใส่ในพระพุทธศาสนาแถมคนหนึ่งนะครับแถมท่านหนึ่งที่ได้มาเป็นเก้าเป็นกันให้กับหมู่เฮานะครับท่านนายอำเภอคนนี้ครับหุ่มในการปลูกป่านะครับสร้างบรรยากาศอันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีก็คือในการปลูกป่าแต่ว่าวันซืนก็มาปลูกป่าที่วัดดอยนี่ครับโคป่ากับท่านนายอำเภอเข้าในปะโคมาได้พิวมาได้พัดไว้นะครับก็ท่านก็มีความเต็มใจที่ได้มาสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นสิ่งที่ร่มเย็นนะครับตอนนี้ท่านก็เดินทางมาแล้วครับท่านได้มานั่งหน้าที่ที่รองรับนะครับในมณฑลพิธีนี้นะครับ
ก็เพราะฉะนั้นครับพี่น้องทั้งหลายมาแล้วก็มานั่งเก้าอี้เนาะครับนั่งเก้าอี้เป็นสัดส่วนเนาะเพื่อจักได้หล่อหลอมจิตใจของเฮานะครับจิตเตสังกิริเทสุขติทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติเป็นอันหวังได้ครับจิตเตอสังกิริเทสุขติปาติกังขาเมื่อจิตบ่เศร้าหมองแล้วสุขติเป็นอันหวังได้ครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเฮาเนอะครับจิตตังท่านตังสุขาวหังจิตที่นำทำฝึกแล้วนำสุขมาให้ครับพ่อแม่พี่น้องได้ฝึกจิตฝึกใจได้มาณตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความฝึกจิตฝึกใจได้น้อมจิตน้อมใจได้เข้ามาสู่หน้าที่มณฑลพิธี และก็จะเป็นผู้โชคดีในส่วนของการได้มาทำบุญได้สร้างบุญต่อได้ก่อบุญใหม่เฮาได้สร้างเฮาอย่างที่โทรศัพท์มันบอกเนาะครับสตางค์เฮาจะหมดมันบอกว่าใดเงินของท่านกำลังจะหมดเนาะโปรดเติมเงินด้วยสิคะเนาะแต่ว่าบุญเฮามันบ่ได้ไผบ่ได้บอกครับบุญของท่านกำลังจะหมดมีไผบอกเนาะอยู่ที่ใจของเฮาครับอยู่ที่ใจของเฮาฮู้ด้วยตัวเก่าปัจจตังนันโยอัญญังวิโสทะเยอย่างที่ผมว่าครับการสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตใจของเฮานะครับอันวินยูพึงรู้เฉพาะตนเนาะหมู่เฮาทั้งหลายฮู้ตัวไผตัวมันครับไผคนอื่นจะฮู้กว่าเฮาเป็นไปบ่ได้แม้กระทั่งคุณหมอเนาะเฮาป่วยไปเนี่ยเพิ่นถามเฮาแล้วครับว่าเป็นมาอย่างมาเนี่ยนะครับเพิ่นย้ำฮู้เด้อนะเฮาถึงบอกคือเพิ่นว่าเฮาเป็นนั่นเป็นนี่เพิ่นก็จะวินิจฉัยออกครับเช่นเดียวกันหมู่เฮาทั้งหลายครับเฮาฮู้ตัวเฮาเนาะเฮาทำเฮาได้ครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเหมือนเดียวกันก็อย่างที่กระผมได้นำเรียนว่าเฮาอยากกินข้าวเพื่อคนอื่นไปกินแทนนั่นคนอื่นเฮาจะอิ่มก็ครับมันก็บ่อิ่มนะครับหากว่าเฮากินด้วยตัวเก่าเฮาถึงจะอิ่มก็เช่นเดียวกันเฮาทำด้วยตัวเฮาจะได้รับด้วยตัวเฮาครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้โอ้หลายที่หลายต่างเนาะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในวันนี้นะครับก็ขอเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ปกห่มท่านเจ้ากู้หัวตัวคนภัยที่ยากไร้ตกทุกข์อับจนขอบุญดานดลเพื่อได้งานการสร้างสุขสามประการอายุมันเที่ยงเต้าเป็นไม้เป็นห้างก็ขอเพื่อปันได้กู้สร้างกู้สมเป็นเปลวเป็นโตนก็ขอเพื่อได้ปะกู้เฝ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ขอเพื่อได้สมเจ้าหากมีลูกเต้าก็ขอเพื่อสอนอยู่ถ้อยฟังกรรมมีลูกหญิงใจก็ขอให้เป็นตั้งนายทหารตั้งนางพยาบาลอาจารย์ในห้างสุขสามประการเจยบานเที่ยงเต้าขอให้เจ้าพี่นายน้องมีแต่คนสรรเสริญกึดเงินได้เงินกึดของได้เข้ากึดทองได้ทองมั่งมุนตุ่มเต้าบ่มีหอยด่างเศร้าบ่มีปิ้วมีแมงเพื่อร่ำรวยทรัพย์ตังแก้วและแสงตลอดใบแดงม่วงเหลืองเนื้อเจ้าโจกพอในกระเป๋าก็ขอให้เป็นใบปันร้อน108 ปันเคาะอย่าได้มาต้องมาต่ำ100 กำปันกำอย่าได้มาพ่อคอนตังวิบากกรรมอย่าได้มาต่ำมาคล้อง100 อันปันเคาะก็ขอให้สดใสงามดีตั้งแต่นี้ไปหน้าก็ขอให้ปันได้เป็นเศรษฐีแม่น้ำเย็นดีป่าจึงจ้างไหลคอนครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอันนี้เป็นเสียงของพ่ออาจารย์เขาเด้อพ่ออาจารย์ประนานทำน้ำลายกำลังปุเป็นน้ำเป็นธรรมนะเนี่ยเป็นมหาเก่าแล้วนี่นะมหายาตุมหากรุณนิโก เดี๋ยวให้เพิ่นตอบกันเนาะอาจารย์พระครูว่าย้ำที่เพื่อจะมาปูจาเตียนเนี่ยนะแผ่นตองจะแผ่นตองโยมแผ่นขี้เพิ่งเน้อแผ่นขี้เพิ่ง9 โมงแล้วจะเริ่มจะเอาแล้วนะเดี๋ยวรอพระคุณเจ้าถ้ามาพร้อมแล้วนะตุ้ลุงแดงเจ้าพิธีการก็เดี๋ยวก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะฮะก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มแล้วเจริญพรจ้ะยินดีต้อนรับพี่น้องจากเมืองฝางท่านพระคุณเจ้าตุปี้เพิ่นก็มานะฮะโยมกนกพิชัยนาก็แม่บุญปั่นเขาก็มาแล้วหลายสายที่มากันเนาะแม่น้องเขาเนาะร่วมน้ำใจตอนนี้ยังกว้างอยู่เด้อโยมเด้อถ้ามีน้ำใจนะเอากระเช้าไว้บนตักกันได้นั่งเต็มคนนี่หรอก
เจิญเจ้าสถาญาติโยมแผ่นเทียนมาพูดเลยนิยมเด้อไปที่พูดเลยที่พ่ออาจารย์พูดเลยนะตอนนี้ได้รับเกียรติจากท่านในอำเภอเฮาเนาะเปิ้นมาเจ้านะญาติโยมทั้งหลายโดยพิธีการเขาจะเริ่มตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปเดี๋ยวนี้9 โมงแล้วแกพ่อหนัน9 โมงปลายมาเตื้อมตรอกแล้วไหมเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว ก็กำลังมากันเนาะพระสงฆ์องค์สักการะเจ้าราตรีนี้ยังยาวไก่ก็ขออนุโมทนาขอบคุณเนอะตะกี้นี่ก็เดี๋ยวประกาศไปหน่อยเนาะพี่น้องจังงานปุ้นเปิ้นห่วมทำบุญมานางดินตากันเนี่ยดานิตาอันนี้ปัญญาเล็กเนอะล้อมความครอบครัว100 บาทยินดีเนอะฝากป้ออดุลปฏิธรรมมานางดานิตาปัญญาเล็กละปูนแถม1 ซองแล้วก็มีแม่เกียงคำอนุวงศ์ปีนอลอร่วมหลอดเต็นแถม50 บาทแล้วก็มีครอบครัวของแม่สุขพ่อสุขแม่นินยารัตแม่นินยารัตสุภาวงศ์นะร่วมดำบุญแถม100 บาทก็ยินดีเนอะแล้วก็มีแม่แสงล่าเขียวดวงบ้านใหม่ท้องฝ่ายท้องฝ่ายอันนี้พี่น้องท้องฝ่ายโดยเดนในบนนี่แล้วก็มีนะสว่างพองคำวันตานางวันนันตาแถม100 บาทพ่ออดุลแม่สายคำปาตีคำบ้านโดยแดนบ้านโฮงแถม100 บาทแล้วก็มีสุพจน์คิดหรือว่าวงเล็บคิดพงตุ้ยร่วมทำบุญแถม100 บาทบทต่อจากนั้นก็มีแม่สายคำโยแถม100 บาทโดยแดนพี่น้องโดยแดนบ้านโฮงแม่ทองใบนะสินนวงศ์โดยแดนแถม100 บาทแล้วก็มีแม่พ่อสุทัศน์แม่พิสมัยมณีหาดอีกนะท้องฝ่ายโดยแดนด้วยแต่น้อยเดียวเพราะนั้นแล้วก็แม่หลวงจีนวงศ์เนอะแม่หลวงจีนก็มาเนาะร่วมทำบุญหลอดเทียนแถม200 บาทแล้วก็พ่อบรรเลงแถม50 บาทแล้วก็มีนะป้าสีแม่ป้าสีแม่คำนวณนะแสงเงินชัยร่วมทำบุญมาแถม50 บาทแม่ยุพินใจเตี้ยพร้อมด้วยครอบครัวนะโดยแดนแถม100 บาทแม่นวราพรยะแก้วนะพร้อมครอบครัวเนอะบ้านทุ่งปูแดงบ้านโฮงแถม1 ซองแล้วก็แม่พูนศรีสุริยวงศ์สุริยพงศ์โดยแดนแถม100 บาทแล้วก็ว่าวิระรัตน์ก็ร่วมทำบุญแถม100 บาทจากบ้านโฮงขอบคุณเนอะทุกท่านทุกคนโดยอายุวันโนสุขังพลังเนอะครับก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้านะครับขึ้นสู่ยังอาจสงฆ์นะครับที่จะได้เจริญสวดอิติปิโสครับพร้อมกันนั่นขอกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินได้มาอยู่หน้าที่บริเวณข้างหน้าพิธีนี้นะครับพร้อมกันนั่นเดี๋ยวนี้ท่านนายอำเภอมาแล้วนะครับจะได้มีการไหว้พระสมาทานศีลแล้วก็จะได้มีพระสงฆ์จำนวน8-9 รูปนะครับขึ้นอาสงเจริญพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับขอกราบนิมนต์เนอร์ครับ9 โมงปลายเพิ่มตอกละครับต่อจากตะกี้ครับขออ่านรายชื่อรายนามที่ท่านได้มาประเคนกับท่านพระคุณเจ้าที่นี่นะครับป้อหมายมีป้อนานแก้วพระมาคำนะครับบ้านดงตำบลเวียงกาหลงครอบครัวมนาหมอสะอาดทาสะอาดนี่ครับครับหมอสะอาดขาวสะอาดครับบ้านแจซ้อนเมืองปานพร้อมกันนั้นก็มีพันโทหญิงจิรภาวรรณวิริยะนะครับนายนพดลวรรณวิริยะนางสาววิญญาดาชินศิรพัฒน์ร่วมหล่อเตียนครับพร้อมกันนั้นก็มีแม่เฮือนเสาเกี้ยวนครปัญโยครับ
พร้อมกันนั่นก็หมายมีพี่ระวีสุขบุญศิลป์ครับบ้านซอยฟ้าหมายมีคุณพีรพงษ์นางทิตาอธิภาครับสุขบุญสันพร้อมครอบครัวครับหมายมีคุณนิพนธ์ชิมพินอีกครับนางสาวปริษาสุขบุญสันครับร่วมหล่อเทียนพร้อมกันนั่นก็หมายมีนางสาวทานตะวันคำลำกองเนี่ยครับพร้อมครอบครัวพร้อมกันนั่นก็หมายมีตุ้แม่ครับครับก็เดี๋ยวนี้ครับขอกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้านะครับนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าครับได้เวลาแล้วนะครับได้เวลายังบปอก่อนเลยไปแหมน้อยครับครับก็กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าครับได้มาเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีตามขั้นตอนนะครับท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินจะได้กล่าววัตถุประสงค์ครับท่านนายอำเภอจะกล่าวความหู้สึกของท่านที่ได้มาร่วมงานนะครับหลังจากนั้นท่านนายอำเภอก็จะได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นก็จะได้ไหว้สาบูชายังพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลครับพร้อมกันนั้นพระสงฆ์ชุดแรกจำนวน9 รูปก็จะขึ้นบนอาสงฆ์เจริญพระพุทธคุณต่อไปนะครับครับขอกราบนิมนต์นะครับวันนี้มันเป็นการถ่ายทอดเนาะครับยุดถึงมาได้นะครับจะต้องจ๋าตรงนี้ไม่แน่ใจเด้อครับถามเพิ่นด้วยครับก็หมายถึงว่าจะต้องจ๋ากันไปโดยบ่ฮือขาดตอนนี่นะครับก็จะต้องในการประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆนะครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ได้มาสมทบกันมากหน้าหลายตาแล้วเนาะท่านพระคุณเจ้าก็หลายรูปหลายตนหลายองค์ครับที่ได้มาร่วมการร่วมงานได้มาร่วมในงานหล่อเทียนพรรษาในวันนี้ครับพร้อมกันนั่นครับกำลังเดินทางมาแถมก็มีเนาะครับและก็จักได้ประกอบพิธีกรรมกันแถมนะครับก็หลายที่หลายผู้หลายคนครับข้างบนศาลาข้างบนศาลานั่งได้เนอะครับพ่อแม่พี่น้องท่านตอนนี้มันแออัดเนาะมันตีนั่งมันคับแคบไปอีนะครับตั้งเพศก็มีนะครับตั้งหน้าวิหารเพศก็มีครับเก้าอี้มีเยอะแยะเนาะครับครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่นั่งเป็นส่วนตัวได้นะครับบนศาลาท่านก็ได้มีเสื้อสาดปูไว้หั่นครับพร้อมกันนั่นพี่น้องก็ทยอยกันมาเก้าอี้มีเปลือกเนอะครับเก้าอี้มีเปลือกปะเต๋อที่จะได้นั่งครับนี่ครับปุ่นครับขอกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้านะครับครับขอกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าได้มาข้างหน้าเพศนะครับโดยเฉพาะท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินครับท่านเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมเป็นพระผู้ที่มีอายุพรรษาลำดับที่3ของอำเภอเวียงป่าเป้าครับท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินนี่ในส่วนของอายุพรรษา50 กว่าพรรษาครับเป็นลำดับที่3ของอำเภอเวียงป่าเป้าครับพร้อมกันนี้ท่านพระคุณเจ้าท่านทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับก็กำลังทยอยกันมาพ่อแม่พี่น้องก็ทยอยกันมานะครับเก้าอี้มีเปลือกนะครับจะอยู่บนศาลาก็ได้นะครับเพราะว่ามีเสื่อสาดผูไว้ให้นะครับรองรับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ขอกราบอาราธนาจำนวน9 รูปที่จะได้เป็นตนเมตตา
เจริญพระพุทธมนต์ขณะที่ศรัทธาญาติโยมได้ทำพิธีหล่อเตียนดังรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับประธานสงฆ์ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปากเป้าวัดห้างต่ำหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุม่อนจอมพอท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวท่านพระครูกัลยาณปราโมทวัดม่อนห้วยแก้วท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีคีรีท่านพระครูปริยัติรัตนโชติวัดห้องกูท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตวัดศรีมงคลท่านมหาสมชาติชาตปัญโยท่านพระทีประเมศโชติวันโนวัดสันกูทองนะครับครูบาอาจารย์ชุดแรกนี้จำนวน9 รูปกะนิมนต์นะครับเป็นตนเมตตาตอนนี้เวลา9 นาฬิกาปลายแถม10 กว่านาทีแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ฮองไคได้ดำเนินการพิธีการตามลำดับศรัทธาเฮานั่งประจำที่คณะกรรมการที่จะเกียมเตียนชนวนก็ดีที่จะเกียมพานขอศีลก็ดีที่ลืมมาได้ก็คือตลปัดพัดวีเนาะเตรียมไว้กรรมในวิหารป้อนน้อยป้อนนานเอาตลปัดพัดวีในวิหารเกียมมากรรมชนนี้จะทำพิธีแล้วศรัทธาที่เอาเตียนมาใส่หม้อขางก็เอาไว้ติดตัวก่อนเนอะถ้าเอามาแล้วก็เอาใส่ลงแล้วก็ไปนั่งที่เก่าที่กำลังจะเอามาเก่าไว้กับตัวก่อนกำเดียวถ้าเข้าแถวมาก้อยเอาขี้เพิ่งใส่หม้อขางแล้วก้อยตักเนอะอันนี้ทำความเข้าใจเดี๋ยวเฮาปูจาแล้วเฮาเอาขี้เพิ่งไว้กับตัวก่อนจะทำพิธีแล้วถ้าเดี๋ยวหมู่เฮาเอามามันก็จะยุ่งสวนทางกันตอนนี้เรื่องขี้เพิ่งที่จะเอามาใส่หม้อขางต้มนั้นขอให้ระงับก่อนส่วนที่จะทำบุญที่จะปักต้นก็ปักกันไปศรัทธาเขาเข้าใจกันตามนี้เนาะการที่จะรอนั้นเปิ้นจะให้ท่านในอำเภอเปิดโครงการกับให้ท่านในอำเภอเปิ้นรอก่อนเสร็จแล้วเขาก็ตยกันไปรอบแรกนี้รอเตียนถึง11 โมงภาคบ่ายก็เริ่มบ่ายโมง13 นาฬิกาก็ให้ศรัทธาเขาได้ร่วมใจกันไผ่ที่จะปูจาขี้เพิ่งปูจาแล้วก็เอาไว้ติดตัวก่อนยังบ่ต้องเอามาใส่หม้อขางเตื้อถ้าเขาเข้าแถวตั้งแถวป๊บเปิ่นถึงคือตั้งแถวมาโลเนาะเขาตั้งแถวป๊บเขาก็เอาขี้เพิ่งนั่นน่ะเตียวมาถึงหม้อขางก็เอาขี้เพิ่งย่อนใส่หม้อขางแล้วก็กำน้ำบอยเหี่ยอันขี้เพิ่งเหี่ยแผ่นถ้าเราเอาให้ลูกให้หลานกี่แผ่น2 แผ่น3 แผ่นก็กำไว้หั่นมีน้ำบอยแก่น1แล้วก็ขี้เพิ่งแผ่น1เตียวมาถึงที่ก็กำน้ำบอยเตียวมาถึงที่หม้อขางก็เอาขี้เพิ่งย่อนใส่หม้อขางแล้วก็เอาน้ำบอยตักน้ำเพิ่งตักขี้เพิ่งนั่นนะแล้วเวลาตักขี้เพิ่งจากหม้อขางเนี่ยให้ตักเต็มน้ำบอยโดยพอประมาณ1 บอยให้รอได้9 เล่มฉะนั้นจะไปรอทีเดียวบอยละแก่นละเล่มนี่บัดใจแล้วเนอะให้1 บอยน้ำบอย1 อันนี่นะให้รอได้9 เล่มก็ฝึกสมาธิไปด้วย
หยอดเล่มไหนน้อยนะจะไปใส่นักไปถึงเล่มสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวขี้เพิ่งจะมามีจะได้ย้อนปิกมาเอาแถมมักอย่างนั้นจะต้องฝึกสติตัวเองนะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วประธานในพิธีมาถึงสถานที่ตอนนี้ก็จะได้ขยับขยายได้ทำหน้าที่ได้เริ่มเวลาเริ่มพิธีก็จะนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไคร้ทำหน้าที่ศาสนพิธีกรดำเนินพิธีการพ่อนานมุนขออนุญาตพ่อนานมุนขยับสั่งหน้าตุลุงเอาไว้ตั้งข้างเอาไว้ตั้งหน้าเพื่อนอุกมดอันใดเป็นตุลุงอันใดเป็นเตียนอันใดเป็นสังเอาไว้ตั้งข้างขยับไว้ตั้งข้างขยับจัดแจงแปลงอันนี้ช่วงนั้นมาตอนก่อนเนาะนิมนต์หลวงปู่ได้ปันศีลหลวงปู่จะได้อู้จาตอนนี้พิธีทุกอย่างพร้อมแล้วก็กราบนิมนต์ครับท่านพระครูไฟดับไม่นิมนต์เลยครับครับนิมนต์ครับขอแตบไตไวสาครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ครูบาอาจารย์ที่มีรายชื่อตะกี้นิมนต์บนอาจส่งเลยนะครับท่านพระครูวัดเปรมารามท่านพระครูวัดหนองผักขาวที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมประชาสัมพันธ์ตะกี้นะครับนิมนต์ขึ้นบนอาจส่งนะครับเพื่อจะได้เจริญบทพระพุทธคุณนะครับศรัทธาเขาตั้งทั้งหลายห้อมนี่ขอเป็นห้อมที่จะเตียวหล่อเตียนเนาะเก้าอี้ขอขยับตั้งหน้าน้อยถ้าบ่มีที่นั่งขึ้นมาหน้าวิหารเก้าอี้อยู่หน้าวิหารคือนั่งบนศาลาได้เนาะน่าจะนั่งย้อนแข้งก็ได้นะสบายมากบนศาลาเนี่ยได้จัดเตรียมเอาไว้ละตอนนี้ขอรอความพร้อมแม่มสัก2 นาทีเนาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรมาถึงละแต่เตียวเข้านี่บัดได้คนมันหยั่นกันจะแปลงช่องทางเดินแต่เจ้าจัดไว้จะดีแล้วนะพอศรัทธามาเนี้ยบักกองเนี้ยเก้าอี้ตัวเลยบ่มีห้อมเลยมีห้อมเตียวสักกรรมก็เป็นไปตามธรรมชาติเนาะปล่อยไปตามธรรมชาติพ่องจัดพ่องบัดจัดพ่องช่วยกันรูปลับหูภาพหูห้าอย่างคนเท่าเก่าว่าน่ะขอช่วยกันเด้อหูภาพหูห้าให้มันแล้วไปเนาะมันเป็นยังเอาเก้าอี้อยู่ข้างศาลานี่เอามาทั้งหน้าวิหารได้เนาะในวิหารก็นั่งได้ในศาลาก็นั่งได้เนื้อท่านทั้งหลายแต่ขอแปลงห้อมเตียวไว้กรรมแปลงห้อมเตียวไว้กรรมเจ้าหน้าที่ขอไม้ขึ้นบนพูดเลยเนาะขึ้นแล้วเนาะขึ้นละเรียบร้อยละตอนนี้นิมนต์พระเจ้าประสงค์นะครับจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาละนิมนต์บนอาสงนะครับเพื่อจะได้เจริญบทพระพุทธคุณนะครับตุลุงยองนิมนต์นะครับนิมนต์ครับชุดใน9 รูปท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์นิมนต์นะครับขึ้นบนนะครับนิมนต์เจริญบทพระพุทธคุณอิติปิโสเปลี่ยนกันคนรอบนะครับรอบใน9 ตนขอนำเรียนถวายครูบาอาจารย์โดยว่าเตียนเงียบคนนั้นเตียนเล่ม8ว่าจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วตอนนี้ก่อนยังรอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเข้ามาบัดได้สถานนักมาก็จะต่ำใช่กันเป็นถึงทางนึ่งนั่งใช่กันนิมนต์บนเลยนะครับเอาเกิบขึ้นตัวนะครับมีปัญหาครับซุกเกิบขึ้นตัวเลยตอนนี้เจ้าหน้าที่เตียนชนวนก็นานบุญนาคยอมทำเตียนชนวนอยู่ทางเพศก็จะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาละเขาจะตามเตียนเฮือเสี่ยงก่อนนะแล้วจะเริ่มไหว้พระอย่างใดๆทั้งสิ้นได้จะเริ่มทีหลังเอาศรัทธาเฮาซ้อหาที่นั่งที่เจ้าเนาะจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาละไผ่บะมีที่นั่งซ้อหาที่นั่งไผ่มีที่นั่งก็อยู่ในอาการอันสงบเนอจ
จะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาละซึ่งตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วจะได้เริ่มพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาละขอแตบไต้ไหว้สาหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดอรัญญวิเวกคีรีม่อนจอมพอได้กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้เพื่อที่ประชุมนี้ได้รับทราบสืบไปขออาราธนาครับ ขอความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอน้อมอภิวาทพระสัทธรรมเจ้าขอน้อมนมัสการพระอริยสงฆ์เจ้าขอถวายความเคารพนับถือท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์เจริญสุขเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททุกหมู่ทุกเหล่าทุกเพศทุกวัยที่ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมอันสำคัญในวันนี้ความเป็นมาเป็นไปของการหล่อเทียนพรรษาอันดับแรกก็คือเป็นการทำตามจารีตประเพณีที่โบราณอาจารย์บรรพบุรุษของเราผู้มีสติปัญญาอันลึกแลบสุขุมานได้วางแนวทางการปฏิบัติศาสนพิธีกรรมในการหล่อเทียนพรรษานี้เพื่อเป็นการทำสักการะบูชาซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะได้ตั้งสัจจะอธิษฐานอยู่จำพรรษาณอาวาสที่ใดที่หนึ่งในสมัยโบราณกาลนั้นแสงสว่างบ่เพียงพอที่จะใช้ในการศึกษาเล่าเรียนและเอาไปบูชาพระพุทธรูปจึงได้จัดให้มีการเอาเทียนไปบูชาแต่เพื่อความสามัคคีของคนในหมู่บ้านบรรพชนในท้องถิ่นนั้นจึงได้จัดรวบรวมกันว่าเอาอย่างอีนอพี่น้องถ้าเอาต่างคนต่างเอาเทียนไปตามคนเล่มเนี่ยดีบดีไฟจะไหม้วิหารทางที่ดีแล้วเฮาถึงบ้านเนี่ยควรจะเอาขี้ผึ้งไปเปาะกันแล้วก็มาช่วยกันแปลงเทียนวัดเฮานี่ก็มีเหี่ยสัก2 เล่มที่1เป็นการบูชาพระธรรมเล่มที่2เป็นการบูชาพระวินัย2 เล่มก็พอจะได้บ่ต้องไฟไหม้วิหารพี่น้องเจ้าบ้านหันดีหันชอบในภูมิปัญญาอันเลิศแลบของบรรพบุรุษอาจารย์ก็จึงได้เอาขี้ผึ้งไปเปาะไปหอมกันแล้วก็นัดวันที่จะไปหล่อเทียนก็ไปเอาไม้บอกเอากระบอกอย่างเนี้ยเอามาแปลงบอกเทียนบอกขี้ผึ้งเอามาหล่อเทียนนัดรวมตัวกันเหมือนกับที่เฮาทั้งหลายที่นัดรวมตัวกันในวันนี้แต่นั้นในสมัยนั้นนัดรวมตัวกันเฉพาะคนในหมู่บ้านไผ่หมู่บ้านมันตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าศรัทธาไผ่ศรัทธามันแต่ในยุคการผ่านไปความเจริญก้าวหน้าการสื่อสารไปกว้างไกลการสื่อสารทางพระพุทธศาสนาไปลึกมาถึงยุคนี้สมัยนี้
กระจายข่าวออกไปแทนที่จะเจิญเฉพาะคนในหมู่บ้านแทนที่จะเจิญเฉพาะศรัทธาไผ่ศรัทธามันกลุ่มคลื่นสีขาวโดยพระนักเผยแผ่หันว่ากิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่ดีเขาควรจะกระจายไปทั่วทุกทิศที่สถานีวิทยุไปเข้าไปถึงเป็นเวลา18 ปีได้นัดรวมตัวกันหล่อเทียนพรรษาปีหนึ่งก็ไปวัดหนึ่งปีหนึ่งก็ไปวัดหนึ่งปีหนึ่งก็ไปอำเภอหนึ่งจังหวัดหนึ่งปีนี้เป็นปีที่18หล่อเทียนที่นี่แล้วจะได้เอาไปถวายตามต่างจังหวัดถือโอกาสไปศึกษาเฮียนฮู้ไปพอไปกอยประเพณีจารีตของพี่น้องต่างถิ่นต่างภาคเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะไปร่วมถวายเทียนหลังจากฮอลอเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน9 เล่มนี้ในเดือนสิงหาคมจะได้เอาไปถวายที่จังหวัดนครพนมปีที่แล้วนี่เขาทำการรอเทียนกันที่วัดต้งโป่งอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางแล้วเขาได้นำเอาเทียนที่รอนั้นไปถวายที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางอำเภอชัยปราการที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นอันว่าเขารอที่นี่เขาไม่ได้ถวายที่นี่เอาไปถวายที่อื่นเมื่อข่าวของการเชิญชวนมารอเทียนพรรษาดังไปถึงไหนพี่น้องศรัทธาประชาชนมากันทั่วทุกสารทิศแทนที่จะในวงแคบๆก็เฉพาะสถาบันนั้นกระจายออกไปจากบ้านนั่นกลายเป็นภาคนั่นมาเดี๋ยวนี้ที่มาที่นี่มาระดับภาคเหนือตอนบน6 7 8จังหวัดด้วยกันจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดลำปางจังหวัดแพร่จังหวัดน่านจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่มากันในวันนี้กำลังทยอยกันมาอยู่ก็มีกำลังเดินทางข้ามดอยนางแก้วมาอยู่ก็มีเพราะฉะนั้นในปีนี้ทางทีมงานว่าอู้กันเมื่อปีที่แล้วว่าปีหน้าจะขอไปถวายไปจัดงานที่วัดพระธาตุม่อนจอมทองอาตมาภาพก็มาขึ้นยากว่าสถานที่ของเขาคงจะรองรับว่าเพียงพอแต่พี่น้องชาวบ้านแล้วก็พระคุณเจ้าหลายรูปหลายองค์บอกว่ามันอยู่ที่ปัญญาของท่านกัน เมื่อจะเอามาแล้วจะได้หรือบ่ได้นั่นอยู่ที่ท่านผมเขามีหน้าที่จะเอาไปจะได้หรือบ่ได้ก็พิจารณากันแล้วนี่ว่าท่านทำได้นอกจากท่านบ่ทำเขาก็มานับใจตอกกอกเนาะในเมื่อเปิ้นว่าเขาเนี่ยได้เขาเป็นเจ้าถิ่นแท้ๆแล้วเขาจะได้ว่าเขาเนี่ยบ่ได้ก็เลยรับปากรับก็รับเนี่ยก็เนี่ยก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือวันนั้นได้เชิญท่านนายอำเภอมาร่วมประชุมก็เลยวางแบบวางแผนวางแนวกันเพื่อต้อนรับศรัทธาญาติโยมในวันนี้ก็เป็นที่น่าคณะนี้ก็เป็นที่น่าพอใจที่บริการจัดการทางด้านจราจรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพอสมควรนะแล้วก็เข้าน้ำโภชนาอาหารโรงทานต่างๆทยอยกันขึ้นมาเพียบพี่น้องศรัทธาญาติโยมเขาทั้งหลายวันนี้จะมีการหล่อเทียนพรรษาแห่งสักกรรมจะได้เชิญท่านนายอำเภอเป็นคนหล่อเทียนพรรษานี่ก่อนเปิดขอทำความเข้าใจอย่างไผเปิดเสียงเพลงท่านขอให้ปิด
ฟ้อนกะมาเขาบอกโห่เขาก็เดียวก็เปิดเพลงเล่นไก่แปลว่าเขาฟ้อนกันมันต้องพอเตือนเนอะบึ้ดไปก็บึ้ดก็ไปพอห้อยเก่ามาเนาะ ขอทำความเข้าใจอย่างนี้นะศรัทธาญาติโยมเอาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่แถวหน้านี่นะที่อยู่ทางหน้าเนี่ยการรอเตียนวันนี้เขาจะทำตามหลักหัวใจของพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนามีหลักคำสอนเพื่อได้ยึดปฏิบัติกันอยู่3ประการ 1. ศีล 2. สมาธิ3. ปัญญาวันนี้เขาจะมาปฏิบัติหลักศีลสมาธิปัญญา1เดียวก็คือการหล่อเตียนให้ได้3อย่าง1เดียวให้ได้3อย่างศีลทุกคนต้องมีความสำรวมกายสำรวมวาจาเดินมาด้วยอย่างช้าๆพอสมควรมาเป็นแถวเป็นแนวแล้วก็มากำเอาน้ำบวยนี่คนละอันละอันละอันเป็นแถวมาเลยได้น้ำบวยเสร็จแล้วเอามาตักขี้ผึ้งตักน้ำผึ้งเมื่อตักน้ำผึ้งแล้วสำรวมให้ดีตอนนี้เข้าถึงขั้นสมาธิละตั้งใจให้แน่วแน่พยายามเทขี้ผึ้งเนี่ยลงในกระบอกหล่อเตียนนี่นะเทลงน้อยนึงจะไปเทนักอันนี้คือจะไปให้มันเบิกจะไปให้มันฟ้าสมาธิต่อไปเข้าขั้นปัญญาก๊อกหนึ่งเนี่ยเขาจะใจสติปัญญาก็เขาอย่างใดจะคำนวณให้มันถูกว่า1ก๊อกนี่เขาจะต้องรอให้มันได้9 เล่มนะตักข้างเดียวนะตักข้างเดียวคำนวณเอาว่าเขาจะต้องรอเล่มนี่หมกอีรอแถมเล่มหมกอันรอแถมเล่มหมกอันถ้าไปถึงเล่มสุดท้ายมันเสี่ยงก็แล้วไปแสดงว่าปัญญาของเขายังบ่ถึงขั้นระดับแต่ถ้ารอไปถึง9 เล่มมันยังเหลืออยู่เทให้หมดนั่นแสดงว่าเขาคำนวณได้ถูกเขามีปัญญาครบไหมศีลสมาธิปัญญาถ้าบ่พร้อมทั้ง3อย่างนี้การรอเตรียมวันนี้ของเราบกพร่องต้องควบคุมให้ดีบ่ใช่ว่าตักเล่ตักบอกหนึ่งตักบวยหนึ่งเอาไปรอเห็นเล่มเดียวหมดก็ได้เล่มเดียวอันน่ะนะแล้วก็ต้องเดินหน้านะห้ามถอยนะเดินหน้าลูกเดียวพุทธศาสนาจะถอยบ่ได้ต้องเดินหน้าลูกเดียวนะเข้ากันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้กับญาติโยมทั้งหลายอันนี้ก่อนตอนรอเตียนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อรอเตียนแล้วได้เวลาประมาณ11 โมงจากนั้นจะมีการเลี้ยงเข้าป่าอาหารโรงทานในระหว่างนั้นไผบ่ได้รอจะมารอตัวไปก็ได้แต่ก็ต้องตามกฎระเบียบเดิมรอไปเลยจนกว่าฉันเพลเสร็จเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมกินข้าวน้ำพุทธาอาหารอิ่มนำสำราญแล้วบอกจากนั้นเขามารวมตัวกันนี่ถึงกรรมมาเนี่ยอย่างเขาจะได้มาถวายเตียนที่เขารอนี่เขาบ่ได้เอาถวายในวันนี้แต่ตุลุงอาตมาภาพได้เตรียมเตียนเล่มนี้เอาให้เปิ้นปูจาแล้วก็เปิ้นเป็นเจ้าภาพแล้วก็มีจะได้มาเป็นเจ้าภาพถวายเตียนเขาจะถวายเตียนเนี่ยเวลาบ่ายโมงนะเวลาบ่ายโมงเขาถวายเตียนใครเป็นเจ้าภาพหูตัวแต่ว่าต้องขออภัยเนอะบางคนเป็นเจ้าภาพทางธนาคารโอนมาพ่องเอาสตางค์ใส่ซองมาฮื้อพ่องเอามาฮื้อตะเมินพ่องกำลังเอามาฮื้อตะกี้พ่องเพราะฉะนั้นจะบ่ทั่วถึงกันเนอะไอ้ที่ว่าบ่ทั่วถึงนี่คืออาจจะห้องได้บ่ทั่วถึงมันคนจะเกินน่ะเตียนมี17 เล่มแต่ว่าเจ้าภาพมันเกินไป
เป็น20 ปลายปุ่น30 ปุ่นก็เลยไหลสตางค์ส่วนนั้นไปเป็นโรงทานเหียไหลสตางค์ส่วนนั้นไปเป็นอย่างอื่นเหียบ่ว่ากันเนาะเข้าใจกันเนาะอันนี้ก็หมายความว่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันแล้วพอสมควรเนาะเพื่อจะได้การรอเตียนในครั้งนี้สมภาคสมภูมิสมเกียรติอาตมาภาพตุลุงเป็นตัวแทนของพุทธบริษัทคลื่นสีขาวทั้งภายในและภายนอกได้ไปเอาเตียนมาได้ไปเอาเตียนมาแล้วก็เอามาให้เพื่อนปูจาแล้วได้นิมนต์เจ้าตั้งแต่วัดโป่งเหนือไปถึงวัดขุนลาวมาเป็นผู้รับเตียนพรรษาถ้าบ่อ่านเฮารอแล้วเฮาบ่ได้ตามที่นี่ก็มันขาดเกินอันอย่างเหมือนกับกินข้าวบ่ได้กินน้ำเมื่อรอเตียนก็ควรจะได้ถวายเตียนก็เลยเชิญชวนญาติโยมเป็นเจ้าภาพอันนี้ 1,500 บาทแล้วเตียนนี่จะได้หมูลืมไปแล้วเล่มหนึ่งก็คงจะหลายบาทอยู่ก็มีเจ้าภาพแล้วอันนี้ก็มีเจ้าภาพแล้วเกินเจ้าภาพนี่ก็เกินเจ้าภาพนี่ก็เกินเจ้าภาพลงทานก็เกินแล้วส่วนที่เกินนั้นสตางค์มันจะไปไหนได้ก็เห็นเนาะส่วนหนึ่งก็จะได้เอาไปเป็นยอดปัจจัยถวายเตียนส่วนหนึ่งก็จะได้เอาไปเพาะกันแล้วเอาไปเป็นยอดปัจจัยถวายเตียน9 เล่มเนี่ยในวันต่างหน้าหอมแถมต่างหากไหนๆก็ลุกจากเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางไปทั้งภาคอีสานถึงเตื้อจะถวายต้นละร้อยก็บ่เปิงก็ต้องเอาเปาะกันให้มันได้หลายบาทหน่อยอันนี้หลังจากการหักค่าใช้จ่ายในงานนี้แล้วหมดส่วนที่เหลือนั้นจะถวายเพื่อพระเดชพระคุณท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า 15,000 บาท 15,000 บาทนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าจะได้เอาไปถวายเป็นเจ้าภาพสร้างกำแพงพุทธมณฑลที่จังหวัดเชียงรายดังนั้นมาหล่อเตียนวันนี้ไม่ใช่ก็หล่อเตียนอย่างเดียวได้สร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายโดยแล้วก็มือพี่น้องเชียงรายพอไว้นึกเขาได้ถวายเปิ้นได้ห้อมกันถวายสร้างกำแพงพุทธมณฑล2 ห้องนะในนามของคณะคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาอันนี้พุทธมณฑลเชียงรายแล้ววันหน้าวันตาถ้าพุทธมณฑลเชียงใหม่เป็นจะแปลงมันอย่างนั้นต้องได้ไปห้อมเพื่อด้วยนะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ถ้าหากว่าญาติโยมมีความสงสัยในเรื่องใดก็ถามกันเนอะธรรมพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ถามกันได้แล้วก็ธรรมพระคุณเจ้าที่จะได้มานั่งสวดพุทธคุณในคณะที่เขารอเตียนเนี่ยทุกเจ้าก็จะสวดพุทธคุณไปเลยศรัทธาญาติโยมก็ว่าได้ก็ว่าไปโดยก็ไม่ใช่อย่างนั้นอิติปิโสสวากาโตสุปฏิปันโนเนี่ยคาถารอเตียนก็เขียนไว้ให้แล้วเนอะอะสังวิสุโลปุสะผู้ภาคก็ท่องคาถาไปตามนั้นเตียนนี่จะมีความศักดิ์สิทธิ์บัดนี้ได้เวลาอันสมควรที่เราทั้งหลายจะได้เริ่มการรอเตียนพรรษาและทุกคนที่มาที่นี่เขามีตัวแทนในวันนี้เขาได้รับเกียรติอันสูงส่งจากทางด้านฝ่ายการปกครองสูงสุดอันนั้นก็คือท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้า
ก็จะขอเชิญท่านนายอำเภอเวียงปักเป้ามาแสดงความรู้สึกว่าวันนี้ถ้ามีความรู้สึกอย่างใดต่อพิธีกรรมและมวลชนที่ได้มาร่วมปฏิบัติศาสนพิธีในวันนี้เมื่อท่านกล่าวจบแล้วก็จะได้เชิญท่านเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นลำดับไปขอเจริญพรครับนมัสการท่านประธานสงฆ์นะครับท่านพระครูนิมิตรศรีละสังวรนะครับท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านพระครูปฏิทานนะครับธรรมทินนะครับเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยจอมพอพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่มาร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาประจำปี67นะครับที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอนะครับของอำเภอเวียงป่าเป้าโดยทีมงานของคลื่นสีขาวนะครับที่ท่านพระครูได้พูดกับพวกเราไปแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติของอำเภอเวียงป่าเป้านะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับหลายๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับมาจากทั่วสารทิศเลยนะครับเหมือนท่านพระครูบอกนะครับมีแขกผู้มีเกียรติที่สำคัญหลายท่านนะครับที่เคยมาที่วัดพระธาตุดอยจอมพอแล้วก็ประทับใจในความสวยงามร่มรื่นของที่นี่เขาได้มาอีกพลังศรัทธาจากเชียงใหม่เชียงรายพานพะเยาลำปางนะครับลำพูนด้วยมีเสียงที่เป็นลำพูนด้วยแล้วก็ที่อื่นนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธาแล้วก็ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่พวกเราเคารพนะครับนับถืออยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมีโอกาสมีกิจกรรมที่ไหนเราก็จะรวมพลังกันมาช่วยค้ำชูพระพุทธศาสนาซึ่งในการมาร่วมกิจกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ขับเคลื่อนให้พุทธศาสนาคงอยู่แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเวลาเรามาร่วมกิจกรรมแล้วเวลาเราจะกลับไปหรือขณะที่ร่วมกิจกรรมเราต้องถามตัวเองว่าเราได้อะไรจากการมาร่วมกิจกรรมบ้างเราได้ธรรมะกลับไปไหมเราได้เอาธรรมะที่ท่านพระครูหลายๆท่านหรือพระทุกรูปหรือแม้แต่ตามต้นไม้ตามอาคารศาลาที่เขาเขียนหลักธรรมไว้เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นธรรมะมันอยู่กับเราตลอดนะครับผมพูดเสมอในทุกหลายพื้นที่นะครับผมมีโอกาสรับราชการเป็นปลัดอำเภอนะครับอยู่ที่เชียงใหม่ส่วนใหญ่ผมจะอยู่เชียงใหม่นะครับสมัยเป็นปลัดอำเภอเชียงใหม่ลำปางแล้วก็มีโอกาสมาที่นี่แล้วก็รับราชการครั้งแรกที่สตูลก็จะเป็นเมืองของอิสลามเนาะแต่ก็เขาก็ต้องหลักศาสนาอิสลามก็ต้องการให้คนเป็นคนดีเหมือนกันนะครับพอเรามาอยู่ลำปางเรามาอยู่เชียงใหม่เราจะเจอคลื่นของธรรมะหรือว่าของพี่น้องในภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและมีพลังศรัทธาค่อนข้างสูงโดยเฉพาะที่สารพีเขาจะมีโครงการธรรมสัญจรเดี๋ยวเข้าพรรษานี่ก็จะเริ่มต้นละเป็นการใช้หลักธรรมะในการดึงดูดผู้คนทุกวันเสาร์ของทุกสัปดาห์12สัปดาห์12ตำบลนะครับก็จะมีผู้คนไปรวมตัวกันไปฟังธรรมะไปพบปะกันไปแลกเปลี่ยนหลักธรรมมีกิจกรรมให้นักเรียนนะครับซึ่งกลายเป็นประเพณีของอำเภอสารพีที่น่าจะเป็นหนึ่งเดียวของประเทศนี้ที่ทำได้ดีนะครับพอเรามาเจอคลื่นสีขาวมันก็เป็นการผมดูแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของหลายๆคนแต่คลื่นสีขาวไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นเมื่อกี้คลื่นสีขาวเริ่มต้นมาครั้งนี้เป็นครั้งที่18ถ้าเป็นคนก็เป็นกำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มตัวเติบโตและมีความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นคลื่นสีขาวก็จะเป็นพลังสำคัญของพุทธศาสนาในการที่จะขับเคลื่อนหลักธรรมได้อีกยาวนานหลายปีนะครับแล้วก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมในฐานะของตัวแทนของชาวอำเภอเวียงป่าเป้านะครับก็ขอยินดีต้อนรับ
นะครับแขกบ้านแขกเมืองพวกเราพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาอำเภอเวียงป่าเป้าและก็ขอให้มีความสุขกับบรรยากาศของวัดพระธาตุดอยจอมพอมีความสุขกับบรรยากาศของอำเภอเวียงป่าเป้านะครับมีความสุขกับอาหารการกินของอำเภอเวียงป่าเป้าและเวียงป่าเป้าเองก็มีอีกหลายๆที่ที่ท่านน่าจะรู้จักนะครับเพราะนั้นก็มาแล้วก็อย่าลืมออกจากวัดไปเอาธรรมะกลับไปแล้วก็อยากจะไปแวะเที่ยวตรงไหนที่เวียงป่าเป้าก็มีหลายที่ให้ทุกท่านได้ท่องเที่ยวก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็ขอให้เริ่มต้นนะครับในการรับหลักธรรมะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วก็หลายคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเข้าพรรษาปีนี้เรามาหล่อเทียนกันที่นี่แล้วก็ไปตั้งปณิธานลองปฏิบัติธรรมกันดูไม่เฉพาะพวกเราก็ขอให้เผยแผ่ไปถึงคนในครอบครัวด้วยลูกหลานของเรานะครับญาติพี่น้องของเราเพราะหลักธรรมะของพุทธศาสนามั่นคงยั่งยืนและดีต่อเราเสมอครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับยินดีต้อนรับสู่อำเภอเวียงป่าเป้าครับสวัสดีครับขอทุกท่านตบมือเกียรติท่านนายอำเภอต่อไปจะเข้าสู่ช่วงพิธีการขอได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอคงศักดิ์เพชรคงแก้วได้เมตตาจุดเทียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าตังสามพระการขอเชิญศรัทธาท่านทั้งหลายปนมมือขึ้นพร้อมกันตอนนี้ท่านพงศักดิ์เพชรคงแก้วนายอำเภอเวียงป่าเป้าได้คือเกียรติจุดเทียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าตังสามพระการหลังจากที่ท่านนายอำเภอได้จุดเทียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการแล้วขอได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติแห่งจำนวน9ท่านได้จุดเทียนนวมหามงคลอันมีท่านดร.ประพันธ์นันทยาประธานสมาพันธ์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายคุณโยมกนกพิษชัยนาคุณโยมอมรวรรณเล่ากุลคุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์แม่จงดีเชื่อกันทาแม่ปวรีอินสุวรรณแม่บัวพัดวงพรหมสายคุณบุญทิลาโยธาคุณปราณีปัญโยได้ยินชื่อแล้วก็ขอเชิญลุกได้เลยเพื่อจะได้จุดเทียนนวมหามงคลพอนานบุญนาคเอาเทียนชนวนไปพุ่นเอาไปละกันขอได้รับเกียรติจากดร.ประพันธ์นันทยาประธานสมาพันธ์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายอันดับ2คุณโยมกนกพิษชัยนาขอเชิญลุกมาเลยต่อไปคุณโยมอมรวรรณเล่ากุลขอเชิญลุกมาเลยนั่งทางใดเตื้อนนั่งไก่คุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์คุณโยมแม่จงดีเชื้อกันทาสายบุญจากอำเภอฝางคุณโยมแม่ปวรีอินสุวรรณสายบุญจากจังหวัดลำปางคุณโยมแม่บัวพัดวงพรหมสายคุณโยมบุญทิลาโยธาคุณโยมปราณีปัญโย9ท่านได้คือเกียรติจุดเทียนนวมหามงคลเบื้องหน้าพระบทพระบทนี่เป็นภาพเขียนของพระพุทธเจ้าส่วนตั้งโต๊ะหมู่บูชาเป็นพระพุทธรูปหลังจากที่ทุกท่านได้จุดเทียนเรียบร้อยแล้วก็จะฮือปนานอาจารย์บุญธรรมอาจารย์วัดดอยจอมพ่อได้นำเฮาท่านทั้งหลายกล่าวกรรมปูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระแล้วก็จะได้สมาทานเบญจศีลสืบไปแถมหับศีลเสร็จสัดเรียบร้อยแล้วจะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้าได้เอาขี้ผึ้งที่ได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเอาลงในหม้อขางแล้วก็ตักเอาน้ำขี้ผึ้งไปเทลงในเบ้าหล่อเทียนจำนวน9เบ้าหลังจากนั้นท่านผู้มีเกียรติจะฮื้อลุกเป็นแถวถ้ามาอันมันจะยุ่งกัน
ท่านทั้งหลายที่ไปจุดเทียนบ่ต้องถอดเกิบก็ได้เนาะเดี๋ยวไหว้มาหาเกิบมันจะสูญสันอุ่นอันกันก็เตียนอยู่สูงละมาเป็นหยังขอบคุณอนุโมทนาเนอจุดคนเล่มโยมปานีปัญโยมาแล้วยังเหลือให้เล่มเนาะปนานบุญนาคจอมธรรมคือเกียรติกรรมส่วนไผ่จะห้อมอย่างกระเดียวก็เนาะรอสักกำหนึ่งปนานห้าวขอได้รับเกียรติจากปนานห้าวเกณฑ์ขันแก้วทั้ง3เห็นแล้วเนาะต่อไปเจิญปนานบุญธรรมครับก็ขอเชิญทุกท่านได้เปล่งวาจาไปพร้อมกันในการปูจาซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นลำดับการต่อไปครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับต่อไปสมทานเบญจศีลครับมะยังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสั
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะขมนังนิติตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ สา สี ธุ เลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิโพติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ เฮาท่านทั้งหลายได้สมาทานเบญจศีลเรียบร้อย ต่อไปจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนา ช่างภาพขอไปอยู่ในราชวัตรตั้งหน้าอาจสงฆ์เนาะก็เดี๋ยวมันจะยุ่งกันขอได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอดอยอำเภอเวียงปะเป้า ได้เฮือเกียรติจะดอยสะเก็ดจริงๆก็ย่ามอยู่ดอยสะเก็ด นะโมตัสสะภะคะวะโต ศรัทธาเขาจะลุกเป็นเต้นเนอะจะเอาเต้นพุ่นก่อนลุกเป็นแถว ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณัง แถวที่สองแม่ลุกมา ธัมมังนังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ศรัทธาเอากระเป๋ามาตัวเนอะกระเป๋าติ้วมาตัวเล นั ย งกัจฉามิ ห้ามเอาอย่างไว้เก้าอี้ติ๊กมามันจะหาย นังกัจฉามิ เอากระเป๋ามา ทุติยัมปิพุทธังสรณัง สวดตัวเปิ้นที่นั่งนี่ก็สวดตัว สรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆัง เอาบ่ต้องสนใจใครนั่งสวดตัวครูบาอาจารย์ อิติปิโสภะคะวะ เอากระเป๋าเอาซ้ามาตัว พุทโธวิชชา
นาสัมปันโนสุขโตโลกาวิฟังท่านพระครูปริยัติรัตนโชติท่านเนอะเพิ่นจะบอกแถวใดเป็นแถวใดมนุษย์พุทโธ ครูบาอาจารย์ชุดแรกนี้จะสวด15 นาทีนะครับชุด2 เก้ารูปเตรียมตัวนะครับหลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านพระครูบวรธรรมรามท่านพระครูปริยัติรัตนโชติท่านพระครูโกศลชัยธรรมพระครูสุเมธธรรมเสวีพระครูกัลยาณปราโมทย์พระครูวรธรรมนาถพระครูวิพัฒน์บุญยสารพระอธิการสมานวัดปะแงะนะครับชุดที่2เตรียมตัวนะครับ15 นาทีนะครับชุดแรกนี่15 นาทีสาโยคาเดอัตตะโพเลสาโปกาลาเอสาภังกวาโต ศรัทธาเอากระเป๋ามาตุยไม่ต้องถอดรองเท้านายโยราเกนายโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตาลังปุญญักโลกาสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะ ศรัทธาสวดไปตัวเพื่อจบนี่ได้108 รอบโตอนุตตโรปุริส สัทธัมมะสารถิสัทธาเทวมนุษสานังบังกวาติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกศรัทธาที่ถือแผ่นเตียนมาก็กำมาตัวคนใดขึ้นใจได้บ่ได้ปูจาเตื้อก็ปิกไปปูจามาเนอะตีโต๊ะตั้งนอกปูจามาเขียนชื่อใส่ช่องที่นั่งก็เขียนชื่อใส่แผ่นเตียนแล้วก็ถือมาก็เอามาจอมในหม้อขางปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะคนหลายมันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้นี่ก็หาโอกาสยากเนาะใจเย็นอยู่ด้วยการภาคบ่ายก็มีแถมช่องบ่ายก็มีแถมบ่ายโมงหมู่เฮานี่รอดแล้วก็จะไปฟังไปเถอะเนอะบ่ายโมงจะตานเตียนอยู่ตานเตียนบ่ายโมงมาสัมพุทธเวชชาจรณะสัมปันที่รอแล้วก็ไปทำธุระข้างนอกเลยจะนั่งเก้าอี้แหมก็ได้ปิกมานั่งเก้าอี้ก่อนก็ได้วามนุษสานังบุตโตภังกวาติสวะขาโตภังกวาตาธัมโมยอดให้มันได้9 เล่มเนอะ1 ก๊อก 1 จอกแม่จะไปใกล้ท่านนายอำเภอแล้วไปขยับติดขาเต้นกูหน่อยนี่เป็นย่ำใช่เพื่อนนะนี่เป็นโดนเพื่อนใหม่หัวเนี่ยสาวกสังโฆปันโนภะคะวะโตขยับติดขาเต้นกันเลยเนอะโคยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาถ้าว่าทางท่านนายอำเภอมีธุระก็สามารถไปปฏิบัติงานอื่นๆได้ตอนบ่ายโมงถ้าว่างก็มาถึงกรรมโยปาหุนายโยทักเขนายโยอัญชลิกาลานิโยเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธัมมัสสารทิสัทธาโลสานังบุญโตภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากานิปัสสิโกปัญญา
ยิโกปัจจตังเวทิตัปโปวินโยหิติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสาอัตถปุริสาปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอุญญักเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธนาสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุตตโรปุริสาสาเป็นตั้งในเทศนี้ก่อนเนาะครับเนาะตั้งนอกเดียวก่อนเนาะพอใจเย็นๆกันครับสวาขาโต ต้องไปแบ่งคิวตั้งหลังคุณตัวทิฏฐิโกอากาเป็นอย่างตึงแล้ววันนี้ตึงมีต่อวันพุธใจเย็นๆตั้งใจแล้วถ้าบ่ต้องฟังเด้อใจเย็นๆถ้าเฮารอเก้าเล่มนี้แล้วก็แล้วใจแค่อยู่เมินๆแหมซ้ำกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสาเดี๋ยวเอาตังในเต็นท์ให้แล้วก่อนเด้อถ้าไผ่ที่ยังไม่ได้ปูจาแผ่นเตียนก็ปูจาที่โต๊ะกรรมการตั้งนอกปูจาแล้วก็ถือแผ่นเตียนมาถึงก็เอาแผ่นเตียนนั้นจ่อมใส่หม้อขางแล้วก็กำน้ำบวย1 อันตัก1 ครั้งหยอด9 ครั้งนุตตโรปุริสะธัมมัสสาราฝ่ายปฏิคมช่วยดูแลน้ำครูบาอาจารย์ด้วยนะครับฝ่ายปฏิคมตาธรรมโมสันเดเตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจัตตังเววินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิภะคะวะโตสาวกศรัทธาบ่ต้องติดกันลำไปมันอัดก็เดี๋ยวมันจะฮ้อนน่ะฮ้อนจะเป็นลมเด้อเอาห่างๆกันวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยเมื่อตอนมีแห่มช่วงหนึ่งเวลาบ่ายโมงเฮารอเมื่อเจ้าแล้วก็เป็นไปได้ก็ย่ำต้องปิกเตือกกินข้าวตอนแล้วก็บ่ายโมงก็มาตานด้วยกันแทนศรัทธาเฮาตั้งหลายมาร่วมกันบ่ายโมงเนอะกรรมอันคนจะลงเลงนะถ้ารอแล้วก็ปิกมดเลยนะแม่ตอนนี้จะลงเลงแม่ตอนจะรอแถม9 เล่มพุทโธวะติสาวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก10 โมงเช้ายิโกปัจจตังเวทิตัปโพวินโยหิติโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายา
ปันโนภังคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิภะคะวะโตสาวก ท่านพระครูปริยัติรัตนโชตินิมนต์เอาตึกตีกองท่านนะครับเอาตึกกองท่านก็พอละครับที่เหลือเอาตั้งในเต็นท์นี้ก่อนนะครับที่มาต่อตั้งใต้สถามานั่งเก้าอี้เพเดอร์ที่เป็นลุกในเก้าอี้ว่างละเอาตึกกองท่านนะครับเดี๋ยวจะเอาแถวในเต็นท์นี้มายืนตากแดดมันร้อนอยู่ในเต็นท์เวชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกเวโตอนุตตโรสัทธัมมาสาลาติสัทธาเทวา สัทธาที่ยืนตั้งนอกคนฮ้อนนะเฮ้ยมายืนในเต็นท์เอาเนอะไปยืนตากแดดเดี๋ยวจะเป็นลมมันฮ้อนนะเอาตึกกองนั่นก็พอนะครับโกโอปานาจิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติเป็นไปได้แยกสองแถวเลยไอ้เบิ่มแยกไปฝั่งพุ่นแหมแถวเลยฉีกแถวออกไปพุ่นแหมแบ่งเกิงแบ่งแหมแถวอ่ะจิบโนภะคะวะโตสาวกสังโฆแบ่งไปพุ่นแหมแถวปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆเบิ่มออกมา กาลนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธยืนอยู่นี่จีนเป็นเรื่องลุกเลยสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวาสานังพุทโธบังคะวาติสวากขาโตบังคะวาตาธัมโมทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเววินโยเหติโสปฏิปันโนบังคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนโอยายาปฏิปันโนบังคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปันโนบังคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริยุคาเนอัตตปุริสาปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆปาหุนายโยดาเกนายโยอัญชลิกาละนิโยตะลังปุญญเกตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะพุทโธเวชชาจัลลนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรธัมมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธบังคะวาติสวากขาโตธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานะยิโกปัจจัตตังเววินโยหิติโสปฏิปันโนบังคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนบังคะวะโตสาวกสังโฆสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสาอัตถปุริสาปุคาลาเอสะภะคะวะโต
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย ที่นั่งเก้าอี้ก็จะไปลุกเตอเนอนั่งหันก่อนลุกจะเมิน สังโลกัส ที่นั่งเก้าอี้จะไปลุกมา อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรสัทธัมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังวะติสาวกโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกลิโกเอหิปัสสิโกโอปานะยิโกปัจจัตตังเวโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิสยุคาเนอาทาโภริสาภุคา ศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพลนั้นแห่มสักกรรม11 โมงเขาจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารแล้วเจ้าภาพก็จะได้ไปประเคนเนอะฟังชื่อที่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครูบาอาจารย์ชุดนี้อีก1 รอบนะครับสัมมาสัมพุ พุ ท ทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิวะมนุสสานังพุทโธภควติวาคาโตธัมโมสันติติ โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังวินโยหิติ สุปฏิปันโนภคะวันโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภคะวันโต วากะสังโฆยายะ ติปันโนภคะวันโตสาวกสังโฆ สามิจิ จิปฏิปันโนภคะวันโตสาวกสังโฆทิทังจัตตาลิปุเลสายุคันนิอัตถา โอริสะปุคาลาเอสะ ภคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ภินายโย อัญชลิการะนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติครับนิมนต์ชุดที่2ขึ้นเวทีเลยครับชุดแรกนิมนต์เปลี่ยนนะครับเป็นไปได้ก็ตัดเป็น2 แถวเนอะเฮ้เปิ้นตักเองก็ได้คนเท่าเป็นไปได้นี่ตัดเป็น2 แถวไปเลยมันจะจ้าเนาะนิมนต์ครับชุดที่2ท่านพระครูพิพิธสุตธรรมท่านพระครูบวรธรรมารามท่านพระครูปริยัติก็เฮือตัวแทนนะครับท่านพระครูปริยัติมาจัดคนให้เอานะครับท่านพระครูโกศลชัยธรรมพระครูสุเมธธรรมเสวีพระครูกัลยาณปราโมทย์พระครูวรธรรมนาถพระครูวิพัฒน์บุญยสารและพระธิการสมานนะครับจำนวน9 รูปนิมนต์ชุดที่2ชุดแรกก็นิมนต์มานั่งพักที่พักรับรองตังลุ่มนี่ครับเจ้าหน้าที่เตรียมน้ำถวายครูบาอาจารย์ศรัทธาก็สวดไปตัวช่วงที่พระสงฆ์เพิ่นว่างนี่ศรัทธาสวดไปตัวอิติปิโสรอบเดียวเนอะอิติปิโสรอบเดียวพุทธคุณอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม
พุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธามาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานัง พุทโธภควา ติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมมาวิชชาจารปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธาเทวมนุษย์สานังภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังโทภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธามาสารติสัทธาวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตกวิทูอนุตตโรปุริสัทธามาสารติสัทธานางพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม พุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธามาสารติสัทธา นับจำนวนคนก็ได้หรอ สานางพุท มีกี่คน ภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาพุทโธโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธา ปอดใจมีกี่คนแม่ยิงมีกี่คนนับได้เนี่ยว มนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโส นับจำนวนคนไป ภะ ด้ว คะ ยว ะสัมมาสัมพุทโธ ศรัทธาลูกมาเอากระเป๋ามาเจอเนอะกระเป๋ากระเป๋าถือกระเป๋าหิ้วเอามาตัว สัทธามาสารติสัทธา ไม่ต้องถอดรองเท้า นางพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโต ก๊อกหนึ่งได้9 เล่มเนอะได้9 เล่ม1 ก๊อกนะได้9 เล่ม ทาเทวมนุษย์นางพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธจารณะสัม สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธามาสารติสัทธาวมนุษย์สานังขวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา ชุดสำรองชุดที่3ครูบาอาจารย์ที่จะเจริญพุทธมนต์ชุดที่3นิมนต์ไปฉันเพลเลยนะครับ9 ตน9 ตนนี่ไปฉันเพลเลยนะครับ สารติสัทธา
วมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมราติสัทธามนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทบุริสธรรมสาทาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตบุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังโทภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมราธิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัมมาชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรธรรมสารเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวสานังภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธจารณะสัมปันโนสุขโตโลกเฉพาะในศาลานี่ก่อนเนอะตั้งแถวสลับ1-2-1-2สลับกันเทวมนุษย์เอาในศาลานี่ออกมาก่อนวาติอิติปิโสภควาเอากระเป๋ามาตวยแล้วก็ใส่รองเท้าตวยเนอะบ่ต้องถอดเกิบเนอะวิชาใส่เกิบบ่ต้องถอดเกิบใส่เกิบไปตวยโทอนุตตโรปุริสธรรมสารเฉพาะในศาลาเนอะศรัทธาส่วนที่นั่งเก้าอี้อยู่หันก่อนนั่งอย่างเก่าก่อนยืนเมินจะฮ้อนนะมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตมาสารทิสัทธาเทวมนุสาแม่จะไปยกก๊อกสูงเนอะน้ำเตียนจะย้อยใส่หน้าเนอะเตียนจะย้อยใส่สัมมาสัมพุทโธระวังก๊อกตัวอุ้ยก๊อกที่เพิ่งมันมีหั่นน่ะสุขโตโลกวิโทตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาจะไปลู่กันสัมมาเมื่อเบเจ้าของดีลู่เมื่อใดใจเย็นใจเย็นอุ้ย
ระวังขี้เพิ่งหยอดใส่หัวนะแต่เย็นๆเอาก๊อกย่อนลงตั้งลุ่มจะไปโยงก๊อกขึ้นเนอะห้ามเอาก๊อกขึ้นขี้เพิ่งจะย้อยเส้นมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนก้อยโลกวิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาจะไปยกก๊อกขึ้นสูงมันจะย้อยใส่กันมันฮ้อนนะก๊อกพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังโทภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาเห็นไหมเอาก๊อกลงต่ำๆจะเป็นยกสูงเอาลงต่ำๆมันจะย้อยโลกวิโทอนุตโรปุริสธรรมราธิสัทธาป้าสีดาต้องบอกเพื่อนตัวเองจะไปเอาก๊อกสูงเอาลงต่ำๆภควาติอิติปิโสภควาอะระหังกำน้ำบอยจะไปกำสูงวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตกวิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์พุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทใจเย็นๆนะก้อยๆตั้งสติสารติสัทธาเทวมนุสสานังโทภควาติอิติปิโสภควาอะระหังที่ยืนอยู่กับสวดไปตัวพุทโธชาจารณะสัมสุขโตโลกวิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาโทวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังโทภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาเอาก๊อกลงต่ำๆโนสุขโตโลกวิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทเทวมนุสสานังภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจรัญโลกวิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวเนอขี้เพิ่งใหม่นะสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทนางพุทโธภควาติอิติปิโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตกวิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมา
จารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมราธิสัทธาเทวมนุษย์สานังภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัตโทภควาติอิติปิโสภควาอะระหัง ชุดที่สามนี่นิมนต์ฉันเพลเลยนะครับอาจารย์จำเริญท่านสมเมธวัดดอยสะเก็ดท่านพงศกรม่อนฤาษีแล้วก็อาจารย์จำเริญเมืองฝางนิมนต์ไปฉันเพลครับจะได้มาสวดนิมนต์ไปฉันเพลเลยนะครับติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรม ชุดที่สามนิมนต์ไปฉันเพลเลยนะครับมโนสานางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหัง พงศกรม่อนฤาษีนะครับ พุทโธวิชาจารณะสัมปันโนวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังโทภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาลงทานยังเปิดแต่เนอฟังเปิดแต่เนอลงทานยังเปิดแต่เนอลงทานเดี๋ยวเขาจะกล่าวคำถวายพระทหารเพล11 โมงจะถวายพระทหารเพล เทวมนุษย์สานางพุทโธภควาติอิติปิโสวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมโนสุขโตโลกวิโทอนุตราธิสัทธาเทโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตสัทธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาปันโนสุขโตโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาปันโนสุขโตกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์
นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังมาสัมวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตบริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังโทภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาโนสุขโตโลอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนกวิโตอนุตปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาปันโนโลกวิโตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาโทวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรมาสารทิสัทธาเทวมนุสานังโตภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาจารณะปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธรรมสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนบริสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธวาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาโนสุขโตโลกวิโตอนุตตรปุริสธรรมสารทิสัทเทวมนางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังโลกวิโตอนุตตรสัทธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังโตภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลก
ตโรปุริสธรรมสา อีกหนึ่งรอบนะครับ ทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนตัวโลกวิทัวอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาวมนุสานังพุทโธภควาติ ขอโทษนะครับขอไม้ด้วยครับ โลขออภัยยุดไปชั่วคราว ไม่ลอยลงดอย ไม่หลายตัวเวลาเปิดคลื่นตรงกันมันจะปิดมันดับกันนิมนต์ครูบาอาจารย์ชุดนี้ได้นิมนต์พักผ่อนนะครับชุดที่3ที่ฉันเพลแล้วนิมนต์ขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาจะแห่ม15 นาทีจะกล่าวคำถวายพระทหารเพลนะครับสถาสวดไปเรื่อยๆเนอะชุดที่3นี่อาจารย์จำเริญเมืองฝางท่านสุมเมธดอยสะเก็ดท่านพงศกรม่อนฤาษีอันนี้เป็นต้นเสียง3รูปแห่ม6รูปกะนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่นั่งตั้งรูปนี้ขึ้นนะครับเป็น9รูปนะครับชุดที่2หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตตธรรมนี่ครับนิมนต์ที่พักรับรองก่อนแค่เดียวจะกล่าวคำถวายพระทหารเพลอยู่นะครับยังบ่ได้กล่าวคำถวายเตื้อนั่งเป็นสงฆ์เสร็จแล้วจะได้กล่าวคำถวายชุดที่3ขึ้นไปเลยครับฉันเพลมาแล้วนิมนต์เลยครับว่าจะได้ตั้งปุ้นศรัทธาสวดไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆถ้าถึง11 โมงปุ๊บก็คือหยุดนะตึกไหนตึกหั่น11 โมงปุ๊บหยุดนะยังหยุดน้ำบอย หยุดน้ำบอยก่อนแล้วก็นั่งเก้าอี้กล่าวคำถวายพระทหารเพลแล้วก็ก้อยรอไปเรื่อยๆครูบาอาจารย์ชุดที่3นิมนต์เลยครับท่านอาจารย์จำเริญเมืองฝางท่านสุมเมธดอยสะเก็ดแล้วก็พงศกรม่อนฤาษีแต่กี้นิมนต์ไปฉันเพลแล้วก็ฉันแล้วก็นิมนต์มาประจำหน้าที่เป็นต้นเสียงเลยนะครับศรัทธาสวดไปตัวเนอจะไปอู้ไปจ่าจะไปตำหนิติเตียนจะไปเล่าขวนไผสวดอย่างเดียวอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมโทวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิช
ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชช
าจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติมีน้ำบอยไปนั่งเก้าอี้ก่อนไผ่ที่มีน้ำบอยก็รอจนแล้วเอารอ
ไผ่ที่บะมีน้ำบวยก็นั่งเก้าอี้ก่อนไผ่ที่มีน้ำบวยก็รอจนแล้วต่อไปจะกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลท่านพระครูชลทานพิทักษ์เกียมอ่านชื่อเจ้าภาพที่รับเป็นเจ้าภาพโต๊ะจีนโต๊ะถวายภัตตาหารเพลจำนวน15โต๊ะเตรียมตัวเจ้าภาพถ้าอ่านชื่อแล้วก็ถ้าอ่านชื่อแล้วก็ลุกไปที่ภัตตาหารบนเนอร์เอาทัตาปาสีดายุดก่อนเก็บน้ำบวยก่อนศรัทธายุดทุกอย่างก่อนเนอเดี๋ยวก่อนกล่าวคำพัดถวายภัตตาหารเพลเพื่อความเรียบร้อยเอานั่งก่อนจะยืนอยู่หั่นก็ตามใจ อยากกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลเจ้าภาพเปิ้นจะได้ตั้งใจเวลาเขากำน้ำบวยต้องเอาน้ำบวยลงลุ่มแม่ไปเยิงขึ้นน้ำเตียนหยดใส่หัวแล้วก็เอาไปต่ำใส่คนอื่นหยดใส่แข้งใส่ขามันจะบ่ม่วนกันมันฮ้อนไผ่ที่มีขี้เพิ่งไผ่ที่บ่มีน้ำบวยก็ปิกออกมาก่อนย่ำต้องเอามาใส่เตื้อยุดก่อนจะกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลก่อนอย่างที่หนึ่งคือเตียนละลายบัดตันบัดเดียวนี่นะน้ำเตียนน่ะละลายไม่ทันแล้วก็คณะกรรมการเพื่อนจะได้ตั้งแบบแหมเก้าเล่มเอาสำรองรอบบ่ายรอบเจ้านี่เต็มละบ่ายโมงเขาจะถวายเตียนแบบมีธุระตั้งใดก็เบาฟังไปไหนก็อยู่ด้วยกันก่อนเนอะนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ตัวจะไปเอาตำในกะละมังกะเอาไว้หั่นเขาก็กำเอาติ๊กๆกะยึดเอาไปไว้บนเวทีพุ่นกะเอาไปล่อหน้าเขาเนี่ย เอาไปตำมันก็มากำเอาติ๊กๆอันนั้นเอาเก็บเอาน้ำบวยใส่กะละมังยกเอาตำบนเวทีพุ่นไปตำไปหั่นก็มากำเอาติ๊กๆใจเย็นๆเนอะมาต้องฟังกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลเจิญพ่อหนานศรัทธาเขาตั้งใจเนอะจะได้ทานภัตตาหารเพลแล้วเด้อนะโม3จบพร้อมกันแล้วก็ว่าตามพ่อหนานณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตพัตตานิสัปะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิพัตตานิสัปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายาสุขา
ายา สุขายา ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลา ขอย งข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเธอ ตลอดกาลนานเธอ สาธุ ต่อไปนิมนต์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปนะครับ ไปศาลาหลังเหนือวิหารเพื่อรับภัตตาหารเพลนะครับ แล้วก็จะเอาปอนที่พุ่นถึงหมดขอเชิญเจ้าภาพโต๊ะภัตตาหารมีคุณรุ่งรัชนีสังคำฟันแม่บุญศรีนายสาครกองแสง ร้านเวียงป่าเป้าการยาง แม่ดวงดีโอนิน แม่ฟ้ามุ้ยสุนะนายธนกรโพธิพงษาแม่ ส คำ ถาน ดิบ นั่งก่อนสถานนั่งก่อน แม่คำดิบกันทวงศ์ เอาปอนก่อนเอาปอนก่อน นางกิตติมาเทพโพธานางดาลีผู้ประเสริฐ แล้วก็นางวีนาวงอาสานางเพ็ญประภาวงศรีวิชัย นางสุดานางสุชาดาใจแก้ว ท่านกำนันธัญพัฒน์แม่จันดีนางกันพิสาปาเขื่อนตะนายชัยรัตน์นางเกษรพรหมคัดแก้วนายจตุรงค์โพธิการป่อปีชาศิริบ้านห้วยหินลาดในยายแสงล่าพัทรศรีเจริญนางสาวกิษณาจิยพงษ์นางสุนีวงศานายสมบูรณ์สุพัฒนวงศาแม่น้อยพิมพารอตระกูล แล้วก็เจ้าของโรงสีข้าวญี่ปุ่นอำเภอแม่สวยขอเชิญทุกท่านที่ได้ประกาศรายชื่อนี้ไปที่โต๊ะภัตตาหารจะเกณฑ์ภัตตาหารก่อนขอเชิญเนอเจ้าภาพภัตตาหารกระเดียวจะฮับปอนจากปูนศรัทธาเฮานั่งรอสักกำเนาะ เดี๋ยวสถานนั่งก่อนเนอะ ถ้าพระเจ้าประสงค์ไปถึงปุณณฮับประเคนแล้วก็จะได้ปั่นปอนนิมนต์เลยนะครับศาลาหลังเหนือ ศรัทธาภาคบ่ายจะรอเตี้ยงก่อนเนอะที่เข้าแถวนี่นั่งก่อนบ่ให้รอเตี้ยเพราะว่าช่างเพื่อนจะตั้งแบบแหมชุดหนึ่งก่อนครั้งแหมเก้าเล่มถึงแม้เขาจะรอมันก็ล้นแล้วล้นแหมมันมีประโยชน์อย่างเตียนก็ย้อยปืนเลอะไปเลยเดี๋ยวรอเพื่อนตั้งแบบเนี่ยสัก20 นาทีเวลาเตี้ยงเขาก็พระสงฆ์ฉันเพลปุ๊บพระสงฆ์เพื่อก็จะขึ้นสวดเขาก็ตั้งแถวเหมือนเดิมรอชั่วโมงบ่ายโมงเขาก็ตานแหม15 วัดต้องปุ้นพร้อมแล้วเกณฑ์แล้วก็จะได้ฮับปอนทดสอบต้องปุ้นใหม่ต้องปุ้นมีก่อน สัพพโลกวินิโมโตสัพพสันตาภวะจิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสัพเพติโยวิวัจจันตุสัพโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเทกายุโกอภิวาทนาสิริสนิจจังบุญทาปัจจายิโตธรรมวันทันติอายุสุขาลังนิมนต์ตังโรงทานทั้งหลายเนอถ้าจะเอามาถวายพระสงฆ์ตอนนี้ก็ขอเชิญได้เลยเนอ
หลวงปู่ได้ประกาศ ขอบพระคุณเจ้าทุกรูปครับนิมนต์มาศาลาทางเหนือเพเดอร์ ครับนิมนต์ฉันเพลต่อไปก็ศรัทธาเฮาไปรับประทานอาหารเพราะนานเป็นโคศกอยู่นี่จนกว่าทุกเจ้ามาเปลี่ยนเนอะถ้าทุกเจ้ามาเปลี่ยนห้ามยั้งก็ถ่ายทอดวิทยุนิมนต์ท่านพระครูชลทันป้อนานห้าวเอาตังปุ้นเลยเนาะจะฟ้อนจะลำเอาเต็มที่ในช่วงเวลา1 ชั่วโมงเกิงเนี่ยป้อนานห้าวอยู่ปุ้นเชิญทุกท่านเนาะไปกินข้าวที่โรงทานก่อนไปทางนี้ไปทางหน้าวิหารนี่อีแม่ไปทางหน้าวิหารนี่ไปทางปุ้นมันโก้งไก่ไปหน้าวิหารลงนี่ลวดซุปเลยขอเชิญทุกท่านเนาะไปกินข้าวที่โรงทานเนาะอาตมาภาพหาฉันเรียบร้อยละจดข้าวต้มหัวงอกแค่2 จานแล้วไปเจอเนอร์ไปโรงทานเนาะไปตั้งหน้าวิหารเนอพระหนานาคนำท่านด็อกเตอร์ไปกรรมท่านสารวัตรโดยท่านพี่น้องชมรมน้อยหนานทหารเก่าไปตั้งหน้าวิหารนี้ไปเลยเนอโรงทานเจ้าของโรงทานก็เปิดได้เลยเนาะเพราะเอาปอนแต่เจ้าละเอาปอนแต่เจ้าละขอเชิญตามอัธยาศัยเนาะตอนบ่ายเขาจะมากันนี่แถมกำ1กระเดียวตุลุงบุญตุลุงอ๋อยสลาติแปลงเบ้าหลอดเตียนเนี่ยมาปะปนานมูลกับตุปีอามโดยกรรมว่าเขาจะเนี่ยได้เอาออกในคณะที่มันฮ้อนเนี่ยใครจะกำก็ว่าจะใส่แหมเล่มใส่ผักเพ่มาช่วยบริหารจัดการกำเนาะแหมสักกำเดียวก็ปนานบุญทำกินข้าวแล้วยังไปกินข้าวกันเดี๋ยวปิ๊กมาเปลี่ยนกันเพราะมันจะต้องมีคนอู้นี่มันถ่ายทอดสถานีวิทยุทั่ว8 จังหวัดภาคเหนือแล้วก็แหมยังถ่ายทอดอินเทอร์เน็ตทั่วโลกคนถึงโลกเนี่ยได้หันเฮาถึงหมดขอเจอเนอร์ไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนเนาะอนุโมทนากับโรงทานมีโรงทานหลายๆโรงทานเต้าที่จำได้มีของคุณกนกพิษชัยนาที่ข้างวิหารนี่ตู้เจ้าเฮาถ้าโต๊ะเต็มนะครับขอเมตตามาฮับเอาเข้ากล่องที่โรงทานของคุณกนกพิษชัยนาได้นะครับมานั่งบนวิหารชันกันบนนี่ครับถ้ามันเต็มถ้ามันบัดเต็มก็บ่เป็นหยังครับถ้าเต็มนิมนต์บนวิหารเนอะมานั่งฉันพระทหารกันบนวิหารนี่เนาะศรัทธาเฮาตู้ปีออยกินฉันเข้าแล้วยังไปฉันก่อนเดี๋ยวจะล้มบดีใส่อันอย่างกระบอกเตียนไปฉันพัฒหารก่อนก็เดี๋ยวก็มาว่ากันนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณครับป้อกำนันองค์อาจขันใจกำนันตำบลเมจิดีได้โอนปัจจัยมา1 2 3โอนปัจจัยมาเป็นเจ้าภาพพัฒหาร 1,000 บาทขออนุโมทนาครับป้อกำนันองค์อาจขันใจกำนันตำบลเมจิดีใหม่เด้อเนออนุโมทนาศรัทธาเฮาไปได้เข้าได้อย่างเรามานั่งเก้าอี้เว้กินได้เนาะเข้าน้ำมีทางพุ่นเบาน้ำเย็นก่อนน้ำบาดาลเนี่ยมันมีเปลือกเชิญท่านด็อกเตอร์ไปทางหน้าวิหารไปทางพุ่นอย่าเตี้ยวไก่ปัดต่อเอาไปอ้อมกี่2 รอบเหือปีเหือปังปนานบุญนาไปกินข้าวกันไปกินข้าวอาจจะกินไหมก็ได้ ว่าเล่นกันบาดาลขอปนานอู้จานี่กำก่อนพี่น้องท่านทั้งหลายขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการพักเด้อขออนุโมทนาสาธุหลายท่านคือพักผ่อนได้กุศลบุญตานอย่างเต็มเปี่ยมแต่ตอนนี้เฮามีความจำเป็นที่จะต้องร้องท่องให้เรียบร้อยเด้อไปลงทานมีอาหารข้าวหวานซึ่งทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาตั้งหลายได้จัดแจงแต่งดามาอย่างปราณีตบรรจงสาธุโมทนาเน้อคุณแม่เน้อนะครับนี่คณะศรัทธาบานหัวฝ่ายพัฒนานำโดยแม่กำนันบัวจีนสุยถาโดนี่แม่ฟังไปปิกันละกันเตือนเน้อนะครับเฮาในนามเจ้าภาพเจ้าของตีจะต้องอยู่เต้าปุ้นเน้อเต้าเปิ้นเลิกเปิ้นอย่างปุ้นนะครับช่วงนี้มีเวลาท่านทั้งหลายไปเยี่ยมโรงทานโรงบุญนะครับคือเฮาอิ่มนำสำล้านบุญกัดได้ใส่กระเต็มเนอโอ้สาธุเด้อ
หลายท่านได้มาตั้งลงบุญมีโรงทานน้ำดื่มผลหมากมากมายอาหารข้าวหวานอย่างประณีตบรรจงมีข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะครับมีอาหารอันเลิศรสหรือช้านะครับมีอาหารที่ปลอดภัยนะครับครูบาอาจารย์ที่อยู่ตั้งนอกตั้งป่าตั้งหน้าตั้งหลังอุโบสถนะครับนิมนต์มาฉันพระทหารเพลตั้งศาลาหลังเหนือวิหารก่อนนะครับที่นั่งที่เจ้ายังมีแถมนักกระเดียวถ้าที่นั่งบปอจะดำเนินการในด้านบนวิหารเนนวัดอย่างก็เนนวัดปากทางเจริญมาหรือยังหมู่ซัมปี้ซัมป้อนะมาฉันพระทหารก่อนเนอเนนตรงนี้นิมนต์ไปใช้เบิ่มขอดำเนินการพอกอยเนนกับเนอเอามาฉันพระทหารเพลเอามาในวิหารนี่เดี๋ยวจะเอาเข้ากล่องแจกตามสบายเด้อครับบ่ายก่อนบ่ายรอบ่ายนะครับเนอนิมนต์ลูกเนนไปในวิหารครับเพราะว่ามันหลายรูปหลายตนโยมอยู่ด้วยเด้อโยมช่วยบริการถวายภัตตาหารเพลลูกเนนตัวเล็กตัวน้อยตนเล็กตนน้อยผู้เป็นเนื้อนาบุญแห่งพระพุทธศาสนานะครับวันนี้มาหลายรูปนะครับมาหลายตนหลายวัดหลายวาหลายสะหลายจังหวัดนะครับเดี๋ยวเฮาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนอแม่เนอใจเย็นๆมีน้ำนะครับช่วยเดินโดยเนอน้ำเดินคนเดียวนะครับมีหลายจุดนะครับจุดที่หน้าวิหารก็มีข้างวิหารนะครับหน้าพระธาตุขอฟังเสียงก้องกองฟังเสียงตุริยะดนถีปนานห้าวตั้งปุ้นเอาออกเสียงสักกำเนาะครับเพราะว่าเปิดเล่นสดตั้งแต่เจ้าแล้วนะครับปูจาพระธาตุและก็โฮมปอยโฮมบุญในนามของโรงเรียนผู้สูงอายุต้นเป้าในนามเครือข่ายสภาวัฒนธรรมอำเภอเวียงป่าเป้าครับมาแห่ก้องกองแห่กองแห่ดนตรีพื้นเมืองอันเป็นตุริยะนนถีนะครับม่วนงันสันเล่าฟังแล้วมีความสุขเนาะปาดก้องกองวงเครื่องดนตรีสล่อซอซึ้งโฮมปอยภายใต้ล่มเงาพระธาตุจะทำเมื่อเรามีความสุขยิ่งอิ่มบุญอิ่มใจไว้สาพระธาตุเก้าจอมตันทั้งหลายครับพี่น้องศรัทธาที่มาจากต่างจังหวัดในคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาซึ่งเป็นคลื่นสถานีวิทยุบุญสายบุญคลื่นสายบุญนะครับคลื่นเสียงธรรมที่นำพาให้หมู่เฮาเกิดสันติสุขภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาภายใต้หลักธรรมที่พระคุณเจ้านักเผยแผ่หลายรูปหลายตนนะครับเราอู้สู่ฟังเทศนาผ่านคลื่นวิทยุเป็นภาษาคนจากภาษาธรรมที่ลุ่มลึกนะครับเป็นภาษาธรรมที่เฮาฟังได้พี่น้องตั้นทั้งหลายครับทำมือหมู่เฮาทั้งหลายตั้งแต่เจ้ามาก็ฟังพระสงฆ์ซึ่งเป็นเสียงสวรรค์ตอนสายก็ฟังพระสงฆ์ตอนแม่เตี้ยงอยู่ในสวนก็ฟังพระคุณเจ้าตอนแม่แรงแม่ค่ำไปมืดฟังพระคุณเจ้าเทศนาธรรมบางวันโชคดีแม่อุ้ยนั่งอยู่ยังบ้านได้ฟังระบำธรรมเทศนาระบำล้านนาตัวแห่งโอ้โหหลายรูปหลายตนเทศนาวลีระบำธรรมที่เป็นภาษาล้านนานะครับทำนองเจียงใหม่ทำนองลำปางทำนองลำปูนนี่หลายอย่างบางวันก็ได้ฟังเสียงครูบายองภาษายองทำภาษายองเฮาฟังโอ้โหมันม่วนงันสันเล่าเป็นความสุขรื่นรมคือหมู่เฮาได้ยินได้ฟังวันนี้นัดบ่ายจากคลื่นวิทยุทำให้เฮาได้มาพบปะกันจากแผ่นดินล้านนาพระพุทธศาสนาในล้านนาประเทศเฮามีจารีตมีฮีดมีหอยเนาะ
มีมรดกอันล้ำค่าซึ่งบ่เหมือนกับพระพุทธศาสนาที่อยู่ในภาคกลางภาคอื่นๆความมั่นคงของหมู่เฮาโดยเฉพาะผ่านคลื่นสีขาวนะครับนัดหมายในประเพณีหล่อเทียนพรรษาพี่น้องท่านทั้งหลายครับเทียนพรรษาโดยพระคุณเจ้านักเผยแผ่นักจัดรายการวิทยุนะครับและญาติธรรมจากคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชานะครับวันนี้ก็มาสัญจรพบปะกันนะครับเป็นสะพานบุญสายบุญนะครับหล่อหลอมน้ำใจให้หมู่เฮาตั้งหลายได้พบปะกันนะครับนะครับร่มเงาพระธาตุม่อนจอมพอเป็นจอมเดียวพี่น้องตั้งหลายที่รวมเอาความศักดิ์สิทธิ์ร่มเงาพระธาตุไว้ตามคติแห่งโบราณล้านนากล่าวเอาไว้ว่าหากบุคละหญิงใจคนใดได้เดินทางไปไหว้สาพระธาตุเก้าจอมพบภายในวันเดียวใดจะเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิตอีแม่ครับและเฮาจะไปวันเดียวครบเก้าจอมโอ้วันนี้บัดตันล่ะครับคณะสงฆ์จังหวัดและจังหวัดเชียงรายได้กำหนดคือคัดสรรวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์วัดที่มีประวัติการวัดที่อยู่ยังจอมต่างๆซึ่งมันมีพระธาตุอยู่จอมต่างๆมากจอมคัดเหลือเก้าจอมเอาจอมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนั่นจอมพอหลายคนมันนับหลายบุญหลายศรัทธาหลายขบวนนับเอาจอมพอเป็นจอมที่หนึ่งที่จะต้องไปไหว้แห่ง8จอมนี่หลายขบวนหลายบุญหลายศรัทธาสมณะเจ้านับเอาจอมพอเป็นจอมที่เก้าเงินไปที่อื่นหมดเนี่ยก่อนเสร็จเรียบร้อยมาจอมที่เก้าดีๆหรือก่อนที่จะไปจอมต่างๆต้องไปจอมพอก่อนเห็นหรอทำไมจอมพอก่อนเอ้าจอมพอเป็นจอมที่หนึ่งเพราะอยู่ยังใต้เบิ้นคือใต้จังหวัดเชียงรายนะครับล่องไปตัวแม่น้ำลาวค่ะนับหนึ่งที่หั่นกันล่องตัวแม่ลาวไปจอมพอจอมแจ้งจอมหมอกแก้วจอมแหว่นี่ไปจอมจ่อไปจอมกิติคือมันครบดีหรอฉะนั้นท่านทั้งหลายมาในวันนี้นับได้ว่าจอมพอเป็นทั้งจอมที่หนึ่งและจอมที่เก้าอีแม่เนาะฉะนั้นเฮามาวันนี้กับเต่ากับไหว้พระธาตุเก้าจอมเฮาอธิษฐานบุญไปตัวเองนะครับหลวงพ่อหลวงปู่อันพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือตุลุงดอยได้นำพาศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายที่นี่เป็นขุมพลังนะครับเป็นที่ซ่องสุมกำลังผลลูกนะครับซ่องสุมกำลังศรัทธาที่เป็นคนทำงานภายใต้พระพุทธศาสนานะครับสภาวัฒนธรรมที่นั่งของชมรมหมอยากับมันนั่งจุ่มนุ้มกันนี่ที่นั่งของชมรมน้อยนานเวียงป่าเป้ามาเล่าขวนกันนี่ซ่องสุมกำลังผลนะครับที่วางแผนของพุทธสมาคมมาวางแผนกันที่วางแผนของสมาพันธ์ส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนามาซ่องสุมกำลังกันนี่หลวงพ่อหรือหลวงปู่เมตตานะครับเล่าอู้สู่ฟังคือกำลังใจคือข้อเสนอแนะนำนะครับการแห่งคนทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาวันนี้เราพบพระนักเผยแผ่นักจัดรายการวิทยุและก็ยังบ่เต้าแต่นั่นนะพี่น้องญาติธรรมหรือพี่น้องที่เป็นเจ้าของคลื่นสถานีวิทยุก็ยังมาโดยแห่งเจ้าของสถานีหัวหน้าผู้อำนวยการสถานีวิทยุก็ยังมาแห่มโหไอ้แม่พอเริ่มแล้วก็ประเดี๋ยวนี้ปอดเข้ายังเป็นตั้งต้นเทียนด้วยนะเดี๋ยวกันมาต้าเตี้ยก็เดี๋ยวถ้าต้าแล้วลงนานจะเอิญนะครับรับประทานอาหารให้เรียบร้อยรอพระสงฆ์เขายังได้ตานเด้นะห้ามปิกเตือห้ามลอมแลมเตือแต่ตอนนี้จะเล่าขวัญไผ่กับเล่าขวัญได้แต่เริ่มพิธีกรรมเดียว
ท่านอาจารย์พระครูบรรยงบอกห้ามสูบสาบกันห้ามเล่าขวนคนทั้งบ้าน เขาก็จะยุดละตอนนี้เล่าขวนดีเนาะเอาเรื่องราวดีมาเล่ากันนะครับภายใต้งานหล่อเทียนนั้นมีอยู่2ประการเน้อในรั้วในวังเขาเรียกว่าเทียนหลวงเทียนต้นหลวงหรือเทียนหลวงเทียนจำนำพรรษาเทียนหลวงหรือเทียนพระราชทานนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานคือในรั้ววังหล่อเทียนพรรษาเพื่อจัดไปถวายวัดหลวงทั่วพระราชอาณาจักรพี่น้องท่านทั้งหลายครับเทียนหลวงโดยพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นธรรมิกราชผู้เป็นศาสนูปถัมภกแห่งพระพุทธศาสนาทำมาตั้งแต่โบราณกาลมาจนกระทั่งถึงรัชวงศ์จักรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลองค์ปัจจุบันก็ต้องทำต่อเป็นประเพณีนิยมพระราชประเพณีนะครับท่านก็พระราชทานเทียนหลวงไปวัดหลวงนะครับและวัดลาดที่ทรงศรัทธาเลื่อมใสนะครับมีวัดลาดด้วยแฮมนะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงหมายไว้เป็นส่วนพระองค์แต่วัดหลวงตั้งแต่ชนิดวรวิหารมหาวรวิหารราชวรวิหารหรือวัดหลวงชั้นเอกธรรมดาหรือวัดหลวงที่เขาเห็นว่ามีต่อท้ายด้วยวรวิหารเป็นต้นนั่นคือวัดหลวงนะครับหรือพระอารามหลวงที่ต่อท้ายเช่นวัดพระแก้วพระอารามหลวงยกสถานะวัดขึ้นมาเป็นวัดพระอารามหลวงนะครับนี่เป็นต้นนี่เป็นเทียนหลวงเทียนลาดของหมู่เฮานี่แหละครับสมัยก่อนพออุ้ยแม่มอนจวนไปหล่อเทียนพรรษานะครับโดยขี้เพิงโดยขี้เตียนโดยขี้เพิงแต้ๆนะครับไปหล่อเทียนหอมเตียนหอมขี้เพิงแผ่นหอมขี้เพิงกันนะครับเพื่อที่จะไปหล่อเทียนถวายวัดนั้นๆศรัทธาวัดไหนก็ทำวัดนั่นนี่นะครับทำเล่มเล็กทำเล่มใหญ่แล้วแต่ศรัทธาวัดนั่นๆเหมือนกันนะครับคือเขาได้รอและรอในคณะที่ฤดูการอาสาฬหมาสก็คือเตรียมตัววันข้าวพรรษาและวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชาเสร็จแล้ววันเข้าพรรษาพระสงฆ์สมณะสารูปเจ้าอธิษฐานข้าวพรรษา3 เดือนตามพระบรมพุทธานุญาตโดยบ่ไปแอวที่ไหนแม้จะมีกิจนิมนต์หรือจำเป็นจะต้องไปก็จะต้องทำพิธีสัตตาหากรณียะไปเพื่อการแห่งพระพุทธศาสนาอีแม่ขอเวลาสักกำจำล่ำเนยยังบัดตาเด้อนะยังบัดได้ตั้งแบบเตี้ยใจห้อนขนาดเนาะแม่ใจเย็นๆเนอะบัดตาเตี้ยยังบัดรอเตี้ยเดี๋ยวก่อนรอสักกำครับรอคือปู่จานนั้นตั้งแบบก่อนเด้อแม่นั่งรอจองตีไว้เลยจองตีเลยสลาไตเนี่ยนะครับจองไว้ก่อนตอนนี้ยังบ่เรียบร้อยเตื้อนะครับเทียนพรรษาเป็นเทียนที่จุดไว้หน้าพระพุทธรูปเจ้าปิ่มป่าวัดนั่นพี่น้องท่านทั้งหลายครับนิมนต์ตุลุงบุญครับนิมนต์ตุลุงบุญหน้าผามปลำผามเปียงหน้าศาลาหาท่านพระครูชลทานกรรมนิมนต์ครับตุลุงบุญนะครับจะได้ปรึกษางานหลายอันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับซึ่งก็โมเฮาเจ้าข้าตั้งหลายเตียน1 เล่มปืนจุดตั้งแต่วันเข้าพรรษาวันแรกนะจนกระทั่งกูศิลพระสงฆ์สังฆสมณะสารูปเจ้าเปิ้นจะสวดมนต์ทำวัดเจ้าทำวัดเย็นเนาะเปิ้นก็จะจุดเทียนพรรษานะครับจุดเทียนพระเจ้าจุดธูปเนาะจุดเทียนพรรษาที่เขาไปถวายทุกวันส่องสว่างประกายในวันธรรมสวรรณะ
เห็นพระพุทธรูปเจ้าปิ่นปาหน้าพระพักพระพุทธรูปเจ้าปิ่นปาส่องประกายด้วยแสงเทียนประทีปในเวลาภาคกลางคืนและภาคเจ้าติดจุดอยู่หน้าพระพุทธประธานพระพุทธรูปเจ้าปิ่นปาสวยงามสว่างมีเมตตานะครับทำมือศรัทธาวัดนั่นจุ่มเย็นทำมือสมณะสารูปเจ้าที่อยู่ปฏิบัติธรรมเข้าพรรษาในวัดนั่นนะครับมีศีลาจารวัตรมีอุชุปฏิปันโนในการอยู่จำพรรษาเพื่อที่จะสอนเนื้อสอนธรรมเนาะคือศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายได้ฟังธรรมกันตลอดฤดูกาลพรรษาพี่น้องท่านทั้งหลายจะไปละวัดตัวเก่าเน้อต่อแต่นี่ไปนะครับวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหะคือวันที่20และวันที่21นะครับเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมฉะนั้นจะมีประเพณีหล่อเทียนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหลายวัดหลายอารามหลายที่นะครับตุลงบุญครับท่านพระครูชลทานเสาะหาเด้อนิมนต์กรรมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเด้อไวยสาครับจะได้ปรึกษาหารือนะครับไวยสานิมนต์พระคุณเจ้าภาคบ่ายหลายวัดนะครับเดินทางมาโดยความเมตตานะครับเกื้อกูลศรัทธาญาติโยมนะครับซึ่งในนามของพระคุณเจ้านักเผยแผ่นักจัดรายการวิทยุนะครับและก็เจ้าของสถานีวิทยุคลื่นเสียงธรรมคลื่นสีขาวนะครับในภาคเหนือหลายจังหวัดก็ได้อธิษฐานบุญมาร่วมกันได้นำโลกคายโลกสถานีถวายเวลาให้กับพระคุณเจ้าถวายเวลาให้กับพระสงฆ์นักเผยแผ่ได้มีโอกาสพบปะได้มีโอกาสได้แสดงธรรมได้มีโอกาสนัดหมายเล่าเรื่องราวดีๆนะครับในการทำงานในการเผยแผ่ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาบอกว่ากิจกรรมสงฆ์อย่างเดียวนะมีแผ่วกิจกรรมสาธารณูสงเคราะห์นี่ไฟไหม้ไต่ลามน้ำท่วมวัดพระสงฆ์สังฆะเจ้าอาพาธบสบายมรณภาพมรณภาพบ่ค่อยมีเด้อรู้เจ้าบ่ใครตายกันรู้เจ้าเฮาได้โตนะครับข่าวงานบุญเนาะกินตาลวัดหันยกจ่อฟ้าวัดดีอันนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าของคลื่นสถานีวิทยุผู้มีอุปการะคุณเนาะแทนที่จะใช้สถานีวิทยุเพื่อการทำงานอย่างเดียวเพื่อการธุรกิจอย่างเดียวเนาะแต่ท่านยังอนุเคราะห์ด้วยการให้คลื่นสถานีวิทยุนั้นเป็นสรรสาระที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติพระศาสนานั่นก็คือถวายเวลาให้กับพระคุณเจ้านี่ได้เล่าอู้สู่ฟังฮีตจารีตประเพณีเล่าเรื่องราวต่างๆด้านคุณธรรมจริยธรรมเล่าเรื่องความมั่นคงแห่งประเทศชาติพระพุทธศาสนานะครับ นี่เขาได้ฟังระบำธรรมเนาะฟังระบำธรรมที่พระคุณเจ้าเปิ้นเตศพระคุณเจ้าเปิ้นเตศระบำธรรมปื้นเมืองล้านนาผ่านขึ้นวิทยุสีขาวบางวันเขาได้ฟังแผ่วทำมหาเวทสันตละชาดกกูเนี่ยโอ้กราบทำฟังแล้วม่วนใจนี่ครูบาวัดศพเตือนปอดเท่าวันอยู่ลำปางปอดโตนะครับเมืองแม่เมาะบุญเล่าเรื่องพุทธเกษตรเล่าเรื่องปลูกต้นไม้แนวทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงเอ้ยแม่ได้ถุงยางหรือยังอ๋อเดี๋ยวก็ไอ้แม่ยังก็
สุภาพ แม่สุภาพลืมไปอีแม่สุภาพลืมกันเลิบสีขาวไว้สีขาวน้องแม่น้องสีขาวละไว้วางไว้แล้วก็มีบางท่านยิบไปเพราะเข้าใจว่ามันเหมือนกันอีนะครับท่านไหนยิบไปก็ขอเอามาส่งคือตีกองด้วยการกำเนิดส่งไปที่แม่สุภาพนี่ก็ได้และก็ที่ลุงนานมีอย่างพ่อแม่ขแจโลดเครื่องมีขแจโลดเครื่องไปปิกได้หวานโอ้คุณแจบ้านมีก็คุณแจบ้านก็มีคุณแจบ้านก็มีเข้าบ้านมาได้แหมสตังมีเท่าไหร่สตังหันในหันมีสตังอยู่นี่โอ้สตังอยู่นี่ยังแขวนน้อยเดี๋ยวถ้าอยู่นี่แขวนน้อยเอากาประกาศกำหนดเช้าของไอ้แม่สุภาพสีขาวไอ้แม่นั่งไหนไอ้แม่ไอ้แม่นั่งอยู่มงนั้นเด้อมงนี่นะนั่งอยู่ทางด้านนี้เด้อเป็นกระเป๋าสีขาวเนาะแม่เนาะกระเป๋าสีกระเป๋าผ้านะกระเป๋าผ้าสีขาวในหันมีกุญแจรถเครื่องก็เดี๋ยวจะปิกมาได้และก็มีกุญแจบ้านโดยเข้าไปถึงบ้านเสร็จแล้วก็เข้าบ้านมาได้เหมาะเดี๋ยวมาส่งนี่เนอะเดี๋ยวก่อนนี่แม่ทำตาเตี้ยนั่นเปิ่นไปถ่ายรูปมาได้ก็เดี๋ยวถ้าว่าพ่อมแล้วจะเอิญเนอะจะเอิญว่าพ่อมมาได้จะไปรอไอ้แม่ใจเย็นๆกันใจเย็นๆเฮามาถึงแล้วเนาะเฮามาถึงแล้วแม่นั่งรอสักกำเนาะกระเป๋าของแม่สุภาพเนอะประชาสัมพันธ์ไปคือพี่น้องตั้นทั้งหลายได้กำได้ยุกไปติ้วไปเพราะมันสีขาวมันกันมดเนาะวันนี้เนาะแม่จกพอยกำมอกระเป๋าเม่นกระลึบของเฮากอยเนี่ยครับทำมั่นใจแล้วก็เอามาส่งกำนะครับเดี๋ยวกำลังตั้งแบบเนื้อแบนเนอร์จะเย็นๆครับตั้งกุ้นย่ำประกาศเตือนนะครับมีจังฟ้อนนางรำเขาก็ฟ้อนลำถวายย่องบุญทานการแสดงทุกอย่างบอกว่าจะเป็นตุริยะนนทีก้องกองฟ้อนลำแม่ท่าลวดลายจึงเนาะเกิดขึ้นภายใต้ล่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาทั้งนั้นพี่น้องตั้นทั้งหลายกองตั้งแต่กองปูจีกองมองจิงมองกองปูจานะครับกองสะบัดใจบรรดากองตั้งหลายเกิดขึ้นภายใต้กิจกรรมร่มเงาพระพุทธศาสนาเป็นมรดกตกทอดอีแม่กินข้าวหรือยังโอ้ยแม่ไปนั่งกินข้าวก่อนใจเย็นๆโอ้ท่อกลับมาคนเดียวมีไผ่บริการเนี่ยก็เอาไปนั่งกินข้าวกันเนอร์แมนเนอร์นี่อุ้ยมอนแข่งแรงนะครับนอกจากที่เขาจะมีเครื่องตุริยะนนถีทั้งหมดนะแม่นี่คือความมั่นคงของชาตินะครับบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณนั่นปกบ้านปุงป้องเมืองคุมเย้าเสียเลือดเสียเนื้อบ่ใจเบาหน้าที่เฮาฮักษาสืบไปบอกว่าจะเป็นชาติโหได้แล้วกะโหอยู่อย่างเดิมอีแม่สุภาพมาเอาอีแม่สุภาพมีไหนอยู่ข้างนี้อีแม่มีไหนอ่ะมาอีแม่อาจารย์มา20 บาทกาประชาสัมพันธ์มี ว่าโอ้มีกุญแจรถย่ำปอกุญแจบ้านนี่เนาะเอามาให้แม่บุญแห่งเดี๋ยวขวัญเสียไปบ้านกับไปมาได้แหมมันกินข้าวบะล้ำน้ำลงมาได้ละแม่เนอะใจมันอยู่เก่าฮะนะแม่ลืมวางลืมตีมาได้วางแฮมตีซ่อแฮมตีได้กระเป๋าละแม่ใจเย็นเนอะบรรพบุรุษของเขารักษานอกจากชาติความเป็นเอกราชแล้วสิ่งหนึ่งที่บรรพบุรุษรักษามาเขาควบคู่กับความเป็นเอกราชนั่นคือพระพุทธศาสนาพี่น้องตั้งหลายครับเขาดูธงชาติไทยสิครับธงชาติไทยสีขาวหมายถึงชาติดูโอ้โหสีขาวสีน้ำเงินสีแดงพี่น้องตั้งทั้งหลายครับสีขาวธงชัยแห่งพระพุทธศาสนาอยู่ในธงชาตินะครับควบคู่มากับความเป็นเอกราชนะครับ
พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เป็นเอกอัครสาวกโอ้ว่าเล่นบ่ได้แม่สุมาเตอร์ว่าเล่นบ่ได้โอ้เอามาฮื้อถึงเสาเหมือนใจแม่โอ้โหแม่เอาไปใส่ยอดเอาไปปักยอดเอาไปปักยอดโอ้ขอสุมาเดี๋ยวผมจะไปปักยอดเด้อเดี๋ยวไปปักยอดต้นเทียนคนนั้นอีแม่สุภาพเอาไปปักยอดคือกำคนว่าสาวบาทฮื้อถึง100กันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ้อม100ก่อนฮะเอาไอติมมาปิดปากผมละบนกระไดใส่กระเต็มนะขอโมทนาสาธุกับโรงทานทุกโรงทานเนี่ยปนานเด้อบางตันบางคนจัดแจงแต่งดามาเป็นอาหารข้าวหวานเป็นผลไม้มากไม้เป็นน้ำเป็นท่าจัดดีจัดงามนะครับแล้วต้องปราณีตบรรจงด้วยนะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะวันนี้มีเผียวยำพักเหียกกูเนี่ยพิษเวลาก็ยังมีอีแม่เนี่ยจะได้ยำมันช่วงนี้มันโป่งไหวดอกโอ้เพิ่นเอาใส่ช่องฟิตไว้ดีว่านั่นยังมีอยู่ห่อยำพักเหียกวันนี้ได้หันนี่แม่เพิ่นเตรียมมาจัดดีด้วยความปราณีตบรรจงนะครับท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ได้ปลดโทษ3 รอบแล้วได้เมี่ยงจะอย่างครับเมี่ยงโอ้โหจัดเมี่ยงอย่างดีนี่เมี่ยงนี่มันเป็นพญาบ้านพญาเมืองหรอเนาะมีรสส้มฝาดสมานใจสมานแผลสมานกินแล้วมีคาเฟอีนชุ่มชื่นเห็นไหมได้กินเมี่ยงหรือยังวะนี่โอ้ไม่ได้กินเดียวนี่เมี่ยงเดี๋ยวกันจะอมเมี่ยงคือแม่กันโอ้นี่แอปเหรอแม่เอ้ยเมี่ยงได้กะแหมเอียกันนะต้นแม่คือกินอมเดียวเนอะเอาโตไผ่มีเมี่ยงมาเดียวขาใจเอามาแจกอุ้ยแม่รักเอาเมี่ยงไม่แจกคนเดียวถึงจุ่มใจเลยสมัยก่อนเขามีเมี่ยงขันมาขันเมี่ยงขันปุรีขี้โยอยู่ในบ้านเรือนชานเพราะอุ้ยแม่มอนแขกมากลางห้องเนาะแขกมาห้องเฮาก็กินเนาะได้กินอมเมี่ยงขึ้นบ้านเรือนชานมาก็มีหมากเมี่ยงปุรีปูยานะครับเมี่ยงนี่เปิ่นเอาไว้สำหรับบอกเตวาอาหักโดยในแม่เขาจะเอามาฝรั่งไปแทนมาได้นะเปิ้นมาเอาวันก่อนละออนถามครับก่อนนานไปขึ้นไว้บวงสรวงบุรพมหากษัตริย์ดวงวิญญาณเปิ้นแล้วมันมีหมากสุ่มเมี่ยงสุ่มปูชานหมากที่เปิ้นจัดถวายนะน้องออนก็ถามเป็นเล่าเรื่องเส้นแล้วเอาหอนกับมากฝรั่งบ่ได้กาวะโอ้เนาะบ่ได้ครับเพราะว่าเปิ่นบ่ฮับดนตรีก็เหมือนกันเพราะว่าตั้งขันครัวขันไว้อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ใจกีตาร์กับกองอัดแตกไปบวงสรวงเปิ่นก็บ่ฮับให้เหมาะถ้าใจเครื่องดนตรีใดนะครับก้องกองเนาะกอสลอซอซึงเปิ่นกะฮับใดนะครับส่งไปยังเตวาอาฮักอีแม่อยู่ที่แหมอมด้วยแม่เนอร์ไผ่จะเอาเมี่ยงบ้างยกมือมาผมจะเดินลงไปฮือครับเราก็ปุ้นอีแม่ส่งไปปุ้นเป็นว่าใครอยากกินเมี่ยงหันผมอมเมี่ยงแล้วพอต้นน้ำลายปูมัดเลยวะผู้นานนี่เขียนเมี่ยงอวดเปิ่นว่าเล่าอู้สู่ฟังก่อนเวลาเนี่ยแม่เนอวันนี้เขามาถึงล่มเงาพระธาตุม่อนจอมพอ1 ใน 9 จอมของจังหวัดเชียงรายนะครับ หลวงพ่อท่านพระครูวัดเปมารามนี่ครับวัดเปมารามนี่ก็อยู่บนดอยเนอะนะครับมีตนเดียวอยู่บนดอยเหมือนกันดอยสูงเลมอนจอมพอก่อนนะครับ
ดอยเมืองน้อยนะครับมีวัดเก่าแก่อยู่ที่หั่นนะครับมาตั้งแต่เมื่อนานนะเป็นห้องวัดเมืองน้อยนะครับชื่อตามที่เพิ่นตั้งไว้เป็นวัดเปมารามนี่หรอนะครับวัดที่เป็นที่ฮักของบรรดาศรัทธาทั้งหลายอันประกอบไปด้วยพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมดหลายชาติพันธุ์มาอยู่ภายใต้โอวาทของท่านพ่อครูวัดเปมารามนี่แหละนะครับท่านพ่อครูบวรธรรมาภิรามนะครับอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์พระคุณเจ้าที่ได้เกื้อกูลพุทธศาสนิกชนทั้งหลายอีแม่รอสักกำครับรอสักกำรอปนานประกาศก่อนเด้อตอนนี้ยังบัตต้าเตือนะครับยังบัตต้าเตือจากนี้แม่ทั้งหลายกำเดียวก็ถวายตาลเนาะถวายต้นเทียนถวายวัตถุทายธรรมนะครับถวายปัจจัยนะครับโอ้แล้วอย่างไรนี่กินข้าวกินน้ำเพียถวายจตุปัจจัยสำหรับสร้างกำแพงพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายในนามของคณะสงฆ์พระนักเผยแผ่นักจัดรายการสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาโอ้ไม่ใช่เพื่อพุทธศาสนาก็สถานีคลื่นวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชานะครับจังหวัดเชียงรายโดยคณะสงฆ์มีสถานีเป็นของคณะสงฆ์อยู่หนึ่งสถานีคือสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายนี่นะครับซึ่งตั้งอยู่โดยจำปีเหล่าอูสู่ฟังกิจการเครือข่ายของพระพุทธศาสนาซึ่งในหั่นก็มีสมาพันธ์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเป็นผู้ร่วมจัดรายการและที่หั่นก็มีชมรมน้อยนานเวียงป่าเป่าเนี่ยครับไปเสียงดังอยู่ที่หั่นไปเพื่อนนะครับไปก่อวอดที่หั่นโดยนะครับมีหลายนานปน้อยอีแม่ฟังเสียงเสียแล้วมันมีหลายนานเนอะนานบัดเล้าก็มีนานบัดได้ก็มีนะครับนานเต้าตื่นก็มีคนนานเต้าตื่นเนี่ยเนาะมันเต้าเก่าได้บัดได้สักอย่างได้นานบัดเล้าอีกก็มีว่ะบัดล้อนะครับล่าบัดล่าไม่แผ่วนานห้าวคุณไถนาไปก่อนควายตื่นมาแต่เจ้าก็ไปหมดนะครับนี่ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลปังยิ้วเนออันประธานชัยนรินทร์เลือนลามาดูแลตั้งแต่เจ้านะครับกำนันธัญพัฒน์กำนันตำบลเวียงนะครับอดีตกำนัน4 ทันปลาเขื่อนตะนี่นะครับดูแลพระสงฆ์วัดไหนไปไหนบัดได้รถบ่มีเอิ้นเลยกำนันจะไปส่งนะครับได้ใจถึงรถดำใจถึงซ้ายใจถึงรถเก๋งอย่างต่างๆโอ้ยแม่ที่มากันนี่มาเดียวนี่กี่เขาตอนกันแล้วหมดเลยกันนี่หาที่นั่งที่นั่งที่เสาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ยังเดียดได้อยู่ก็เดี๋ยวถ้าท่านอาจารย์บรรยงมาแล้วห้ามเดียดนะครับตอนท่านพระครูชลทานอยู่นี่เดียดได้อยู่นะเดียดได้อยู่ตนไหนเป็นตนไหนเขาก็ได้ฟังเนาะว่าเวลาท่านมานั่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวท่านพระครูชลทานจะแนะนำตนนั่นคือตนนั่นเขาฟังเปิ้นในสถานีนี่นะครับเสียงเปิ้นก็จะมีคือเขาเป็นตนนั่นครับแต่อีแม่เขาหลายท่านหู้จักแล้วนะครับมักคุ้นแล้วแต่หลายท่านก็ยังบ่หันไฟหันตัวด้วยเนาะแต่เจ้ามาแต่เจ้ายังตันหันยังมาตันเก็บรถเตืออันนี้วัดตุลุงดอยนั่นกะอีวะโอ้ก็เลยเล่าให้แม่ฟังแม่นแล้วอีเนาะอีแม่มาถึงวัดตุลุงดอยเลยวันนี้นะกะเดียวอีแม่จะหันตุลุงดอยเนอะอีเนาะเปิ้นเป็นจะได้หน้าตาจะได้อีแม่ฟังเปิ้นอยู่ใครหันเปิ้นโทษอีวะนั่นนิมนต์ครูบาสังฆาตีพักผ่อนตามมัธยาศัยแล้วนิมนต์มาเพ่เนาะตุลุงยองนิมนต์ตุลุงยองมาเล่านิมนต์ตุลุงยองมาหาท่านพระครูชลทานท่านอาจารย์มหาสมชาตินะครับมาทางเพ่ครับ
ท่านอาจารย์สมชาติตื้อภาพและเสียงเนาะมาเล่าโอสู่ฟังไว้สาธอาจารย์ครับตอนนี้ไมค์มันดีแล้วครับ ตอนนี้ว่าปนานถึงบักก้านนี่นิมนต์ตุลุงยองนะครับ มาช่วยช่วยจ๋าตุลุงยองมาแต่เจ้าละบัดได้ยินเสียงกำเตื้อแต่ว่าก็บ่มานอนด้วยกันสักกำนิมนต์นะครับตุลุงยองนิมนต์ตังนี้นะครับช่วยประชาสัมพันธ์นิมนต์ท่านจันทร์มหาสมชาติก่อนครับ นึกว่ามือเอะกาย เดินกายตึ้มพอนะกว่าลู่ไม้กว่าแต่กว่าว่าธรรมโมสังโฆอีแม่อีป่อทั้งหลายปะหน้ากันขอสุมาอภัยครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะบางเตือเคยหันกันแล้วแต่ว่าตอนเอามาหันคนนะเอามานี่เห็นไหมโอ้ผู้ใหญ่เราจะกลับเลยกันเรียบโอ้อีบาได้กินสักอย่างกันจ้ะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านตีบ้านตรงปงนะขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทุกคนที่ไปช่วยปีแล้วเนาะแม่หลวงวัดตรงปงมาแม่หลวงปะคณะมาตึมปะกันเนี่ยขนาดบ้านเดียวกันเนี่ยกันหลังหันเนาะฉะนั้นศรัทธาอีปอยอีแม่ทั้งหลายวันนี้เขามาร่วมการร่วมงานเอาบุญเอากุศลจะไปกึดเนอะบางพ่องว่าโอ้ตะกี้อาจารย์เป็นตึมตักลังโคดเขาไงวะจะไปโคดเนี่ยอย่างเนาะนี่เอาซองมาเห็นแล้วเนี่ยยามนี่มาเต็มเด้อเนอะใส่เข้าไปมาต้องพอหน้าก็ได้ใส่เลย จะไปใส่เข้าไปมาพอหน้าเนาะเนื้อศรัทธาอันนี้ก็เป็นการน้ำกับไฟบางเตือเปิ้นเขียนไว้อันตะกี้เขาหันโยมเนี่ยรู้เจ้าเนี่ยเอาจะตังใส่ยามติ๊กๆไว้ เปิ้นบอกโอ้เปิ้นว่าส่วนตัวเนื้ออาจารย์เขาก็ใส่เนี่ยอันนี้อันตานเตียนเขาก็กำไว้โยมคนนั้นว่าเปิ้นเอาจะตังใส่ยามติ๊กๆในอีวะ เปิ้นบอกโอ้เนาะเป็นหยังเนื้อศรัทธาเตี่ยเอาหอมอาตมานี่ส่วนหนึ่งเนาะเป็นการน้ำกับไฟของวิทยาลัยสงฆ์ส่วนหนึ่งก็เป็นตามอัธยาศัยที่อาตมาทำบุญก็เตือทำบุญทุกครั้งทุกบุญที่อาตมาทำเป็นสตังค์ของญาติโยมทั้งนั้นปัจจัยสตังค์ของอาตมาแต่ว่าทำฮื้อเอาสตังค์ไปหอมบุญไปห่วมบุญฮื้ออันนี้ก็จะกลับล่ะคุณครูเนาะรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนถงปงคุณครูคณะครูมาวันนี้เอาวันติดเนาะนึกว่าจะได้อันไปโรงเรียนสาธุขอบคุณนะขอบคุณได้ปะกันเดี๋ยวนี้ดูสาธุนะขอบคุณลูกขอบคุณจ้ะสาธุเดินทางปลอดภัยของดีไปเอาที่บ้านเดี๋ยวจะไปตัว โอ้หลวงปู่เอานั่นไว้บนพุ่นน่ะขึ้นเอาไปยิบเอาเลยอันพายมัดมือกับอันสมปล่อยเนอะเฉพาะกลุ่มนี้นะคนอื่นฟังจ้ะมูนี่เขาจะกลับแล้วท่านอาจารย์สาธิตครับกับนิมนต์อาจารย์มอบอันสมปล่อยคือศรัทธาตรงปงครับกับนิมนต์อาจารย์ครับรบกวนอาจารย์ครับท่านผู้ใหญ่ไปกราบอาจารย์ก่อนเอาใส่เลยไม่ยามนี่บัดเต็มถ้าเป็นของงานรอเตียนเนอะเอาส่งในมือแต่ว่าถ้าอยู่นี่เขาเอาหมด ใจนี้เอาใส่สาธุไปปั่นปอนในวิทยุปุ่นไปปั่นปอนใส่เข้าไปไปฮื้อตกนะสาธุเป็นได้พ่องเดินได้นะพ่อตาเปิ้นไฟนี้นะเพียเลยได้เอาได้ สาวนะป่อระวังเป็นสะดุ้งนะอีแม่เป็นสาวนะโอ้อีแม่เดี๋ยวกันนะเขาเอาออกก่อนปนานทำเป็นการแล้วนี่ปนานอู้เป็นเรื่องเป็นราวไปเนอะก็เดี๋ยวจะมีพิธีเนี่ยอย่างต่อเนาะปนานเพิ่นจะบอกเฮ้อเนาะเป็นลำดับแล้วจะตานเตียนแหมอยู่สำคัญที่สุดคือได้ตานก่อนจะกลับเนอะขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาครูบาอาจารย์บริตักบริถามกับไปโกรธไปเกียรตินะวันนี้เอาบุญอย่างเดียวการที่บางครั้งบางทีเนี่ยโอ้ปะกันโยเป็นบัตรตักสกรรมนี่ก็ขอสุมาอภัยอันนี้พี่น้องทางลำปางบ้านแม่เฟืองเขาก็ว่าพุ่นถ้าเปิ่นไปถึงปะกันพุ่นเนี่ยมาปะแต่เนาะอันนี้ลุกจากลำปางมาปนานเนอะปนานอุจจะบอกพิธีการลำดับต่อจากนี้เนอะก่อนฝนจะตก
ห้ามแล้วห้ามฝนเรียบร้อยแล้วโอ้โยมจะใส่ย่ามให้หม้อโอ้เอาหม้อ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเนี่ยจุ่มเย็นนะพระธาตุม่อนจอมพอนี่เทวดารักษาอีแม่หลายคนมานะยังบอกว่าตั้งปื้นนี่ยังเป็นถ้ำอยู่นะโบราณการก็คือถ้ำครับเป็นที่อยู่ของพญานาคและก็พญานาคารวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้นะครับตั้งบนมีเทวดารักษาอันนี้หนทางที่สุมาเดติลอเตียนนี่คืออุโมงค์ถ้ำนะครับทำขึ้นมาจากถ้ำเดิมนะครับหลวงปู่ท่านก็เลยทำเพื่อเป็นอุโมงค์ใต้ดินวิหารก็เป็นอุโมงค์มีถ้ำพดปุ้นนะครับที่พญาลาหูนาบุญนาบันไดบุญนะครับปุ้นไปแห่งหลายกิโลอยู่ถ้าใครจะลงกี่ลงตอนนี้ไผจะลงเข้าข้างวิหารนี่นะครับลงไปทั้งลุ่มโปดโทเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นเวียงเป็นวังขนาดนักไอ้แม่ทั้งใดทั้งลุ่มนี่นะบัดเจี้ยก็ไม่พอเด้อแล้วปิกมาให้ได้กันแล้วกันบางคนพดไปที่อื่นนะครับคนซ่อหาท่านอาจารย์สาธิตซ่อหาท่านอาจารย์สาธิตอาจารย์นั่งบนให้ปุ้นท่านอาจารย์สาธิตนั่งอยู่บนบุญใครซ่อหาเปิ้นตอนนี้เปิ้นเอามาน้อยมาตัวบ่อย่างปลูกมาน้อยว่ะมาทั่วมาน้อยมาขามมาแตงสถาบันธรรมาภิวัตรท่านอาจารย์เปิ้นอยู่ที่วัดศพเตินนะครับอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางท่านอาจารย์พระครูอยู่พุ่นท่านอาจารย์คลื่นสถานีวิทยุสีขาววันใดก็ท่านอาจารย์วันอังคารเนาะท่านอาจารย์พระครูอาจารย์นะ5 ปันไปปอเอามา5 ปันปอแล้วไปปอจะได้ครับสมโภชนาสาธุแมนเนอร์บุญกระไดใส่กระเต็มอาจารย์นั่นนี่หลอดย่ำแหละครับแม่เอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่เอาจะอีครับเดี๋ยวกันพี่น้องตั้นทั้งหลายครับเฮาตั้นทั้งหลายวางแผนกันสักกำก่อนวางแผนสักกำก่อนครับเพราะว่าการรอเทียนนี่มันเป็นเรื่องความศรัทธาครับก็เดี๋ยวเขาจะถวายในเวลาบ่ายโมงตอนนี้ก่อนฮือตั้นทั้งหลายได้ธนงหงขวายตกแต่งขอความเป็นระเบียบเรียบร้อยตัวกรรมครับยังมามี2 แถวก่อนแถวตั้งในเต้นนิ่มต้าเอาแถวยาวบุญเนาะอีแม่เนาะปุ๊บโบกมือใส่ไฟลิ้วตามามันกำลังไอ้ยังจะได้นี่ลิ้วตามาตัวเอาตั้งพี่คนกล้าปนนั้นว่ะแต่เอาเปิ้นพอต่อแถวไปปุ้นล่ะต่อไปแถวปื้นอุทำมุเนี่ยปื้นทำมุนก็มีต่อแถวอ่ะตั้งนี้บัตต้าได้ไหมเอาไปทั้งปุ้นเดี๋ยวถ้าอาจารย์บรรยงมาเดือนละอีป้อไปทั้งปุ้นอันแถวนี้มันต้าเด้อเพราะว่าเดี๋ยวมันไปจนกันครับเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุใดมันจะเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าน้ำตาเทียนเนี่ยมันห้อนนี่แม่เฮ้ยแต่ถ้ามันบ่ห้อนนี่นะมันกระเซ็นใส่ผ้าขาวนี่นะกูนานปีที่แล้วก็เสี่ยงไปชุดหนึ่งสักจะได้ก็ได้สักแล้วก็ยังมองอยู่นะครับตอนนี้ตุลุงซื้อทำไมนี่ปวดตุลุงวัดดอยนะตุลุงยองไว้สานิมนต์ครับตุลุงยองย่ำมาเดี๋ยวนี้ที่เขาประกาศตะเกียปุ้นเหรอตุลุงยองนั่งปุ้นเหรอนิมนต์ครับไม่มีข้างฮะทางขวามือไม่มีห้อมขวามือเป็นว่ามาแล้วอยู่ตั้งหลังหมอบอยู่ปุ้นก้อยนิมนต์ครับดังก่อนไหมถ้าบดังเอาที่ปุญญาณนี่ไปดังอยู่
ฟังอยู่ ขอบคุณเนอะพ่อหนานเฮาแล้วก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตอนนี้นะฮะช่วงที่สองตอนบ่ายนี่เพื่อเริ่มเป็นแถวแล้วนึก บักให้เป็นแถวเป็นแนวนั่นเป็นอย่างนั้นเนาะถ้าเป็นมวยนี่กูเอกยกสุดท้ายระฆังดังขึ้นพี่เลี้ยงลงก็เดี๋ยวเขาจะจัดตานอยู่นะโยมนะเขาจะตานเตียนโดยกันไปฟังปิกตะนื้อโอ้วันนี้เป็นประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุม่อนจอมพอเนาะคนมานักมาหนามาหลายเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการในเมตตาบารมีครูบาอาจารย์เนาะมีหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรท่านเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเป็นเก้าเป็นประธานหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินซึ่งเป็นเจ้าของที่ แบ่งฮับแบ่งสู้ดอกหลวงปู่นะแล้วก็แม่งานใหญ่เขาก็เมตตาธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูชลทานพิทักษ์หลายฝ่ายคนแห่งห้องไปในไปนอกก็ยินดีกับคณะศรัทธาเฮาเด้อเพราะกำนันสีทาน เพิ่นก็เอารถมาช่วยขนโต๊ะคนตั้งเก้าอี้ทำหลายอย่างหลายฝ่ายที่เพิ่นมีนักขยับขยายกันเด้อ ศรัทธาเฮาเดี๋ยวก่อนเนาะ น้ำบวยนี่เอาส่งปิกคืนถ้าบ้านแถวทำให้จะยุ่งไปเข้าแถวตั้งหน้าศาลาเนอะเข้าแถวตั้งหน้าศาลาเอาหน้าศาลามาวนซ้ายอย่างเดียวบัดเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายเข้าทางขวานี่ก็มีเข้าทางขวาพระเจ้ามันไปโจนกันแล้วหมู่พุ่นจะยืนเมินนิมนต์ครับนั่นเด้อเอามาทางขวาพี่เด้อศรัทธาเฮาก็ย่อก็เมื่อก่อนเหลื่อมป้อหลายแล้วเอาหยอดก็หยอดแล้วก็กระเดียวเขาก็วนน้ำบอยป้อนานอาจารย์ได้มานี่แล้วดู วนน้ำบอยติดตักมาทางเพะเนาะโอ้ตั้งอกตั้งใจนะแม่เนาะดูโอ้ยแม่ก็80 ป่ายแล้วดูเพิ่นยังมาได้ตึงหอมตึงปักได้ตลอดไม่มีกำหนดการเด้อพี่น้องบางคนกำลังมาตอนบ่ายก็มาฮับเอาน้ำบวยตอนนี้ก็มาต่อแถวกันได้อันนี้เนาะงานหล่อเทียนวัดสาซึ่งก็จะมีปีละ1 ครั้งได้ยินท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเปิ้นก็ว่าจะมีแถมกรรมวันที่14หรอ14นี้เปิ้นก็จะมีการหล่อที่มจรมหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางโดยเนาะทำลายที่เนอเพิ่นมีงานบุญอย่างนี้ตอนนี้ก็ว่างพ้องรันเนอก็ก้อยขยับขยื่นเคลื่อนไปก็ศรัทธาโดยเฉพาะครูบาอาจารย์เขาก็ไปฟังปิกเนอวันนี้ทุกภาคส่วนบอกว่าตั้งใกล้ตั้งไก่แม่แจ่มก็มานี่พี่น้องแม่แจ่มก็มาหลายกบไก่นะเบาๆแม่ใจเย็นเพื่อมันเป็นทรายหรือจะเพื่อมันเป็นทรายเอาไปล้างนะตักเกิงเดียวว่ะพี่ตักเกิงเดียวแล้วจ้าน้อยโอ้ยยาวไปถึงพื้นต้นแบบลิ้นจี่ว่าดูโคตรเอาแม่เนอะโคตรเอาการทำดีมันเป็นอย่างนี้โคตรเอาก้อยมันต้องตักนักเอาเกิงเดียวละนะแล้วก็เดียวเขาก็ปั่นตาเดี๋ยวมันจะอย่างกว่ามันเต็มไปก่อนได้กันนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายศรัทธาปล่อยแม่ทั้งหลายตะกี้นั้นเนาะสำหรับสมปล่อยนั้นบ่ได้แจกตอนนี้เตือนเนอะหลวงปู่ได้เอาสมปล่อยนี้เข้าพิธีพุทธพิเศษมาเรียบร้อยแล้วเป็นสมปล่อยเดือน5เอาไปเพื่อสละสลงตีบ้านตีจองเฮาแล้วก็ไฟมัดมือถ้าจะมัดมือให้ทุกคนมันก็คงเป็นไปบ่ได้ก็เลยเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันจนเสร็จพิธีเนอะก็จะมีการตานเตียนแห่มอยู่ยอดตานของเฮาวันนี้เนาะเขาก็จะได้ตานเตียนด้วยกันนัสทาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายปัจจัยที่ทุกท่านทุกคนได้ร่วมบุญกันมา
ตอนนี้เนอะทางฝ่ายอำนวยการเปิ้นขอยุดก่อนเนอะขอยุดตรงนี้ก่อนเพราะว่าเตียนมันมันบัดตันเนอะพอเตียนมันหันมันอันละลายบดีเนอะขอท่านนั่นเลยเอาตัดติมีน้ำบวยนี่ยังก่อนตัดติมีน้ำบวยให้ยังก่อนพังมาเด้อพ่อพังตักเด้อตอนนั้นเดี๋ยวขออนุญาตจัดระเบียบกรรมขออนุญาตกรรมเพราะว่าน้ำนั้นมันยังบ่สุกดีเด้อมันยังเป็นก้อนอยู่นะมันจะเทแล้วมันจะบ่งามเนอะขออนุญาตกรรมแล้วปนานว่าอย่างไรปนานมาขอยุดก่อนเนอะตอนนี้มันลดแล้วก็มันจะมีปัญหาว่ารอมันจะบดีเนาะถ้ายุดก็ต้องไปเบรกด้านนั้นเนอะอีป่อไปเบรกด้านนั้นเลยเบรกด้านนั้นไว้ก่อนก็เดี๋ยวขออนุญาตกรรมตอนนี้คือเดินสวนกันตั้งนี้ก็มาแถวหนึ่งตั้งพุ่นก็มาแถวหนึ่งมันไปโจรกันเนาะมันโจรกันดิมดีคนเท่าจะเป็นลมนะเอาละพี่ไอไปปิดอันนั้นไว้ติดหม้อขางไว้ก่อนน้ำบวยหมดล่ะเอาน้ำบวยคำงดก่อนอีแม่ไผ่ติ้มมีน้ำบวยพักก่อนน่ะตะกี้นี่ดูอันนี้นี่ถ้าตั้งหลังโยนมาทิมดีจะว้ำใส่หม้อนี้นะอันตรายนะอย่าบอกเฮ้อันนี้โดนตะกี้โดนหลายแล้วนะอีแม่อยู่ห่างๆหน่อยตอนนี้พอแล้วเนอะบอกฮึตักแล้วนะพอละยังก่อนก็คงจะยุติก่อนเนอะแม่เพราะว่าลำเตียนในเตียนนี่มันจะเต็มแล้วคือไปนั่งก็ว่าพระบุญธรรมพระนานบุญธรรมว่าไปนั่งก่อนพักผ่อนก่อนเนาะพระนานว่าใดคือเปิ้นพักผ่อนก่อนเนาะเอาจะจัดการเตียนอย่าโลกพี่น้องเมืองฝั่งไปฟังปิกเตอร์เนอร์ว่าจะตกค้างเนี่ยนะแม่อามเขาก็ย้ำได้ปิกเตอร์นะพี่น้องตังห้วยงูในแล้วก็พี่น้องตังเนี่ยเพราะนั้นครับก็ขอความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าเตียนที่ต้มหั่นมันยังบันได้ดีเนาะและก็เป้าที่เขาจะรอนี่มันล้นนะครับแต่ก็ได้เข้าหากเดียวนะครับถ้าส่วนกันน้ำเพิงขี้เพิงนั่นนะครับมันห้อนเนาะมันจะมาลวกมือลวกตัวเขาเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับก็ขอนำเรียนคือกับพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ก็ได้มาจะว่าไปแล้วก็ค่อนตางแล้วนะค่อนหนตางแล้วนะครับคงจะเหลือบรรนักละนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาได้รอเตื้อนะครับก็ขอความกรุณาจากท่านสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะเฮาใจเย็นๆไว้ครับแต่เพื่อนถือบอกว่าสิ่งที่เนิ่นนานที่สุดนะครับที่เนิ่นนานและล่าช้าที่สุดก็คือเวลาแห่งการรอคอยครับพ่อแม่พี่น้องได้รอคอยเมื่อใดนั่นจะดีเมื่อใดนั่นจะได้นะครับขออนุโมทนากับกลุ่มคลื่นสีขาวคุณประทีปหมอกใหม่อำเภอแม่แจ่มพร้อมคณะร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษาจำนวนเงิน 1,550 บาทสาธุครับขอสาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านเนอะครับพร้อมกันนี้นะครับงานการที่เกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องแปลงเต้นเอาเต้นเอาสัมภาระมากับงานนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางวิทยาลัยเทคนิคเวียงป่าเป้านะครับโดยคณะครูและนักเรียนนะครับนักศึกษาที่ได้ร่วมใจกันในการมาให้กำลังเป็นตานนะครับ ท่านพระอาจารย์สมชาติอยู่หน้านี่หรอเนี่ยเดินไปเดินมาครับขอบคุณทางคณะอาจารย์และ
นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคทุกท่านนะครับครับก็นั่งก่อนเนาะกลัวว่ากลัวแข้งจะซึ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวนี้ท่านพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเนี่ยรอมาได้เตือนนะครับได้นั่งพักผ่อนกันเนาะจะไปใจห้อนเนาะตะกี้ไผกินไอติมหลายอันแล้วนี่ครับก็เย็นๆหน่อยเนาะกินน้ำแข็งก็หลายก้อนละครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับเดี๋ยวถึงแม้ว่าอากาศมันจะห้อนขึ้นมาสักเล็กสักน้อยเนาะครับก็โดยจิตใจของพ่อแม่พี่น้องเตรียมล้นไปโดยการบุญการกุศลก็เย็นลงนะครับห้อนอากาศอาจอึดอัดเพียงลมพัดนั่นก็คลายหายทุกเข็นเนาะลมมาพัดมันก็หายไปนะครับใจเย็นๆไว้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกำเดียวได้หล่อแน่นอนเนาะครับเฮานี่ใจห้อนเหลือไฟเหลือแก๊สก่อนนะเพราะว่าแก๊สมันห้อนท่านนะครับมันยังบัดละลายเตื้อพ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆก่อนเนาะครับเอามาทั้งทีแล้วเนาะเอาดีฮื้อได้นะครับจะต้องไปฟังมันเนาะเรื่องตั้งบ้านเอาไว้ทันก่อนนะครับเรื่องมาที่นี่เป็นเรื่องสำคัญก็เฮาก็จะต้องเอาเรื่องหน้าที่นี้เป็นเรื่องสำคัญครับเฮามาทั้งทีแล้วก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องได้พักผ่อนย่อนใจกันก่อนนะครับแหมเมื่อกี้นาทีมันก็คงจะได้รอภายใน1 ชั่วโมงนี่ครับภายในบ่ายโมงเขาก็จะได้ถวายเทียนแด่ท่านพระคุณเจ้าที่ได้กราบนิมนต์มาครับศรัทธาที่ยืนเข้าห่มก่อนเด้อมันบังพัดลมบังอากาศเดี๋ยวจะเป็นลมกันบังฮือรอเตื้อเดี๋ยวถ้าทุกเจ้าขึ้นเวทีก่อนทุกเจ้ายังมาสักตนเตื้อขอนิมนต์ศรัทธา นิมนต์ศรัทธามานั่งก่อนไปนั่งก่อนเนาะเดี๋ยวจะเชิญทุกเจ้าขึ้นบนเวทีนิมนต์ศรัทธามานั่งก่อนมันอิดแม่นั่งก่อนเนาะนั่งก่อนใจเย็นๆดังนั้นเฮอเปิ้นบริหารอย่างจะไปยืนพอเป็นไทยมุงอย่างซื้อหวยกันท่านกะ เฮาใบเหรอแม่ถอยออกมาก่อนกรรมการก็ห้ามแจกก๊อกห้ามแจกน้ำบอยเตื้อยึดก่อนมันห้องตื่นคนเดียวก็ลุกตึงหมู่นั่นน่ะคนเดียวเนี่ยลุกมันก็ลุกตึงหมู่เป็นอุปทานหมู่มันนั่งก่อนกะเดียวเฮาตั้งแถวเฉพาะที่สแลมสีเขียวนี่เนอะในเต็นท์บ่ตั้งเตื้อหน้าวิหารบ่ตั้งเตื้อถ้าเขาเป็นระเบียบนะกำเดียวก็แล้วแต่ถ้าเขายุ่งนะ3 โมงก็บ่แล้วต่อมาว่าเขาไหลหากันติดจริงเนี่ยเขาบ้านใกล้เนี่ยเขาอยู่ป่างิ้วกะเขาอยู่บ้านโป่งกะเขาอยู่แถวใกล้ตำบลเวียงสันสลีเขาอยู่ใกล้นี่เขาก็มีน้ำใจเปิ้นอยู่ไกลเปิ้นรอก่อนเนาะหมู่เฮาเนาะเพราะว่าบางคนเปิ้นอยู่แถวปุ่นลำปางอยู่เมืองฝางจอมตองก็มีพอเนาะแม้ฮอดพุ่นน่ะกลัวเปิ้นจะถึงบ้านนี่ประมาณ3 ชั่วโมงของเฮานี่20 นาทีเฮาก็ถึงบ้านแล้วไล่หากันถ้าเฮาฮู้ตัวว่าเฮาอยู่เวียงป่าเป้าเฮาอินดูเปิ้นเฮาก็ฮื้อบ้านไก่เปิ้นรอไปก่อนเฮานี่เดี๋ยวเฮาจะตานตัวหลวงปู่อยู่หรอหมู่เวียงป่าเป้าเฮาจะตานแหม15 วัดอยู่เฮาช่วยกันกำเดียวจะได้กล่าวคำถวายอยู่ฟังไปที่ไหนบ้านมันถึงอยู่หั่นเนาะบ่ถ้าฟังต่อไปครับนิมนต์พระสงฆ์ครับชุดแรกตะกี้นะครับจะได้ขึ้นเจริญพุทธมนต์บทอิติปิโสนะครับก็เอาเต้าที่มีนี่ถ้าครูบาอาจารย์ยังบ่ปิกเตื้อนะครับขอนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์
ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติท่านพระครูวรธรรมนาถครับนิมนต์ขึ้นบนเวทีเลยครับที่เหลือนั่งที่ชุดรับแขกก่อนนิมนต์หลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศรีราชสังวรนะครับเจ้าอำเภอเวียงป่าเป้านิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อท่านพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดบ้านร้องแล้วกับท่านพระครูบวรธรรมาภิรามคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าครับนั่งตีเก้าอี้ชุดรับแขกชุดรับรองกับนิมนต์นะครับเราจะใช้เวลาในช่วงบ่ายนี้ประมาณถึงบ่ายโมงตอนนี้เที่ยง15ถ้าเราเรียบร้อยถ้าเราพร้อมเพรียงก็ใช้เวลาบ่เกิน40นาทีก็แล้วละถึงหมดนี้แต่ถ้ายังยุ่งอย่างตะกี้นี่นะ4 โมง 5 โมงก็บัดแล้วดังนั้นก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่อ่านชื่อแล้วขึ้นบนเวทีเลยนะครับจะได้สวดอิติปิโสแล้วนะครับปุ่นนะครับเวทีบนปุ่นนะครับบนที่เดิมนะครับที่มียอดสั่งปุ่นนะครับครูบาอาจารย์ชุดนี้เรียบร้อยแล้วก็15 วัดเตรียมตัวนะครับที่นิมนต์ในตำบลนี้นะครับอีก15 วัดนะครับถ้ามีรายชื่อขอพ่อหนานได้เกียมรายชื่อวัด15 วัดเกียมพร้อมไว้ก่อนอ่านชื่อ15 วัดไว้ก่อนเอาเชิญพ่อหนานมีชื่อหรือยังครับขออนุญาตครับแม่คำนะครับแม่คำบ้านดอยลอเปิดมาโดยกันรถ3กันรถตู้เดี๋ยวนี้เปิดรอก้าแม่คำคนเดียวอยู่ที่สนามหอประชุมบ้านดงครับขอให้แม่คำขึ้นรถโดยสารที่นี่ที่เปิดเอาขึ้นลงนี่นะครับไปหารถตู้ที่หอประชุมบ้านดงครับลุงนี่ครับเปิดรอแม่คำคนเดียวอีนะครับ2 ลำปลายเปิดเต็มแล้วข้างแม่คำที่มาจากบ้านดอยลอครับไผ่หู้จักกับเปิ่นก็บอกเปิ่นกับเนอแล้วก็ขึ้นรถโดยสารที่เปิ่นรับส่งณที่นี่สนามหอประชุมบ้านดงนะครับละดีละมาใจปากทางเจริญปลอดภัยไป แม่คำดื้อรถละแล้วดื้อเพิ่นไปบนละกำโหนเนาะนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ขึ้นบนเวทีครับศรัทธาคณะกรรมการถ้าพร้อมแล้วก็ยกมือถ้าบ่ยกมือก็แสดงว่าพร้อมเตื้อเฮาซ้อมกันก่อนบ่ใช่ซ้อมทุกเจ้านะซ้อมสวดมนต์ซ้อมสวดมนต์กันภาคบ่ายยังแน่นหนากันอยู่โอ้ศรัทธาต้องขอบคุณอนุโมทนาขนาดปิกไป3 ส่วนแล้วนะนี่เหลือนี่2 ส่วนบนเวทีมีก้าพระครูสุเมธนะครับรูปอื่นนิมนต์ขึ้นเลยนะครับนิมนต์ขึ้นนะครับเกียมเอาไม้ให้ท่านพระครูสุเมธตัวศรัทธาซ้อมก่อนเด้อเพราะนานชื่อ15 วัดแหละครับกำลังจะสื่อสารหาท่านพระครูชลทานครับรายชื่ออยู่ที่เปิ้นครับจบข่าว เอาซ้อมก่อนศรัทธาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธอย่างดักแซบเอาดังๆศรัทธากาวิทูอนุตตโรปุริสัท ฟังเสียงสดๆเพราะนั้นฟังเสียงสดติปิโสภะคะวาตุลงพงศกรตุลงเชื่อสานังพุท
โธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาศรัทธาที่ยืนท่านนั่งก่อนดีกะศรัทธาตุลุงบัดแล้วเตือนนะข้างแหม7 เล่มก่อนเพื่อนจะเอาแบบเข้าใส่นั่งก่อนนอยอมปวดหัวเข่าบ่หรอบึดก่อนจะถามหายามมองนั่นน่ะคนลึกกว่าคนอุ้มหูเรื่องไง เพื่อนทำได้ยินเฮานะโพเลสัทธามมาสาลันติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทสวดเอาจนตุลุงแปลงสีฉายแล้วนะกำลังเตะสีฉายอยู่เอาสวดทำสมาธิไปตัวนี่สติสมาธิโพลิสัทธามมาสาลัทธิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสาทาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสฟังแจกน้ำบวยเต้นเนอะจะเฮ้อพระสงฆ์เพิ่นรอก่อนนะอันดับแรกคือหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสที่นิมนต์มา15 วัดให้นิมนต์เพิ่นรอก่อนรอเสร็จแล้วก็เพิ่นขึ้นบนเวทีให้พระสงฆ์รอก่อนเนอะศรัทธายังไม่ต้องรอนะศรัทธาต้องต่อแถวตู้เจ้านะไผบ่ฟังกรรมของเจ็บหัวเข่า เมื่อเดือนนี้เฮานะเจ็บเดือนนี้นะเจ็บหัวเข่า
นั่งท่าเดียวเบินยังรู้ไปอ่ะสารเหยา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 สัทธาเทวมนุษย์สานังโทภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาเอาสวดจ้าถ้าสวดเวยมันอิดเนาะฮ้อนตัวทำนองจ้ามันจะเย็นเนาะสัทธรรมสาลัทธิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภความาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาแหมสองเล่มมาได้สัทธาวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิสัทธาอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรแหมสองเล่มก็เดี๋ยวรอเปิ่นตั้งแบบแล้วก่อนพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุขโตโลกวิทูอนุตตโรสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติแหมเล่มสุดท้ายลองรับตาเนอะบ่ฮื้อพอถ้าพอเตียนมันกดดันคนทำงานฉะนั้นรับตาแล้วก็สวดเพื่อเรานึกถึงพระประธานในวิหารในศาลาที่เราไปกุศิลหรือบางอันก็พอที่พระบทเนี่ยพระบทคือภาพวาดเนี่ยแดงเนี่ยหลวงพ่อหั่นโดยพุทธคุณกุศิลหรือบางอันก็พอที่พระบทเนี่ยพระบทคือภาพวาดเนี่ยแดงเนี่ยหลวงพ่อหั่นโดยพุทธคุณรับตาเหมือนเขาอ่านคาราโอเกะอิติปิโสออ่างสระอิลอยมาหยับเขาจะรับตาได้มืนตาแล้วละเชื่อเขาเถอะว่าเนาะตกลงก็จำเป็นนะเนาะเอารับตาเนอรับตาอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาเบิ่งชื่อเลขบ่ถูกสักเตือมันว่าบ่แต่มันโปนคอ เอาดังๆ ดังอันน้อย เล่งขึ้นแหมหน่อย กายไปกายมาไม่ได้ก็ได้ข้างเคียงนั่นเนาะ ปันโนสุขโตโลกาวิทูตาโรปุริสธรรมสารทิสัตมโนสานังพุทโธภควาสปิโสภควาอะระหังสัมมาถ้าอย่างนี้เนี่ยเราวันที่4รออยู่ตั้งหน้าเนี่ยเด้อมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสัทธรรมสาลัทธิสัทธาเทวมนุษย์พุทโธภควาติอิติปิโส15 วัดที่นิมนต์มานิมนต์พักในวิหารก่อนนะครับนิมนต์ขึ้นไปพักในวิหารก่อนครับคัตโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสัทธรรมสาลัทธิสัทธาก็นานแล้วยกมือเนอะโอเคโอ้ยกอย่างชี้ฟ้าพวกอะก็นึกว่าแล้วยกมือมันได้อะถ้าแล้วยกมือเนอะโอเคอีกาอ้าวสาลัทธิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติศรัทธาที่อยู่ในเต็นท์หลีกทางให้พระก่อนหลีกทางให้พระก่อนโยมบิณฑบาตหน่อยเมื่อพระเปิ่นได้รอก่อนนิมนต์หลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรครับประธานสงฆ์หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็15 หัววัดที่นิมนต์มาดังรายชื่อที่พ่อหนานจะอ่านต่อไปนี้นิมนต์รอเตียนต่อจากแถวหลวงพ่ออำเภอเลยนะครับพ่อหนานอ่านชื่อ15 วัดเลยณบัดนี้นิมนต์ครับอิติปิโสพอความงดงามของคณะสงฆ์นี่เนอะเนี่ยตุเจ้าเป็นเตียวอย่างใดเป็นแถวอย่างใดเรียบร้อยอย่างใดเอาก็พอเพิ่นนี่นิมนต์พระสงฆ์ต่อแถวหลวงพ่ออำเภอเลยนะครับนิมนต์ตั้งบนเวทีสวดอิติปิโสนะครับณบัดนี้ศรัทธานึกอย่างท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะนึกถึงพระโพธิ์พระบาทพระธาตุเจดีย์พุทธรูปกลางวิหารพวกเราทั้งหลายสัพพันนรังสียานุภาเวนะเหมือนพระองค์แผ่รัศมีมายังพวกเราทั้งหลายเอาได้หล่อเทียนถวายพุทธรูป
สื่อไปถึงพุทธองค์ขอพระองค์ปิดตีจังตีเปิงตีระลึกนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโลอ้าวไฟฟ้าดับเนอะเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องปั่นไฟมนุษย์สานังอนโตภะคะวะติปิโสก๊อกจะไปยืงสูงจะน้ำตาเตียนจะยศใส่หัวจาจารณะสุขโตโลกวิโทอนุตโลปุริสธรรมสารติสันเอวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะศรัทธาทั้งหลายเขาสวดพระธรรมจักรกันนะเนอะเพราะว่าศรัทธาหลายสวดจบศรัทธากันยังมาเสียงตัวเพราะครูบาอาจารย์ได้ประจุดบูชาในภาษา
จุดบูชาพระพุทธรูปใจซื่อถึงพระเจ้าเขาก็อาศัยพระธรรมจักรที่พระองค์เทศในวันจะเข้าพรรษาเทศให้กับพุทธปฐมสาวกของพระพุทธองค์เพราะฉะนั้นเราขอเอาพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรปฐมเทศนาของพระองค์สวดบูชาพระองค์ในวันอาสาฬหบูชาที่ครูบาอาจารย์ได้ตามเตียนที่คณะศรัทธาทั้งหลายได้มาหล่อกันวันนี้เนอะอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุจิตวาตถาคโตปาตมังยังอเทเสสิธัมมัจจกังอนุตตรังสัมมาเทวะภวะเทนโตโลเกอัปปติวัตติยังยะถากาตาโออันตาปฏิปฏิจมัจจิมาจะโตสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนังนาเมนะวิสุทธังสุทธังธัมมจักกัปปวัตตนังวายากรณปาเทนะสังเกตันธัมมนามาเสศรัทธาสวดคลอเป็นเนอะเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาภารณสียังเวหารเตสิปนันเนมิกตายเยตรันตระโคภควาปัญจวัคคีย์เองโคอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัมปจิเตนะนะเสวิตัมภายโยจายังกาเมสุขัมมสุขันลิกานุโยโคเอโนธัมโมปุณตุนจันนิโกอนาริโยอนัตตสันนิโตโยจายังอัตตปิลัมมทานุโยโคดงโกอนาริโยอนันตสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุปอันเตอนุปกัมมมัจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังกุการเนยานการเนยอุปสัมมายะเวนญาจะสัมพุทธายะเนภานายะสังวันจติกาตัมมาจะสังภิกขเวมัจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังกุการเนยานการเนยอุปสัมมายะอภิญญายะสัมพุทธายะเนภานายะสังวันตติอายะเมวะอริโยอันทังเกกามังโคสยะทิทังสัมมาเดนเตสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาเจวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสาภิกขเวมัจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังกุการเนยานการเนยอุปสัมมายะอภิญญายะสัมพุทธายะเนภานายะสังวันตติทังโคปนาภิกขเวทุงขังอริยสัจจังชาติปิทุงขาจาราปิทุงขามรณะปิทุงขังโสกปริเทวทุงขนมมนาสุปายาสาปิทุงข
ขาอัมปิเยหิสัมปโยโคดอนโกปิเยหิเวปโยโคดอนโกยัมปิจังนัลปฏิตังปิตุมขังสังกิเตนะปัญจุปาทานาขันธาดังกะอิทังโกปนาเบงกะเวตุงกะสัมพุทธโยอริยสัจจังยายังตัณหาปุณโนภะเวกานันเดราคะสหกตาตรอนเป็นนันเตเนสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาเบงกะเวทุกขนิโรธโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสะเวระกะนิโรธโทจากโคปฏิเนสังโฆมนติอนาลโยอิทังโคปนาเบกะท้องกันเนโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริวันทังเกโกมังโกสยติทังสัมมาเทติสัมมาสังกัปปะสัมเชียงรายลำปูนลำปางแปร่น่านและพะเยาเนื่องด้วยคณะสงฆ์พระนักเผยแผ่ธรรมะเครือข่ายคลื่นสีขาวและคณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนจะได้มีการจัดพิธีลอเตียนพรรษาและถวายเตียนพรรษาประจำปี 2567 ณ วัดพระธาตุม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเปาจังหวัดเชียงรายในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปในงานมีพิธีลอเตียนพรรษาจำนวน9เล่มและถวายตาลจำนวน15วัด15เล่มเรียนเจิญเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยวัดละ 1,500 บาทถวายภัตตาหารเพลงส่งจำนวน19โต๊ะโต๊ะละ 1,000 บาทติดต่อร่วมทำบุญได้ที่พระครูปฏิภาณหรือที่ร้อยโทรศัพท์ 086-181-0423 บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี545-256-7959 ชื่อบัญชีพระครูปฏิภาณ เป็นนี่ลูกเลยครับต่อท้ายเลยเนอะ ตปาติยานังอุตปาติ เต้นคนเลยเนอะ ติเวชชาอุตปาติอาโลอุตปาติตังโคปะเนตังโลกะเนโร
โตอริยสัจจังจักจิกาตาพันติเมเพียงขเวบังเปอนันโนสุเตสุตัมเมสุจังคุณอุตตปาติยานังอุตตปาติปะอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกเต็นท์แถวนี้ลุกเลยโยมครูบาสมานบอกให้โยมลุกเลยใช้สัญลักษณ์มือลุกไปต่อใต้เลยเนอะเวอนันโนสุเตสุตัมเมสุจังคุณอุตตปาติยานังเขารอแล้วเขาปิกเตนะรอเซตเขาจะตามถึง15 วัตต์อยู่นะ ปาติอาโลโกอุตตปาติอิทังทุกขนิโรธกามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุตัมเมสุจังคุณอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโตปะนิตังโตกะนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวธรรมพันติเมภิกขเวบัมเพอนันโนสุเตสุตัมเมสุจังคุณอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปะนิตังโลกะนิโรธวันติปริวัตตังอวาทสาการังยะนาตังญาณทัสสนังนาสุวิสุนอโหสิเนวตาวาหังอิกขเวสเดระแกสัพรามะแกสัตสมณะพรหม ไฟฟ้ามาแล้ว ยะสะเทวมนุษย์สายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุนโตปัจจัญญาสิงยโต ไฟฟ้ากำลังมา เมภิกขเวอิเมสุจ ไปเป็นแถวอย่าปั่นแล้วดิ สุเอวันติปริวัตตังอวาทสาการังยะถาโพตัง ถ้าเต็นท์นี้แล้วเราก็เต็นท์หลังป้อนหางเตรียมตัวเด้อแสดงว่าจะตาม15 วัตต์ตามเตียง แกสัสสมณพราหมณียาปัจจายะสเทวมนุษย์สายอนุตตรังสัมมาสัมพุทธังอภิสัมพุนโตปัญจัญญาสิงญาณัญจปนเมรัสนังอุตตปาติอาคุมปาเมเวมนติอายมันติมาจาตินันเตดานิปุณะภวติอิตมะหุ
จะภควาอันตมนาปัญจวังเทยาเองโกภควโตภาสิตังอภินันโตมิมัสสเมนจะปนวัยยากรณัสสมิงปัญญมานิอายัสสมันโตโกนทัญญาสวิราชังเวตมาลังธรรมจักกุงอุตตปาเดยังเกณฑ์สมุทัยธรรมสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกอุมมาเทวาสันตมนุนสเวสุเกตังภควตาภารณสยังอิสิปตะเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังภวัตติตังอัปปติวันติยังสมณเณนวาพรหมเณนวาเอเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลตัสสเมนเตโอมมานังเทวานังสันทังสุตวังจาตุมมหาราชิกาเทวาสันตมนุนสเวสุจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสันตังสุตวาตาวติงสาเทวาสันตมนุนสเวสุตาวติงสานังเทวานังสันตังสุตวายามาเทวาสันตมนุนสเวสุญามานังเทวานังสันตังสุตวาตุสิตาเทวาสันตมนุนสเวสุตุสิตานังเทวานังสันตังสุตวานิมมานรติเทวาสันตมนุนสเวสุนิมมานรตินังเทวานังสันตังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสันตมนุนสเวสุปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสันตังสุตวาพรหมปริจจัตจาเทวาสันตมนุนสเวสุพรหมปริจจัตจานังเทวานังสันตังสุตวาพรหมปโรหิตาเทวาสันตมนุนสเวสุพรหมปโรหิตานังเทวานังสันตังสุตวามหาพรหมเทวาสันตมนุนสเวสุมหาพรหมนังเทวานังสันตังสุตวาปรินทาวาเทวาสันตมนุนสเวสุปรินทาวานังเทวานังสันตังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสันตมนุนสเวสุอัปปมานาภานังเทวานังสันตังสุตวาอาภัสสราเทวาสันตมนุนสเวสุอาภัสสรานังเทวานังสันตังสุตวาปรินทสุอาเทวาสันตมนุนสเวสุปรินท
สุภานังเทวานังสันทังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสันตมนุนสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสันทังสุตวาสุภกินนาคาเทวาสันตมนุนสาเวสุงสุภกินนาคานังเทวานังสันทังสุตวาเวหัมภลาเทวาสันตมนุนสาเวสุงเมหัมภลานังเทวานังสันทังสุตวาอวิหาเทวาสันตมนุนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสุตวาอัตตปาเทวาสันตมนุนสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสันทังสุตวาสุทันสาเทวาสันตมนุนสาเวสุงสุทันสานังเทวานังสันทังสุตวาสุทันสีเทวาสันตมนุนสาเวสุงสุทันสีนังเทวานังสันทังสุตวาอาการเนตตากาเทวาสันตมนุนสาเวสุงเอตัมภควตาภารนาสิยังอิสิปตะเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจังกังภวันติตังอัปปติวันติยังสมณเณรวะพรหมเณรวะเทเวนวะมาเรนวะพัมมุนาวะเกณจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพรหมโลกัสสันโต เต้นกลางเตรียมตัวเลยเนอะเต้นกลางครูบาสมานช่วยบอกนิยมต่อท้ายเลยเต้นกลางเต้นกลางลุกเลยเนอะลุกไปต่อท้ายเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภะคะวะอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวะตะโพคนทันโยอัญญาสิวะตะโพคนทันโยติติทังอายะสมะโตคนทันยาสะอัญญาคนทันโยตะเววนามังเอาสิติศรัทธานึกถึงพระโพธิ์พระบาทพระธาตุเจดีย์เนอะนึกถึงพระพุทธรูปในวิหารวัดเฮาอย่างท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหรือท่านอาจารย์บรรยงบอกตะกี้เขาได้หล่อเตียนก็ขอเอาเตียนนี่ที่เขาจะถวายครูบาอาจารย์ได้จุดบูชาพระพุทธปฏิมากรพุทธรูปใจสื่อไปถึงพระพุทธเจ้าบนเนอสัพพันนรังสียานุภาเวนะอยู่ในมงคลจักรวาลใหญ่เหมือนพระองค์แผ่รัศมีมายังเฮามายังสัตวโลกทั้งหลายทุกตัวแล้วก็เขาเป็นสัตวโลกตัวหนึ่งอยู่ในข่ายของพระองค์เนอะสวดอิติปิโสช่องเดียวพร้อมกันอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาณจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสมาสารติสันทาเทวมนุนสานังคนโตภะคะอติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวนจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสมาสารติสันทาเทวมนุนสานังคนภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
บุญโตเวนจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสอัมมาสารติสันเทวมนุษสานังบุญโตภควาติติปิโสวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธัมมัสสารันติสันทะเทวมนุษย์นางพันธะภะคะวะเตติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังบุญโตภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังบุญโตภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังบุญโตภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์นางพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสันทะเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัม
มาสารติสันทาเทวมนุนสานังพุนโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสัทเทวมนุนสานังพุนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันทาเทวมนุนนังพุนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุษสานังพุนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระสัมมาสัมพุทโธวิญญาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันทาเทวมนุสานังพุนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันเทวมนุษสานังพุนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันทาเทวมนุษสานังพุนภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารติสันทาเทวมะ ใครได้รอก็มาต่อเลยเด้อใครมาได้รอก็มาต่อแถวเลยสุดท้ายจะได้ตามแล้วเก็บตกมาต่อแถวเลยเด้อทั้งเห็นประมาณ30 คน นางโอนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระสัมมาสัมพุทโธวิญญาจารณสัมปันโนสุขโลกวิทูอนุตตโรปุริสมาสารติสัทธาเทวมนุน
นางโอนโตภะคะวาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ถ้าเฮาเป็นระเบียบมันก็โวยยักษ์สภาเนาะ รักษาที่มีจุดตนที่กำลังทยอยกันมาทยอยกันมาร่วมบุญกุศลฟ้าฝนก็ได้โปรยปลายลงมาเมื่อตะวันเกิดความชุ่มความเย็นขึ้นมาที่วังอนุสาวรีย์โลก235นะว่าเป็นฟ้าฝนที่เสมอกันพระเจ้าได้อนุโมทนาบุญครับพ่อแม่พี่น้องและสาธุชนทั้งหลายบุตรวดาตึงจะมาช่วยแต่ห้องใจห้องแห้งช่วยกันคิดกันสร้างแต่บ่มีงานเป็นแสนเป็นล้านช่วยกันคิดสร้างมันถึงจะใหญ่ขึ้นมา 2 3 4